ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปากทีชาแนลครับผมชาแนลที่จะพาทุกท่านไปปากทีกับทุกๆเรื่องที่เราอยากปากทีด้วยนะครับวันนี้บอกเลยว่าเด็ดบอกเลยว่าเผ็ดบอกเลยว่าแซ่บโอ้ยังไงทำไมมันเด็ดเผ็ดแซ่บมันคืออะไรพี่ปอนจะมาขายต้มยำไก่ย่างเหรอวันนี้โอ้โหยิ่งกว่าไก่ย่างอีกแล้วก็ไม่ใช่ต้มยำธรรมดาต้องเป็นต้มยำน้ำคลุกคลิกโอ้โหทำไมเพราะต้มยำถ้าน้ำแบบว่าถ้าน้ำเจิ่งมันก็จะดูแบบว่ามีตัวทำละลายเยอะไงรสชาติก็ไม่เจ้มจนถ้าเป็นน้ำคลุกคลิกมันจะแบบนัวทุกเม็ดถั่วที่กินเข้าไปอย่างเงี้ยนึกออกปะเพราะว่าเม็ดถั่วเพราะว่าเราได้ตัวแม่เราได้ตัวแม่เราได้เวลาของตัวแม่มาสัมภาษณ์กับพวกเรานั่นก็คือผู้กำกับของ Not Me และทีมเขียนบทของ Not Me เช่นกันแต่ก่อนที่จะพาทุกคนไปดูการสัมภาษณ์นั้นและพูดคุยกับทุกคนนั้นเราก็ต้องเข้าสู่คิวนี้ก่อนจ้ะคิวนี้ไหว้สวยเป็นคิวที่ไหว้สวยเป็นคิวไหว้สวยของพวกเราเนี่ยคือขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับทุกการสนับสนุนที่มีให้กับพวกเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงนะครับและการพูดชื่อเราในทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นโอ้โหออนไลน์หรือว่านั่งเมาส์บนโต๊ะอาหารนั่นนี่นู่นการกดกระดิ่ง Subscribe ไลค์หัวใจแชร์กดรู้ก่อนใดๆต่างๆนานาอันนี้ต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะครับน่ารักมากที่แบบว่าเนี่ยเพราะว่าทุกคนเป็นแบบเนี้ยเราก็เลยมีโอกาสไปติดต่อไปพูดคุยว่าแบบว่าเฮ้ยเนี่ยลูกบ้านชาวปากฮีนะอยากรู้จังเลยอย่างงู้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสะดวกมาคุยกับพวกเราไหมแล้วได้รับการตอบรับไงนี่แหละครับทุกคนอันนี้มันน่ารักอย่างนี้กับพวกเราจริงๆเนาะแล้วก็เรามีหนึ่งช่องทางนะครับที่ให้การสนับสนุนด้วยของพวกเรานั่นก็คือการซื้อของ Lazada ผ่านลิงก์ของปากฮี Channel ในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel Twitter IG แล้วก็ Facebook นะครับอันนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะเอาของไว้ในตะกร้าของ Lazada แล้วก็เสร็จปุ๊บออกมาก่อนตุ้มมาคลิกผ่านลิงก์ของพวกเราแล้วค่อยไปซื้ออย่างเงี้ยแสดงว่าจะหาแบบสบายแล้วไงถูกไหมเผื่อรอแบบว่าโปรโมชั่นพวกแบบว่าอะไรพิเศษก็ใส่รอไว้ก่อนเดี๋ยวถึงวันนั้นจะได้ไม่ลืมกันอย่างงี้แล้วก็พวกเราก็วันนั้นพี่ปอนสวยจังเลยอิงกาใส่คนแรกกันนะวันนี้บอกเลยว่าไม่ได้ซักดูบ้างคนไหนได้รับเสื้อแล้วสวยก็ที่คิดคนไหนได้รับเสื้อแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดูบ้างผ้าก็ดีผ้านิ่มผ้าสวยผ้านิ่มเลยผ้าบอกว่าใส่สบายเลยแล้วเนี่ยคือยังไม่ได้ซักยังใส่สบายขนาดนี้ถ้าซักแล้วมันจะต้องนิ่มกว่านี้นะครับโอ้แล้วลองดูแต่ว่ายังไม่รู้เหมือนกันนะพอซักแล้วสีหลุดหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องนึงเด้ออันนี้ยังไม่ลองยังไม่รู้แล้วกับการทำเสื้อออกมาอันนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่แบบว่ารู้สึกว่าอยากได้เสื้อปากฮี Channel อะไรเงี้ยคือจริงๆพวกเราอยากทำใส่กันเองแล้วก็เนี่ยแหละครับอย่างที่บอกไปก็คือมันไม่ได้เป็นแบบว่าทำขึ้นมาเพื่อเป็นแบบการค้าเนาะมันทำขึ้นมาเพื่ออยากได้ไหมถามกันเฉยๆอะไรเงี้ยแบบรวมตัวกันแล้วก็ได้สั่งง่ายขึ้นแค่นั้นเองอะไรอย่างนี้นั่นเองเพราะว่าถ้าสมมติเราสั่งกันแค่3คนมันก็ตกแบบว่าตัวละ300 กว่าบาท500 กว่าบาทก็ไม่ไหวปะเพราะเราสั่งกันน้อยไงเราก็เลยบอกว่าหาเพื่อนมาหารไงค่าบล็อกก็จะถูกลงอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้แหละอันนี้ก็จะเป็นความน่ารักอีกอย่างหนึ่งของที่ทุกคนให้มานะจ๊ะแล้วก็นอกเหนือจากพวกเรานะครับ Not Arts อันนี้เราก็มีเฟรนด์เนี่ยนะ another four ของพวกเรานะจ๊ะ not three of us นะครับ not me ก็มี another four of us เหมือนกันนะครับนั่นก็คือเพื่อนที่อยู่กับเราตั้งแต่เทปแรกจนถึงเทปนี้นั่นก็คือ1อาจารย์สารานครับผมเพจนี้มีแต่ของพิเศษนะครับไปดูได้เลยที่ SRANN นะครับสารานในทุกช่องทางครับผมแล้วก็เพื่อนคนที่2ของเรานะครับนั่นก็คือHappy Health Hub ครับอันนี้เพจที่สามารถเซิร์ชใน Facebook ก็คือ Happy Health Hub 42นะครับเพจนี้ก็จะคัสตอมไมซ์วิตามินดีมาจากอเมริกาให้กับทุกคนนะครับแล้วก็ไฮไลท์โปรดักต์ก็คือ
ยาแก้ปวดหัวไมเกรนกับโปรไบโอติกจ้า เขา นะ มี ครับ ส แล้ว เป ก็ เซลมาแล้วด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้มีเพื่อนคนที่สามของพวกเราเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือ Into Acting ครับผม Into Acting นะครับ อันนี้ก็เป็นสถาบันที่เอาศิลปะการแสดงนะครับมาบ่มมาเพาะแล้วก็มาสร้างทัศนคติดีๆกับน้องๆหนูๆนะครับลองติดต่อเข้าไปดูนะครับที่ Into Acting จ้าแล้วเพื่อนคนที่สี่ของเรานะครับนั่นก็คือไมชิครับร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ในซอยราชครูนะครับตอนนี้ไม่อยู่ในซอยราชครูอย่างเดียวนะครับเพราะว่ามีสาขาอีกที่กำลังจะเปิดแล้วเร็วๆนี้หรือเปิดแล้วนะ เปิดแล้วสาขา2ที่บางนา ที่สาขา2นะครับไม่กับบางนาแต่ร้านชื่อไมชิเหมือนเดิมจ้านะครับแล้วก็เข้าไปสั่งอาหารในแพลตฟอร์ม2อันนี้ได้เลยนะครับนั่นก็คือ1คือ Line Man ครับ2คือ Robinhood จ้าแต่ถ้าสมมติว่าใครอยากสั่งนะครับลองเข้าไปดูนะเพราะว่าตอนนี้ร้านที่ซอยราชกูเนี่ยก็คือ02-106-3336นะจ๊ะนะครับโอเคครบแล้วไปกันเลยพร้อมปะล่ะ พร้อม พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับคุณนุชชี่น้องหนูเล็กแล้วก็คุณเอ็มสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีคุณนุชชี่น้องหนูเล็กแล้วก็คุณเอ็มนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับที่สละเวลามาพูดคุยกันกับพวกเรานะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปักคีชาแนลนะครับ ถึงเวลาที่เราจะได้รู้กันแล้วล่ะครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นจากทีมเขียนบทแล้วก็อย่างผู้กำกับอย่างคุณนุชชี่เนี่ยให้เวลากับพวกเราขนาดนี้เนี่ยเราก็จะลุยเข้าสู่คำถามเลยปะล่ะเราไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเลยไหมไม่ต้องรอแนะนำกันแล้วหรือยังไงยังไงปกตินะเวลาเราบอกว่าเราจะสัมภาษณ์เราก็จะบอกลูกบ้านว่าฝากคำถามไว้นะน่ารัก5-6คำถามให้ทายว่านี้กี่คำถามอันนี้ครับที่ฝากกันไว้เนี่ยใจเย็นเจมมาเยอะมากจริงครับประมาณซึ่งประมาณ30ได้ใช่แล้วเป็นคำถามคุณภาพด้วยนะแล้วคำถามบอกว่าแต่ละข้อ5 ชั่วโมงว่ะประมาณแล้วก็มันก็เลยเป็นเรื่องดีของพวกเราที่เราไม่ต้องตั้งคำถาม เพราะมีคำถามจากลูกบ้านมาเยอะเชียวอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราจะให้แนะนำตัวกันอีกสักรอบดีกว่าไหมครับหมายความว่าขออนุญาตคือก่อนหน้านี้มีการเกริ่นไปแล้วว่าจะมีใครมาบ้างอะไรอย่างนี้ครับแต่พอเจอตัวจริงแล้วรบกวนทุกคนแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าไหมก่อนจะเข้าคำถามเนาะทำอะไรยังไงมาแล้วบ้างเบาๆอะไรอย่างนี้ดีไหมดีมีคนมองบนแล้วหนึ่งค่ะเป็นหนูเล็กก่อนนะหนูเล็กก่อนโอเคน้องหนูเล็กก่อนเลยจ้าค่ะก็หนูเล็กสุริฉายค่ะก็เป็นทีมบทนะคะก็ที่มาเคยสัมภาษณ์กับปากคีก็คือตอนป่าบนฟ้าค่ะค่ะนุชนุชานะคะเป็นผู้กำกับค่ะเอ็มครับฤทธิไกรเขียนบทครับสั้นมากจริงท่านมาเก่งเอ็มทำอะไรขอถ้อยทายนิดนึงค่ะอะไรนะเขียนบทครับเขียนบทปลาบนฟ้าโอเนกาทีฟขับไฟเดย์อะไรเงี้ยครับก็ทำด้วยกันมาประมาณ10 ปีแล้วค่ะมานานมากใช่ประมาณ10 ปีเยี่ยมเลยแล้วอย่างนี้คือทีมเขียนบทเนี่ยครับมันมีทั้งหมดกันกี่คนนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการพัฒนาบทงานไหมนานไหมฮะรวมถึงมีไอเดียที่แบบว่าในการใช้ในการพัฒนาบทยังไงบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเท่าที่รู้นี่คือดัดแปลงมาจากนิยายถูกไหมฮะแล้วก็ดัดแปลงค่อนข้างเยอะมากในรวมคำถามนี่ขนาดแบบว่าเป็นคำถามเดียวแล้วเนี่ยรวมปุ๊บมีกันทีมบทมีกันกี่คนฮะทั้งคุณนิชชี่มีส่วนกับบทด้วยไหมครับร่วมทำบทด้วยกันไหมครับทำด้วยถ้าบอกว่าทีมบทตอนนี้คือมี3 คนมีน้องหนูเล็กมีคุณเอ็มแล้วก็มีคุณนิชชี่เนาะค่ะ3 คนใช้เวลาในการพัฒนาบทนานไหมครับทำประมาณ1 ปีครับเพราะว่าแม้กระทั่งถ่ายไปแล้วพี่นุชชี่ก็ยังสามารถแบบหาเติมหาอะไรได้ตลอดเพราะว่าถ้านับที่ย้อนไปดูจริงๆเราเริ่มทำจริงน่าจะประมาณมกราซึ่งจนมามกรานี้เพิ่งถ่ายเสร็จคิวสุดท้ายหรือก็ยังมีแบบเพิ่มมีอะไรอยู่ตลอดครับโปรเจกต์เรื่องนี้เสร็จกุมภาเนี่ยใช่ไหมใช่ค่ะคือจริงๆเรื่องเนี้ยดัดแปลงเปลี่ยนจากตัวนี้ที่เป็นนวนิยายนี้เยอะมากอยู่แล้วนะคะเพราะว่าตัวนวนิยายเนี้ยมันอาจจะพูดถึงแบบเด็กที่เป็นเด็กช่างที่มีเรื่องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราต้องดัดแปลงเป็น14 ตอนซึ่งในเรื่องในนวนิยายนี้มันอาจจะไม่พอที่จะสามารถเอามาขยายได้ขนาดนั้นแล้วก็ต้องเติม
สับพล็อตเล่าตัวละครใหม่อะไรเงี้ยรวมทั้งว่าหลักสำคัญก็คือว่าเราคิดว่าตอนนั้นเราไม่ได้อยากจะทำเรื่องที่มันเป็นเรื่องการต่อยตีการธรรมดาของเด็กวัยรุ่นนะฮะแต่ว่าเราอยากจะเล่าเรื่องการต่อสู้เป็นเหมือนบันทึกการต่อสู้ของวัยรุ่นไทยในยุคปัจจุบันนะที่เขาจะต่อสู้เพื่อสังคมที่ดีกว่ามีเรื่องของเรื่องการเมืองเรื่องสังคมต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ดัดแปลงไปเลยเปลี่ยนจากที่ว่าเป็นเด็กช่างที่มีเรื่องการหรือว่าเป็นในแก๊งมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยที่มีเรื่องกันเราก็เอามาเป็นให้มันกึ่งว่าเด็กพวกนี้เป็นแอคทิวิสต์แต่ว่าเป็นแอคทิวิสต์ที่แบบอยู่ใต้ดินใช้วิธีที่มันใต้ดินอ่ะที่มันดูคาบลูกคาบดอกว่าคนจะมองว่าไอ้พวกนี้เป็นคนดีหรือคนไม่ดีกันแน่อะไรอย่างเงี้ยฮะเพื่อหาวิธีทางต่อสู้ในแบบของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าส่วนที่เราคงตัวนวนิยายไว้ก็คือเรื่องของพล็อตฝาแฝดแล้วก็บรรดาชื่อตัวละครอย่างเงี้ยแต่ว่าความสัมพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเขียนขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเรื่องนี้มันค่อนข้างแบบ develop มาประมาณหนึ่งกว่าจะมาถึงมือเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยพี่นุชชีเขาก็แบบอยากเล่าเกี่ยวกับเรื่องระบบความยุติธรรมด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในตอนที่ทำแบบพล็อตกันตอนแรกที่ทำไปแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราจะเล่ายังไงดีถ้ามันไปขนาดเนี้ยเราไปในเส้นทางเนี้ยเราจะไปได้เต็มที่แค่ไหนอะไรเงี้ยเราก็ถามพี่นุชชีไปพี่นุชชีเขาบอกว่าทำเลยตอนแรกเนี่ยคือคนนี้เขาไม่กล้ากันเขาบอกว่าจะผ่านเหรอครับพี่ไปขายช่องเจ็ดกลับมาสิอะไรอย่างนี้ใช่เพราะว่าก็ต้องเขียนไปเลยเดี๋ยวเราลองอธิบายกับเขาเองว่าเราจะมีวิชั่นเกี่ยวกับการทำเรื่องนี้ยังไงแล้วเราว่าทางโน้นเขาน่าจะเข้าใจเรื่องของแบบในเมื่อวัยรุ่นในยุคนี้เขามี conversation เกี่ยวกับเรื่องนี้สื่อมันต้องตามเท่าทันใช่ไหมเขาต้องเห็นตรงจุดนี้เขาน่าจะมีโอกาสที่จะให้ทำนะก็เสนอไปว่าเนี่ยเดี๋ยวจะทำเรื่องเกี่ยวกับที่มันเป็นเรื่องเรื่องเกี่ยวกับสังคมการเมืองอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับในยุคนี้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ approve มาซึ่งก็สร้างความแปลกใจให้กับคุณเอมใช่ไหมคะแบบจะรอดแหละใช่เพราะว่าตอนแรกที่เราคิดกันนะคะเราก็ทำงานในระบบทุนนิยมมาค่อนข้างเยอะแล้วเราก็จะพอรู้ในแนวทางว่าเขาจะกล้าเสี่ยงกับเราได้มากแค่ไหนอะไรเงี้ยเราก็เลยคุยกับพี่นุชชีก็บอกว่าทำเลยก็ทำเลยสิทำไมจะทำไม่ได้ล่ะเราก็อ้าวได้เราก็ได้ถ้าเกิดแบบมันดูเป็นเรื่องเสี่ยงไงเพราะว่าเหมือนกับว่าพอเราทำซีรีส์อย่างนี้ใช่ไหมฮะมันต้องมีการขายไทยอินสปอนเซอร์อะไรนู่นนี่นั่นแล้วเราก็มีฉากที่ไปบุกทำลายโรงงานสินค้าเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบสปอนเซอร์เขาจะยังไงอะไรก็คิดกันไปต่างๆถูกลงไหมเนาะเขาจะโอเคหรือเปล่าหรือว่ามันมีเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับวิพากษ์วิจารณ์สังคมมันจะคนจะมีความมองมันยังไงแล้วกลุ่มแก๊งตัวเพื่อนเนี่ยก็ทำอะไรที่มันอย่างที่บอกค่ะเป็นเรื่องผิดกฎหมายหรือว่าคนจะมองทั้งดีและไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้แล้วทางผู้ผลิตเนี่ยเขาจะคิดยังไงไงแต่ละว่าโชคดีที่ว่าทางจีนเองเขาเข้าใจนะเพราะว่าให้ไฟเขียวให้เราทำประเด็นนี้ได้เต็มที่ซึ่งเราก็มองว่าก็ดีค่ะเพราะว่าเราจะได้ทำพูดออกไปได้เป็นอย่างที่สิ่งที่เราควรจะพูดแล้วมันก็เป็น conversation เดียวกับเด็กในยุคปัจจุบันเนี่ยไหนๆก็แตะเรื่องของเรื่องเอาประเด็นสังคมเข้ามาแทรกเนาะอยากรู้ว่าทำไมถึงเลือกที่จะเอาดัดจากการที่เด็กแค่ตีกันจากนิยายเนี่ยแล้วก็มาดัดใหม่ให้มันเป็นเอาเรื่องของประเด็นสังคมเข้ามาแทรกเพราะว่าแต่ละประเด็นเข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะตรงเป้าหมายแล้วก็เรียกว่าคนดูหลายๆคนก็อึ้งนะแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเข้าไปอยู่ในกระบวนความคิดของใครหลายๆคนที่บางคนเขาอาจจะไม่ออกกับประเด็นต่างๆเหล่านี้ในชีวิตประจำวันมันก็ได้ถูกเล็กๆเรียกง่ายๆว่าจุดประกายความคิดให้กับใครหลายๆคนทำไมถึงเลือกที่จะแทรกพวกนี้เข้ามาในบทแบบดัดแปลงมาเป็นแบบนี้ค่ะให้คุณเอ็มตอบบ้างจากไหนคะโอเคครับจริงๆย้อนไปกับคำถามเมื่อกี้แล้วกันจุดเริ่มต้นมันเหมือนแบบผมมักจะมีความคิดว่าเราเดินไปบนถนนเราเจอคนจอดรถทับทางม้าลายเราเจอรถจอดในทับเส้นขาวแดงเรารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งมันมีแบบสารเตี้ยขึ้นมาแบบเดินไปทุบกระจกรถคนที่จอดรถตรงเส้นแบบขาวแดงแล้วทิ้งกระดาษไว้ว่าอย่าทำแบบนี้อีกมันเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนแล้วเราก็เสนอพี่นุชชีไปพี่นุชชีก็เอาไปดัดต่อในเหมือนการ develop เรื่องไปเรื่อยๆครับตอนแรกมันคือการที่ประชาชนสู้กับประชาชนด้วยกันถูกป่ะเราไปทำร้ายคนที่ทำผิดกฎหมายแต่พอมัน develop ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเรื่องมันกลายเป็นว่ามันคือประชาชนที่สู้กับคนที่เหนือกว่าเราถูกป่ะครับคนที่อาจมีอำนาจมากกว่าเราแล้วต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันเหมือนว่าเวลาเราอยู่บน
ใช้ชีวิตประจำวันทุกวันเราจะเห็นปัญหาทุกอย่างตลอดเวลาครับแล้วเราก็จะจำมันหรือร่วมกับเราดูสื่อออนไลน์ทั้งหลายคนรุ่นใหม่เขาก็คิดไปในทิศทางไหนเราก็จับสิ่งที่เขาคิดมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็มาผสมลงไปในเรื่องให้เข้าใจง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ คือจริงๆเราดูอิมเพรสชันของกับที่เรามีโอกาสได้คุกคีกับน้องๆรุ่นใหม่ๆเราคิดว่าจริงๆน้องเขาเป็นคนที่อินเทลเล็กชวลมากเลยเราก็มีเขาคิดเรื่องต่างๆแล้วบางทีก็จะคิดได้ลึกซึ้งกว่าเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอเราจะทำเรื่องที่เป็นแบบว่าเด็กมาต่อยตีเนี่ยเราจะนึกถึงอะไรที่มันวินเทจนะเหมือนแบบโฟร์คิงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่เป็นในยุค90ยุคอะไรนั้นไปแล้วไงทีเนี้ยน้องๆที่เขาออกมาต่อสู้มาทำขับเคลื่อนสังคมเนี่ยเขาก็มีความเขามีความอินเทลเล็กชวลกว่านั้นเราก็อยากจะนำเสนอแบบถ้ามันเป็นแก๊งที่เป็นเหมือนกึ่งคนดูอาจจะมองว่าเป็นแก๊งอันธพาลป่วนเมืองหรือเปล่าแต่ว่าแต่ในเดียวกันเด็กพวกนี้กลับว่ามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเรื่องสังคมรัฐศาสตร์ศิลปะอะไรกันเป็นอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะให้ภาพของวัยรุ่นแก๊งวัยรุ่นในยุคที่มันน่าจะเป็นยุคร่วมสมัยในยุคนี้ได้มั้งหรือว่าอาจจะให้รสชาติที่แปลกออกไปก็เลยนำเสนอเรื่องแบบนี้ออกมาครับหนูเล็กมีอะไรจะพูดไหมคะก็ในจะพูดว่าอะไรดีคะเรื่องราวทั้งหมดมันก็คือมันค่อนข้างเป็น contemporary ประมาณหนึ่งที่มันก็จะร่วมสมัยไปด้วยอยู่ในนั้นอะไรนะคะด้วยการที่แบบไม่ว่าจะไม่ว่าจะ activist หรือแบบว่านักเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ได้ค่อนข้างที่จะคุกคลีแล้วก็มีส่วนร่วมอะไรในบางอย่างประสบการณ์ผ่านมาหลายสิบปีสำหรับส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าทำสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเสียดสีสังคมแต่เราอยากขับเคลื่อนสังคมไปด้วยอะไรเงี้ยเราจะเอาประเด็นตรงไหนมาใช้ได้บ้างแล้วด้วยความที่ว่าช่องมันเอื้อด้วยถ้าไปในเรื่องอื่นๆเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะนำเสนอในรูปแบบนี้ได้ไหมแต่พอมันอยู่ในเรื่องนี้เรารู้สึกว่ามันไปได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันมีภาพเลยที่เราเป็นภาพประทับใจเลยคือตอนที่นิสิตจุฬาเขาออกมาตรงลานโพหน้าแถวหน้าหอประชุมจุฬาคือเราก็จบจุฬามาใช่ไหมตอนเราเรียนที่จุฬาเนี่ยเรารู้สึกว่าเรื่องสังคมการเมืองอะไรเงี้ยมันในยุคนั้นมันยังไม่ได้เป็นสิ่งที่เราตระหนักมากเท่ากับน้องๆในยุคนี้แล้วมันเป็นภาพที่เราประทับใจมากมันมีการพูดมีการไฮปาร์มันมีเรื่องของการเขียนบทกวีอะไรต่างๆเนี้ยมันรู้สึกนักศึกษาในยุคนี้เขาก็น่าจะตระหนักถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพแล้วก็การร่วมขับเคลื่อนสังคมเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาด้วยเพราะฉะนั้นพอเราทำเรื่องที่มันเกี่ยวกับคนในอายุประมาณเท่านี้เราก็น่าจะมีเรื่องนี้ด้วยนะครับซึ่งมันชัดเจนด้วยเนาะเนาะก็เท่าที่ฟังดูก็คือว่าคำถามข้อที่3ที่เตรียมกันมาก็คงจะตอบไปแล้วว่าจริงๆซีรีส์นี้น่าจะเป็นในรูปแบบไหนแนวไหนใช่ไหมครับก็ดูแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองสังคมแหละซึ่งเป็นก็ได้เป็นแนวใหม่หรือสับวายไทยเรื่องพูดไปแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วซีรีส์วายก็ต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่ที่ดูหรือไม่ดูก็ตามก็มักจะบอกว่าเป็นซีรีส์แนวประโลมโลกใช่ไหมก็แบบว่ามีแต่ว่ารักหวานแหววกุ๊กกิ๊กรักกันอะไรอย่างเงี้ยขาดความสมจริงแล้วก็ไม่ได้ขับเคลื่อนอะไรซึ่งเรื่องนี้ก็มีความแตกต่างเยอะเพราะฉะนั้นคำถามที่คิดมาใหม่สดๆร้อนๆตรงนี้ก็จะถามว่าในเมื่อมองเป็นอย่างนี้ครับมองว่าจริงๆเรื่องเราเป็นในแนวออกในแนวการเมืองในสังคมแล้วเนี่ยมันไปขับเคลื่อนสังคมเนี่ยนะครับมันก็มีทั้งข้อเสี่ยงและข้อที่ไม่เสี่ยงนะครับความเสี่ยงก็คือคิดไหมครับว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นกลุ่มดั้งเดิมหรือวายในขนบเนี่ยเขาอาจจะว่าดูซีรีส์เราน้อยลงตรงเนี้ยจริงงานที่นุชชี่เคยทำมาก่อนหน้านี้ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องแนวหรือว่าช่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีการผสมอยู่แล้วอย่างเช่นเรื่อง WR เนี้ยมันก็ผสมแนวhorror กับเรื่องที่เป็น BL แต่ว่าโอเค BL นั้นมันอาจจะมีความเป็น LGBT มากกว่าที่คนเมื่อเทียบกับ BL ที่ได้ผลิตออกมานะครับเพราะมันก็จะมีตัวละครที่เป็นเกย์ชัดเจนแล้วก็มันก็มีการพูดถึงเรื่องปัญหาเรื่องความรุนแรงในครอบครัวนี่พูดถึงเรื่องอนทการนะครับตอนนี้เราคิดว่าเราก็เวลาเราทำช่องที่มันเป็น LGBT หรือว่า BL อะไรต่างๆนี้เราชอบ mix element ที่มันต่างกันเข้ามาอยู่แล้วก็อาจจะเป็นลายเซ็นหรือว่าเป็นสไตล์ที่เราทำได้ดีมั้งก็เลยเรื่องนี้ก็เลยหยิบจับเข้ามาด้วยแล้วนี่จริงก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าผลตอบรับจะเป็นยังไงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคนดู BL บางทีก็อาจจะอยากได้อะไรที่มัน
หวานๆหน่อยใช่ไหมคะดูง่ายแล้วก็เป็นเรื่องแบบขำหรือว่ามีอะไรให้โมเมนต์จิ้นเยอะๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราตอนเราทำ WR อย่างเงี้ยเราว่ามันก็มีฉากจิ้นๆอะไรพวกนี้แหละแต่ว่า ครับ สถานที่มันก็แบบว่าเป็นกองขยะบ้างเดี๋ยวก็สิ้นเสร็จแล้วก็เจอผีหลอกค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ออกมา มันก็ตอนนั้นจำได้เลยไปเบอร์ลินอ่ะแล้วมันฉายรอบดึกฝรั่งก็กรี๊ดเต็มโรงแล้วก็แบบโอ๊ยเลยแล้วก็ฉันจะทำยังไงกับหนังเรื่องนี้ดีนะมันเป็นเรื่องแบบLGBT แล้วก็มีผีหลอกอะแต่ว่ามันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งแล้วคิดว่าคือถ้าเกิดคือสิ่งหนึ่งก็คือว่าเราคิดว่าเราเป็นคนที่ทำ LGBT แนว LGBT เนี้ยมาร่วม20 ปีแล้วอะค่ะตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่เรียนจบมาก็ทำเรื่องตามสายน้ำมีเรื่องอุณทการมาริลาอะไรมาโดยตลอดเราก็ถือว่า BL เนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งของ LGBTQ บวกฟิล์มหรือว่าคอนเทนต์นะคะเราก็คิดว่าเราก็ต้องทำให้มันฉีกออกไปไงเพราะว่าเราเป็นหนึ่งเรามาจากสายที่เป็นผู้กำกับหนังอิสระด้วยหน้าที่ของผู้กำกับหนังอิสระหนังอาร์ตเฮาส์เนี่ยมันต้องเป็นเหมือนผู้นำที่จะกล้าลองทำอะไรที่มันฉีกแหกๆแหวกๆเนี้ยเพื่อที่ว่าคนจะได้ดูว่าทำไปแล้วเนี่ยโอ้ยเจ๋งว่ะหรือว่าทำไปแล้วดีว่ะหรือว่าทำไปแล้วมีดีบ้างไม่ดีบ้างเรื่องต่อไปเขาก็จะได้คลำถูกไงเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะถ้าเกิดมันไม่ถ้าเราทำที่มันเป็นตลาดเลยเงี้ยเราคิดว่ามันไม่ใช่แนวที่เราถนัดแล้วอาจจะทำสู้ชาวบ้านก็ไม่ได้เราก็ต้องทำที่มันเนี่ยค่ะแหกแหวกอะไรกันไปนี่แหละแต่ว่าภายใต้ที่ว่าทาง GMM เขาก็จะดูอยู่แล้วไงว่ามันมีส่วนที่ตอบสนองต่อผู้ชมของเขาได้มากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะถ้าเรามันไม่ใช่หนังที่เราจะทำเป็นหนังอิสระที่เราทำเองส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็มีส่วนผสมระหว่างที่มันเป็นคอมเมอร์เชียลด้วยแล้วมันก็มีส่วนผสมที่มันเป็นแบบความเป็นอาร์ตเฮาส์ได้กลิ่นอยู่บ้างแล้วก็มีความแหวกความแปลกแตกต่างเนี้ยค่ะมันก็แปลกไปเลยแปลกทั้งในแง่ของการมิกซ์ช่องเรอแบบทุกอย่างแล้วก็ประเด็นอะไรก็แบบว่าแหวกไปเลยค่ะอะไรครับ มันเป็นการ ต้องบ แบ อก บ ว่า ที่ได้รสชาติใหม่จริงๆนะแล้วมันผสมผสานได้แบบลงตัวเนาะแนวคุณนุชชิมก็เห็นในงานคุณนุชชิเองแหละว่าจริงๆที่บอกว่าตัวละครก็จะบอกว่าถ้าไม่เริ่มต้นแล้วเมื่อไหร่มันจะเริ่มสักทีมันก็ต้องเริ่มดูว่าแนวที่มันแตกต่างไปมันจะได้รับการยอมรับแค่ไหนซึ่งจริงๆแล้วผมมองว่าถ้าเกิดว่าคนที่เป็นแอคทิวิสต์หรือเป็นแอคทิวิสต์แต่ก็มักจะมองเห็นตัวเองในเรื่องนี้เหมือนกันเพราะเรื่องนี้มันก็จะมีตัวละครที่คิดแบบหนึ่งอีกตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คิดแบบหนึ่งมันได้ดีเบตกันและกันเองอะไรเงี้ยผมว่าคนที่มาดูนี้มันน่าจะเห็นตัวเองบ้างแหละไม่ว่าจะคิดแบบไหนก็ตามอะไรเงี้ยเพราะตัวละครทุกตัวในเรื่องของเรื่องนี้มันก็ไม่ได้คิดเหมือนกันหมดอันนี้พวกหนูเล็กกับเอ็มก็นั่นแหละเขาตามทวิตเตอร์อะไรอยู่เขาก็จะรู้ไงว่าแต่เวลาน้องๆเขาขับเคลื่อนอะไรเกี่ยวกับประเด็นต่างๆสังคมอ่ะเขาก็จะมีการถกเถียงกันเองว่าเขาทำถูกหรือเขาทำผิดเพราะว่าที่สิ่งที่ทำเนี่ยมันก็อาจจะได้ผลจากสังคมไม่เหมือนกันใช่ไหมแล้วทำไปแล้วได้ผลไม่ได้ผลอะไรเงี้ยเขาก็จะมีการตรวจสอบกันเองตลอดซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราประทับใจเนาะก็เลยเอามาใส่เป็นคาแรคเตอร์แต่ละคนเนี่ยมันก็จะเห็นไม่เหมือนกันในแต่ละเรื่องที่ทำไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อกี้นี้ผมขอแทรกคำถามอีกนิดนึงตรงเมื่อกี้ได้ยินว่าคุณเอ็มบอกว่าใช้เวลาประมาณ1 ปีเนาะกับน้องหนูเล็กแล้วก็ในระหว่างถ่ายก็ยังมีการปรับเปลี่ยนบทไปเรื่อยๆปรับเปลี่ยนเพราะอะไรเพราะแบบเราเห็นว่ามันอากาศแล้วรู้สึกว่าตรงนี้มันหัวเราะเลยแบบมันมีอุปสรรคอะไรทำไมต้องปรับเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะวิธีการทำงานเนอะคนจะได้รู้ว่าทำงานกันยังไงบ้างมันหลายปัจจัยหัวเราะหนึ่งหัวเราะเนี่ยมันหลายปัจจัยค่ะด้วยความที่ว่าเราทำงานคอนเทนต์อย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างมันก็จะต้องแบบบทมันต้องมีความลื่นไหลหรือแบบบางทีเราดูตรงไหนไม่ละเอียดหรืออะไรเงี้ยพอมันลงไปในงานจริงๆเรารู้สึกว่ามันขาดตรงนี้นะมันขาดตรงนี้นะหรือแม้กระทั่งเราปรับเปลี่ยนตามโลเคชั่นต่างๆที่มันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพี่โนชิเขาก็จะมองว่าสเปซเนี่ยมันต้องมีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็เขียนมาในแบบหนึ่งแล้วเราจะสามารถเล่นอะไรกับตรงนี้ตรงนั้นได้บ้างนะหรือว่าจะย้ายตรงนี้ก่อนตรงนี้หรือว่าจะเติมตรงนั้นตัวละครมันพูดแบบนี้ลองเติมอันนี้ลงไปก็เป็นแบบนักต่อนักเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะลองให้คุณเอ็มฤทธิไกรพูดก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยปิดท้าย ไม่บางเรื่องพี่นุชชี่เขาเหมือนแบบอย่างเช่นตอนแรกเอาซีนที่ทุกคนเห็นและจำได้แน่ๆซีนธงสีรุ้งแล้วกันครับในบทเนี่ยตอนที่เราทำเนี่ยมันเป็นแค่พูดถึงทวีเป็นหลักทีนี้พอเราคิดว่ามีด้วย
แต่ว่าเป็นแค่ซับย่อยเราไม่ได้เป็นซับใหญ่ ใช่ อืม ใช่ โอ้ย แต่ว่า ไม่ เหมื ได้ อน มี พี่นุช แค่ ชี่เนี่ย ทรายพาเลตมาขนาดนั้นเราค่ะก็ ใช่ไปเหมือนพี่นุชชี่ ใช่สิ เขารู้สึกว่าเขาน่าจะอยากนำเสนอเรื่องนี้เป็นหลักขึ้นมา ก็มีการปรับเปลี่ยนตามที่พี่นุชชี่เห็นสมควรอะไรเงี้ยครับผมว่ามันจะเป็นแนวนี้มากกว่า ซึ่งบางทีเวลาเขาอยู่หน้างานเขาจะเห็นอะไรไม่เหมือนเราที่เห็นตัวหนังสือ แล้วบางครั้งเราไม่ได้ไปกองถ่ายทุกคิวเท่ากับที่พี่นุชชี่ไปอะไรเงี้ยครับหรือว่าเขาไปดูหน้าโลเคชั่นแล้วเขารู้สึกว่าเอ๊ะฉันเล่าแบบนี้สนุกกว่าเขาก็เปลี่ยนอะไรเงี้ยครับซึ่งบางครั้งเปลี่ยนตรงนั้นแล้วมันกระทบกับบทพูดเขาก็จะต้องให้เรากล่าวคำพูดเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนี้มากกว่าครับ ที่ฟังดูนี่ก็แสดงว่าบทเนี่ยมีการปรับแต่งแก้แม้กระทั่งจนถึงหน้างานก็มีการทำตรงนี้ใช่ไหม ต ค ล รับ อดเวลาเลยค่ะ ตลอดเวลา แล้วก็ช็อกไงพวกน้องๆก็ช็อกไงเพราะว่าอ้าวตายแล้วฉันท่องมาอีกแบบหรือว่าเอาเชิญออกไปจากอันใหม่ น่าสงสารนะ มีนะคะดิฉันก็ต้องเนี่ยค่ะ นั่งพิมพ์เนี่ยค่ะ ในกองค่ะหนูลูกบทใบจ้ะอะไรอย่างเงี้ย หลายครั้งก็เหมือนพอมันออนไปถ่ายไปมันก็มีฟีดแบ็กบ้างซึ่งบางทีพี่นุชชี่ก็จะรู้สึกว่าเราเติมตรงนี้อาจจะทำให้คนดูรู้สึกดีขึ้นได้อะไรเงี้ยเข้าใจเนื้อเรื่องมากขึ้นได้ก็จะมีการแก้ไขเดี๋ยวนั้นเลยอะไรเงี้ยก่อนถ่าย เขียนใส่กระดาษ5 นาทีแล้วก็ให้นักแสดงท่องเลยก็มีมาแล้วครับ อ๋อไม่จริงๆมันเป็นกระบวนการมันเป็นอย่างนี้แล้วค่ะพอเรามีสคริปต์ใช่ไหมฮะทางทีมโลเคชันเนี่ยเขาก็ต้องไปหาสถานที่ถ่ายทำที่มันเหมาะสมกับสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยที่พวกนี้ก็อิเมจินไปไงว่ามันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างงู้นอย่างนี้ไปเอาเข้าจริงมันก็ไม่มีไงเข้าใจไหมมันไม่มีแบบนั้นหรือว่าเขาหาไม่ได้หรือว่าแบบไอ้ที่เขียนเซฟเฮาส์ของแดนที่เขียนรูปมันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ก็ไม่มีหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันจะต้องอัดแอปกับโลเคชันเป็นธรรมดาอยู่แล้วค่ะแล้วก็โดยมากเวลานิซี่เลือกโลเคชันเนี่ยมันจะต้องเป็นโลที่ดูแล้วมันมีเอสเตติกบางอย่างในการที่จะทำให้ถ่ายออกมาหรือว่าโปรดักชันออกมาแล้วเนี่ยมันออกมาเป็นอะไรสักอย่างคือบอกไม่ถูกคือมันจะเป็นเอสเตติกเฉพาะที่ทำออกมาก็มักจะเป็นลักษณะให้ภาพแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอเราได้โลแล้วเนี่ยอย่างสมมุติเราเข้าไปในอู่เนี้ยค่ะเราก็ในสคริปต์มันอาจจะเขียนแค่ว่ามันมีพื้นที่ที่เป็นส่วนกลางใช่ไหมคะแล้วก็มีห้องของชอนซึ่งอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แล้วพอเราไปดูสถานที่จริงเนี่ยมันก็ต้องหาที่มันใกล้เคียงแต่ว่าเราก็ได้เป็นอู่ที่มีแล้วก็มีบันไดขึ้นไปแล้วห้องของชอนเนี่ยแต่เดิมมันก็ไม่ใช่เป็นห้องนอนนะคะมันก็เป็นห้องแบบเป็นห้องอะไรก็ไม่รู้เป็นห้องเก็บของอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็งั้นเอาห้องนี้เป็นห้องของชอนแล้วกันทีนี้พอเราได้ภาพที่เป็นอู่ที่มันชัดเจนขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยเราก็ต้องเข้ามาบล็อกกิ้งแล้วว่าเขาจะเดินจากประตูเข้ามายังไงใช่ไหมฮะแล้วต้องให้ภาพของสมมติฉากแรกที่ไวเข้ามาที่อู่เนี่ยมันก็ต้องให้ภาพของการเดินเข้าไปสู่อีกโลกหนึ่งอย่างเงี้ยมันระยะมันได้มาระยะห่างมันได้หรือเปล่าหรือว่าถ้ามันยาวเกินไปกว่าจะเดินไปถึงเนี่ยมันต้องมีบทพูดเสริมเข้ามาไหมหรือว่าชอนจะเดินลงมาทางไหนเราจะเห็นหยกอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยฮะมันก็จะเกิดจากการบล็อกกิ้งกันอะไรทุกอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า acting มันต้องไหลลื่นถ้าเรายึดตามสคริปต์มากๆเนี่ยมันก็จะไม่ได้มันก็จะมันก็ไม่สามารถทำให้เกิดความ convincing ได้อะเพราะฉะนั้นสคริปต์นี้จะต้องถูกปรับเปลี่ยนไปตามโลเคชันอย่างแน่นอนอยู่แล้วค่ะหรือแม้กระทั่งตึกร้างที่ออกมาเนี้ยอย่างบทพูดเรื่องตึก brutalist architecture อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะตามมาทีหลังเพราะว่าเราเห็นว่าตึกนี้ที่ทางโลเคชันหามาเราเลือกเนี้ยมันเป็นสถาปัตยกรรมแบบ brutalist ก็ใส่เรื่องให้นโมที่เป็นคาแรคเตอร์ที่เขามีความรู้เรื่องศิลปะเนี่ยมีการคุย conversation เกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อจะสร้างบรรยากาศให้รู้สึกว่าตึกนี้เป็นตึกที่มันมีความพิเศษมันมีความสวยยังไงแล้วเขาจะขึ้นไปจูบแล้วเขาก็จะลงมาได้กันที่เต็นท์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยให้บรรยากาศมันก็จะมีมวลมีความอบอวลของศิลปะอะไรบางอย่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องอะแดปต้องแก้หน้างานกันในเช้าวันนั้นหรือว่าในวันที่เราไปดูโลเคชั่นแล้วอย่างที่เราอย่างที่คนอาจจะรับทราบอยู่แล้วว่าเรื่องนี้มันถ่ายไปออนไปใช่ไหมครับหมายความว่าเราดูโลเคชั่นปุ๊บวันหนึ่ง2 วันเราก็ต้องถ่ายแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพอเราดูโลเคชั่นเห็นโลปุ๊บก็ต้องแก้เลยหรือแล้วเราต้องประชุมต้องตัดต่อเนี้ยก็จะไม่มีเวลาแก้ก็ต้องอิมพอไวส์หน้ากองเลยค่ะก็ต้องแก้เดี๋ยวนั้นหรือว่ามันการแก้สคริปต์มันก็เป็นไปได้หลายอย่างเช่นถ่ายไปแล้วพูดตามบทแล้วไม่คอนวินซิ่งหรือว่ารู้สึกมันไม่ได้ก็ต้องมานั่งแก้ว่ายังไงอย่างเงี้ยค่ะต้องมานั่งรื้อว่าทำไมมันไม่เวิร์กซีนนี้มันไม่เวิร์กจะต้องแก้ในจังหวะที่ตรงไหนหรือว่าจะต้องแก้ในซีนก่อนหน้านี้ท
ซีนถ้าซีนก่อนหน้านี้ถ่ายไปแล้ว แต่ว่ามันปูแล้วมันไม่ส่งมาที่ซีนนี้มากพอก็ต้องถ่ายซีนก่อนหน้านี้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเรียกมาว่าถ่ายซ่อมเช่นงั้นเดี๋ยวโลเคชันนี้มันมีความใกล้เคียงกัน ก็หามุมหน้าแล้วก็ถ่ายโฆษณาไปเลยปึ้งอยู่แค่นี้ค่ะข้างหลังก็เบลอไปใช่ไหมมันก็ไม่รู้ว่าเป็นโลไหนอะไรใดๆเพราะว่าเราถ่ายฉากนั้นไปแล้วไม่เห็นภาพกว้างไปแล้ว ก็เจาะใหม่เลยแก้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นกระบวนการในลักษณะนี้อยู่ตลอดนะฮะแล้วก็สคริปต์เนี่ยจริงๆถ้าสคริปต์เนี่ยโอเคพัฒนามา1 ปีก็จริงแต่ว่ามันก็14 ตอนเนาะแล้วเราว่าจริงๆกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีกระบวนการลักษณะที่เป็นแบบมีสคริปต์ด็อกเตอร์เข้ามาเพราะเราทำกัน3 คนเนี่ยมันก็ตาแฉะกันไปหมดแล้วค่ะคือไม่สามารถแยกออกแล้วว่าอะไรดีไม่ดีหรือว่าอะไรมีจุดบกพร่องซึ่งมันเป็นธรรมดาของการทำงานที่จมอยู่กับมันนานๆเพราะว่าการทำสคริปต์เรื่องนี้มันรีเสิร์ชเยอะมากทั้งอันนู้นอันนี้อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วกว่าจะมาขึ้นพล็อตมาผูกเข้าด้วยกันมันก็นานมากพอเราไปถ่ายแล้วมันมีข้อบกพร่องมันมีพล็อตโฮลทำไมเป็นแบบนี้ไม่คอนวินซิ่งหรือว่าทำไมอีนี้ต้องพูดแบบนี้ทำไมไม่ทำอีกอย่างหนึ่งแล้วเห็นกันในหน้างานก็คือต้องแก้แล้วก็แก้ให้ได้มากที่สุดเนี่ยซึ่งจริงๆกระบวนการนี้มันสามารถแก้ได้ถ้าเรามีการทำสคริปต์ด็อกเตอร์มีคนมาจับผิดบทเนาะเหมือนหน้าที่ที่พูดให้คนเข้าใจง่ายสคริปต์ด็อกเตอร์คนแบบจับผิดบทใช่ไหมฮะซึ่งในเมืองไทยมันก็ไม่ค่อยมีคนทำอาชีพนี้แล้วก็เราก็ไม่มีงบประมาณในการไปททำสคริปต์ด็อกเตอร์ต่างประเทศตอนละประมาณ100,000ซึ่งพี่หนูก็นั่งเซิร์ชอยู่แล้วนะต้องแปลสคริปต์สัก3-4 หมื่นแปลภาษาอังกฤษแล้วต้องส่งไปด็อกเตอร์อีกทีนึงก็แบบ100,000อย่างเงี้ยก็มากกว่าค่าจ้างรวมกันของ3 คนอย่างเงี้ยต่อตอนมันก็ไม่ได้เปิดนะแต่เราเชื่อว่าแบบต่างประเทศที่เขาสคริปต์ไหลลื่นเขามีกระบวนการนี้หมดแล้วเขาชุดอันนี้ผิดอันนี้ทำไมไม่คอนเน็กทำไมอันนี้ตัวละครผู้ฉากนี้แบบนี้ไม่คอนเน็กไปอันนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราใช้วิธีแบบแล้วเราเจอเราแก้เราแก้ไปเลยมีการปรับเปลี่ยนเยอะครับหน้างานนั่งถกกันก็คือไปกองตลอดแล้วก็มานั่งถกกันแล้วก็แบบเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อกี้เห็นคุณเอ็มหัวเราะ ได้ เห็นคุณหัวเราะ ขยายความที่เรื่องนี้คือประโยชน์เรารีเสิร์ชกันเยอะมากผมจำได้เลยว่าการทำบทเรื่องนี้ครับเราได้ฟังปาฐกถาของอาจารย์ธงชัยเต็มอย่างน้อยประมาณ2 รอบละ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงซึ่งมันคือเป็นหนึ่งในขั้นตอนรีเสิร์ชผมก็เลยขำว่าแบบจริงเรารีเสิร์ชกันเยอะอะไรเงี้ยครับบางอย่างมันแบบเราจะเอามาใช้เราต้องเข้าใจมากๆแล้วก็พยายามกลั่นออกมาเป็นภาษาที่มันย่อยง่ายอย่างที่คนดูเขาบอกกันอะไรประมาณนี้ครับหลายซีนอย่างสมมติอีนี้ค่ะตลกก็เดี๋ยวต้องเล่าซีนพายก่อนซีนพายแฟกต์เนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้เขียนในสคริปต์นะคะว่าจะมีแบบใช่มีอะไรนะแฟชั่นโชว์มีเป็นแฟชั่นโชว์หรืออะไรขนาดนั้นธงพายแล้วก็อี2 คนนี้มาเจอกันใต้ธงไม่มีค่ะอันนั้นเพิ่งเขียนมาก่อนที่จะถ่ายประมาณแบบ3 วันแล้วอีกพวกนี้ไม่ได้เขียนด้วยเพราะว่าพวกนี้แบบว่ายุ่งฉันเป็นโควิดค่ะนี่เป็นโควิดยุ่งอยู่โควิดก็หนูก็ฮอสพิทอลกับผู้ช่วยผู้กำกับอีกคนนึงนั่นแหละลุมเขียนว่าจะเอายังไงเพราะว่าเหตุผลเพราะว่าอย่างนี้ค่ะเพราะว่าคือตอนแรกเราอ่านดูแล้วแหละในสคริปต์มันก็โอเคเพราะว่ามันจะเป็นภาพเหมือนแบบมันจะมีการหยอกล้อกันระหว่างชอนกับไวแล้วก็เขาก็จะคืนดีกันในม็อบเพราะว่าเห็นความสำเร็จอยู่ตรงหน้าใช่ไหมฮะแต่ว่ามันไม่ได้ตอนแรกมันไม่ได้ถูกดีไซน์เป็นฉากพายมามันก็อาจจะเห็นเป็นสัญลักษณ์เป็นอะไรอย่างนี้อยู่ข้างหลังแต่ทีนี้พอก่อนหน้านี้ที่ถ่ายอยู่อะค่ะมันก็ตอนที่ถ่ายฉากฟรีรันนิ่งบนตึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นช่วงที่ทางศาลรัฐธรรมนูญก็ตีความตัดตกเรื่องสมรสเท่าเทียมเราก็รู้สึกอะไรทำไมแบบนี้ช็อกกับคำวินิจฉัยเราก็รู้สึกมันเดี๋ยวจะต้องมีการใส่อะไรบางอย่างเข้าไปแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าในม็อบเนี่ยจะต้องมีอะไรแบบนี้แหละแล้วบังเอิญว่าเราก็ไปม็อบที่มันเป็นเรื่องสมรสเท่าเทียมอยู่แล้วเพราะว่าเราก็คุกคีอยู่กับกลุ่มที่เป็น LGBT activist อยู่แล้วอะค่ะเราก็รู้จักอยู่หลายคนก็เลยคอนแทคไปว่างั้นเธอเอาช่วยเอาแบบว่าม็อบแบบม็อบ LGBT มาซิอะไรอย่างเงี้ยมีธงพายอยู่แล้วเอามาเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวฉันจะถ่ายฉากนี้แล้วก็ถูกอะแดปโมเมนต์ที่เขาคืนดีกันอ่ะให้ไปเกิดอยู่ใต้ธงพายในเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยรวมทั้งQR code อะไรก็เอามาใส่เลยค่ะเติมอะไรอย่างงี้สดมากสดแต่สดแล้วดีครับสดแล้วดีจังเลยเอฟเฟกต์แบบเอฟเฟกต์สุดๆยิ่งกว่าสดอยู่นะเรื่องนี้แบบว่านอสตราดามุสมาร่วมเขียนด้วยเลยอ่ะ
บททางข้ามทางม้าลายเนี่ยผมนอสตราดามุส ควรเป็นไวรัลเลยครับอันนี้ผมรู้สึกว่าวันนั้นไม่ควรมีไวรัลเลยผมคิดตั้งแต่กลางวันแล้วว่ามาแน่ผมดูเทปก่อนแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ควรเลยอะไรเงี้ยครับมันเป็นความบังเอิญที่น่าเสียใจประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนั้นเราไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่ามัวแต่ยุ่งกับ EP 7-8อะไรตอนอยู่ไงมันอยู่ EP 6ใช่ไหมแล้วก็ยังตัดกันแบบตายอยู่อะไรก็เลยไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรแบบนั้นแต่ว่าอันนี้บทนี้ไม่รู้ว่าเป็นของความคิดเอ็มมั้งใช่ตั้งแต่ในห้องมันเป็น conversation ที่ผมเคยคุยกับเพื่อนเล่นๆอยู่แล้วครับเหมือนแบบถ้าผมลงไปบนทางม้าลายผมไม่ค่อยหยุดเดินผมจะเดินแบบเดินอ่ะรถต้องหยุดอะไรเงี้ยผมมักจะทำอย่างนั้นแล้วเพื่อนผมเคยถามว่าแบบถ้ามีรถชนมึงตายมึงจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยผมบอกว่ากูไม่รู้สึกแล้วเพราะกูตายไปแล้วอะไรเงี้ยครับมันก็เลยเกิดการอะแดปมาเป็นแบบมันง่ายแค่นั้นเลยนะแล้วแค่ทางม้าลายมันสะท้อนหลายอย่างอะไรประมาณนั้นจริงซึ่งต่างๆใดๆทั้งหมดนะครับความแข็งแรงของบทมันค่อนข้างสูงมากเลยเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอบทมันเป็นแบบนี้ปุ๊บอะคาแรคเตอร์ของตัวละครน่ะมันก็เลยยิ่งชัดนะครับขอความรู้หน่อยได้ไหมครับขอความรู้ให้กับคนดูด้วยแล้วก็แบบว่าถือว่าเป็นแบบว่าวิทยาทานด้วยแล้วกันว่าเวลาจะทำบทเพื่อสร้างคาแรคเตอร์ให้มันชัดเจนเนี่ยครับในแง่ของคนเขียนบทเนี่ยควรจะคิดถึงอะไรยังไงบ้างแล้วควรจะทำให้ตัวละครนั้นมันมีชีวิตขึ้นมาจากตัวหนังสือยังไงอะไรเงี้ยครับพวกเรา2 คนโอเคผมคิดว่าเรื่องนี้เราเริ่ม2ตัวแรกจากแบล็กกับไวท์ก่อนครับอย่างน้อยเราต้องรู้ว่าต่างกันทีนี้พอขั้นตอน develop ไปเรื่อยๆก็จะรู้สึพแล้วกลุ่มเพื่อนแต่ละคนล่ะเขาจะเรียนอะไรดีพี่นุชชี่ก็จะถามว่าเขาจะเรียนอะไรดีเราก็จะ2คนกับหนูเล็กก็จะพยายามคิดว่าแบบเรียนอะไรแล้วจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยครับซึ่งพอเขาเรียนแบบนั้นเขาก็จะมีความคิดแบบนึงแล้วบ้านเขาเป็นยังไงต่อครอบครัวเขาเป็นยังไงครอบครัวเขาเป็นอย่างนี้มันส่งผลกับเรื่องไหมหรือว่าเขาเรียนคณะนี้ส่งผลอะไรกับเพื่อนเขาคนรอบตัวหรือแบบวิธีคิดอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นเชิญคุณหนูเล็กค่ะก็ประมาณนั้นนะคะมันค่อยๆเจาะลงไปเรื่อยๆไม่ว่าจะนิสัยตัวละครถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเขาเรียนแนวนี้แล้วการเรียนคณะนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันทุกคนด้วยนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับนิสัยของแต่ละตัวละครด้วยว่าถ้าเขาเรียนนิติศาสตร์แล้วเขาเป็นคนมีลักษณะนิสัยแบบนี้แล้วเขาจะแสดงมันออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะด้วยภูมิหลังของตัวละครว่าเขาเจออะไรมาแล้วทำไมเขาถึงอยากจะเรียนคณะนี้ด้วยการที่เขาเจออะไรมามันก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะมันมีความเชื่อมโยงกันทั้งเรื่องประมาณนึงค่ะเสริมอย่างบางอันมีแต่อย่างเช่นถ้าเราบอกยกตัวละครแดนนะครับมันจะเริ่มมาจากว่าเราจะหาตัวละครอะไรมาอยู่ดีที่ไม่เหมือนเด็กพวกนี้แล้วมันก็เริ่มจากว่าถ้าเข้าไปเผาบ้านแล้วเจอใครบางคนที่ไม่ใช่เป็นพวกเดียวกันแล้วเขาคนเป็นใครแล้วเขาทำอะไรอยู่ไปมันคือการแบบอิมโพรไวส์ไปเรื่อยๆครับทีนี้เราก็เริ่มจากพ่นก่อนพ่นเสร็จปุ๊บระหว่างเดเวลลอปไปเรื่อยๆพี่นุชชี่ก็แบบเขาจะทำอะไรเขาเป็นใครเขามาพ่นทำไมผมก็รู้สึกว่าเขาต้องเป็นใครที่มันจะแบบเซอร์ไพรส์ทุกคนอะไรเงี้ยครับเราก็เป็นตำรวจไหมล่ะแล้วพอพี่นุชชี่ชอบเราก็ค่อยมาดูว่าแล้วเขาเป็นตำรวจแล้วเขาจะมาอยู่กับพวกนี้เพราะอะไรแล้วทำไมเขาต้องมาพ่นสีอะไรเงี้ยครับบางตัวมันจะมาแบบเซอร์ไพรส์มาเพราะว่ามันคีเอทกันไปเรื่อยๆครับตำรวจนี่คือ1ในเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะขอเสริมวิธีการทำบทหน่อยได้ไหมคะคือเราก็จะนั่งกันอยู่แบบ3 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสิ่งที่เราทำกันก็คือเราก็คือถกกันแบบพูดอย่างนี้ใส่อย่างนี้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 อะไรอย่างนี้แล้วมันยังไงเอาอย่างนี้แล้วมันยังไงไอ้นี้แล้วมันยังไงคือแบบอย่างพี่เอ็มมันจะมีความเป็นแบบผู้ชายมากๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบตัวละครตัวแบล็คหรือตัวละครตัวชอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมาจากเขาแบบค่อนข้างสูงประมาณนึงอะไรเงี้ยเขาก็คือคนที่แบบว่ามอเตอร์ไซค์เหรอมอเตอร์ไซค์ทับทางม้าลายเหรอโอเคกูจะเดินไปเหยียบนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเป็นคนแบบนี้เขาเป็นคนแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเถียงกับคุณนุชชี่ว่าเขาก็จะมีแบบซุบซับกันเราก็จะมีแบบว่าคอมโพไมซ์เราก็จะขำเราก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่ามันจะเป็น3แนวคิดที่มันมากระจุกกันอยู่ตรงกลางแล้วก็กระจายออกไปครับมันเหมือนแบบเราไม่ได้ทะเลาะกันนะคะแต่ว่าเราคุยกันอย่างเงี้ยบางทีก็แบบว่ายาวเป็นชั่วโมงยังไม่ได้สักตอนเลยก็ยังมีค่ะแบบอยู่อย่างนั้นแหละอยู่อย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยมันคือการใช้การแบบถกเถียงเพื่อ develop
งานด้วย อันนี้คือวิธีการทำบทของเรานะคะ อืม ส่วนว่าถ้าถามเรื่องว่าจะให้ตัวละครแต่ละตัวมันขึ้นมาชัดยังไงใช่ไหมคะถ้าเป็นอย่างนั้น ครับ เรื่องของการกำกับอย่างเงี้ยพอเรามีบทแล้วเนี่ย เราก็จะต้องดูนักแสดงแต่ละคนเนี่ยว่าแต่ละคนเนี่ยพอเขาเล่นแล้วเขาเฉิดฉายไปในทางไหนอะ อืม คือเพราะว่าจริงๆในมันก็ไม่เหมือนตัวละครแต่บางคนมันบางตัวมันไม่เหมือนในบทซะทีเดียว เพราะว่ามันเกิดจากที่ว่าเขาเล่นไปแล้วเขาเล่นไปในทางนั้นแล้วมันอาจจะไม่ดีเท่าอีกทางหนึ่ง อย่างสมมติตัวหยกอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วเขาในบทเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนที่เหมือนเลือดร้อนสุดอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าพอถ่ายไปแล้วมันไปทับลายกับชอนอะเพราะชอนจะเป็นคนแบบมุทะลุมากใช่ไหมทีนี้เราจะหาแต่ว่าเฟิร์สเขามีความซอฟต์อะมีความผงผางบวกเวกมีความตาสบางอย่างบอกไม่ถูกอะเล่นแล้วเราให้เล่นเป็นจริตแบบว่าเป็นตัวกระเทยเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันได้อะแต่ก็ไม่ใช่แบบว่า ผมว่าแบบเขาแบบพุ่งไปแบบหาผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันได้มันน่าจะมีความแล้วเขาก็อย่างหนึ่งตัวเขาเป็นศิลปินด้วยเนาะพอมันงานที่เราเลือกมาให้เป็นของคุณโอ๊ตมนเทียนเนี่ยมันมีความซอฟต์มันมีความลึกซึ้งบางอย่างแต่ว่าเขาน่าจะเป็นคนที่แบบอารมณ์ศิลปินอ่ะแล้วก็เป็นแบบเออคนที่แบบช่างฝันตามหาความรักอะไรอย่างนี้แล้วก็มีความกล้าแบบบ้ากล้าอะไรอย่างเงี้ยแบบมีทำอะไรให้มันให้คนดูมันช็อกนิดนึงว่าแบบเข้าไปทำไมสถานีตำรวจมันไม่กลัวโดนจับเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไปยุ่งกับคนแบบนี้ได้ใช่อะไรอย่างเงี้ยเขากัดปากเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เขาทำได้ดีมันเกิดจากที่เราทำงานกับน้องเฟิร์สแล้วเราคิดว่าเขาเล่นตั้งแต่ตอนอ่านบทแล้วเราเห็นแล้วแหละว่าเขาอ่านแล้วมันไม่ได้เป็นคนที่พุ่งหรือว่ามุทะลุดุดันเท่ากับน้องออฟที่อ่านชอนอย่างเงี้ยเราก็หาทางปรับออกมาเบี่ยงให้มันให้ไม่หนึ่งไม่ทับลายกัน แล้วก็ไปในเฉิดฉายในสิ่งที่เขาถนัดหรือว่าอย่างน้องม่อนอย่างเงี้ยค่ะบทก็เติมให้นางเพียบเลยค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนที่จำบทแล้วท่องเรื่องเกี่ยวกับพวกกฎหมายพวกอะไรเงี้ยแล้วดีที่สุดในกลุ่มไงเพราะว่าบางคนท่องแล้วแบบอย่างสมมติน้องออฟพูดแล้วก็จะแบบมันยังไม่หนักแน่นหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าน้องออฟไม่มีความรู้นะน้องออฟเขาก็มีความรู้ด้านสังคมการเมืองอยู่ประมาณนึงอ่ะแต่พูดแล้วคาแรคเตอร์มันกลายเป็นดูแบบไม่หนักแน่นหรือว่าดูกลายเป็นใช้อารมณ์ไปอย่างเงี้ยแต่ว่าอัลมอนด์เนี่ยว่าพูดแล้วมันได้ความแบบดูเชื่อว่าเขาเป็นเด็กเก่งจริงๆส่วนกันเนี่ยมันจะติดน่ารักพอพูดแล้วลำบากต้องเอาความน่ารักออกไม่งั้นมันจะไม่กราวมันจะไม่ดูไม่หนักแน่นแล้วก็จะถ่ายบทที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหาสาระที่มันยากๆหรือว่าเป็นเด็กเนิร์ดก็เลยเอาให้แกรมไปแกรมก็เลยจะดูเป็นแบบเด็กเนิร์ดอะไรต้องไปเถียงกับนุชอะไรเยอะๆเยอะๆจะเป็นคนที่คอยให้แบ็คกราวด์ความทางวิชาการที่เกี่ยวกับเรื่องที่เราต้องการจะพูดที่เป็นหน้าที่ของแกรมที่จะต้องพูดออกมาหรือว่าถกเถียงอะไรที่มันเป็นเนื้อหาเยอะๆอย่างเงี้ยฮะก็มอนทำได้ดีก็เลยต้องให้ไปทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยส่วนออฟนี้เราก็ให้เขามูทะลุไปเลยเพราะว่าหนูเห็นรู้สึกว่าเขาเล่นแล้วมันไปในทางแบบแบดบอยแบบกล้าวใจดีมันดูคนดูไม่เกลียดเขาที่เขาทำแบบนี้ใช่แล้วยิ่งดูยิ่งหล่อเลยคุณลูกี้กลายเป็นดูแซ่บดูหล่อแบบดูหล่อแล้วหล่ออีกหล่อแล้วหล่อเล่าได้เคมีใหม่ของออฟเนี่ยแหละครับออกในรูปแบบคนละรูปแบบเลยกับที่ผลงานที่ผ่านมาส่วนน้องกันเนี่ยเราก็จะเห็นเขาว่าเขาก็ควรจะเป็นด้านตรงข้ามของออฟเนาะพอออฟได้เป็นอย่างนี้แล้วกันก็ควรจะต้องซอฟมีความที่คอยยั้งผัวไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบคำนี้เพราะฉะนั้นอีบทยับยั้งชั่งใจผัวอะไรก็จะเติมเข้ามาในทีหลังไงซึ่งตอนท้ายเนี่ยน้องๆเขาก็จะช่วงแรกเขาก็เบื่อนะเพราะว่าเดี๋ยวมากเวลาเขาไปทำงานเรื่องอื่นเขาจะสติ๊กตามบทหรือว่าไม่ค่อยมีการตัดสินแต่เราก็จะบอกว่าจะเอาไหมล่ะเอาแบบว่าถ่ายไปแล้วเธอเล่นอีกฉากหนึ่งเป็นอย่างนี้อีกฉากหนึ่งเธอพูดอีกแบบนี้ให้คนดูมันดูรู้สึกว่าอีนี้เป็นบ้าคาแรคเตอร์นี้ไม่ต่อเนื่องหรอหรือเธออยากได้อะไรที่ลึกซึ้งเพราะฉะนั้นอย่าบ่นก็ท่องไปอันใหม่ไปเล่นใหม่ไปชอบนั่นแหละครับคราวนี้เราไปถึงคำถามเรื่องโปรดักชันอย่างบ้างไหมใช่นิดนึงต้องคือเรียกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยขอเรียกว่ามันคือหนังอาร์ตแบบดาร์กๆด้วยอินดี้ด้วยคือแบบมีความชัดเจนในความเป็นศิลปะไม่ว่าจะมุมกล้องในการถ่ายทำหรือการสื่อสารใดๆก็ตามแต่อยากรู้ว่าแบบมี reference ไหมเอามาจากแนวไหนประมาณไหนคุยกันไหมยังไงก่อนถ่ายทำว่าแบบอยากให้มันเป็นแนวเนี้ย
เรื่องเนี้ยประมาณฟิลเนี้ย จริงๆไอ้หนังถ้าพูดถึงหนังที่เป็น reference อะค่ะมันก็อาจจะเป็นเรื่องแบบว่าโจ๊กเกอร์อะไรที่เราลอง ครับ ลองดูได้แล้วก็จะพูดนำเสนอเมืองที่มีความเสื่อมโทรมอะไรบางอย่างใช่ไหมแต่ว่าเราก็ไม่ถึงขั้นว่าไปนั่งก๊อปช็อตโจ๊กเกอร์มา เพราะว่ามันเป็นคนละเรื่องละโลกอยู่แล้ว แต่ว่าตอนถ่ายเนี่ยค่ะมันเป็นช่วงที่นุชชี่เพิ่งถ่ายหนังเรื่องซีรีส์ของ HBO เสร็จไปคือเรื่อง Forbidden อย่างเงี้ยเรื่อง Forbidden ซึ่งเขาก็จะ Forbidden ถ่ายมันเป็นซีรีส์ออริจินอลภาษาไทยเรื่องแรกของ HBO แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ออนเดี๋ยวจะออนเร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นครึ่งปีอะไรประมาณนี้เรายังพูดไม่ได้ก่อนเพราะว่าทางเดี๋ยวทางเขาจะเป็นคนแจ้งมาว่าเขาจะออนเมื่อไหร่แต่ว่าคือเราถ่ายซีรีส์เรื่องนั้นมาแล้วเราก็โปรดักชันมันก็เราก็ลองปกติอะค่ะตัวดิชี่เองถ่ายหนังอาร์ตมาเนี่ยมันก็จะเป็นมุมมองแบบเขาเรียกว่ามันมีความเป็น objective อะค่ะคือเป็นมุมที่เหมือนเฝ้ามองเป็นมุมที่ให้คนดูเฝ้ามองตัวละครอย่างเช่นเรื่องมาริลาหรือว่าอุณการอย่างมาริลานี่มันจะเป็นมุมนั้นชัดเจนหน่อยเพราะว่ามันว่าด้วยหนังด้วยตัวมันเองก็เป็นการว่าด้วยการทำสมาธิคือการทำสมาธิเราก็เหมือนจะต้องเพ่งใช่ไหมฮะเพ่งมองพิจารณาเพราะฉะนั้นภาพเนี่ยมันก็จะชวนให้คนดูแบบเพ่งมองพิจารณาแต่ว่าพอเรื่องนี้มันจะไม่ใช่เรื่องนี้มันจะเป็นมุมที่มันเป็นแบบแบบ objective มากอะก็คือไม่ใช่เป็นมุมที่เป็นแบบ subjective มากก็คือเป็นแทนสายตาตัวละครแล้วก็เข้าไปใกล้เห็นสีหน้าตัวละครซึ่งมันเป็นมุมที่มันเป็นซีรีส์ต่างประเทศที่เขานิยมใช้กันน่ะมุมนี้มันก็เลยเป็นมุมที่ถ่ายนักมีก็เลยใช้มุมภาพลักษณะนั้นเป็นแบบ subjective แบบมากๆประเภทแบบตั้งกล้องใกล้อยู่อย่างนี้หรือว่าแทนสายตาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยให้มุมภาพที่มันไม่เหมือนกับซีรีส์เรื่องอื่นด้วยแล้วก็ประกอบกับที่ว่าตัวดิฉันเองก็จะชอบเลือกมีเวลาทำงานโปรดักชันมันจะมีเอสเธติกบางอย่างที่เราจะเลือกในสิ่งที่เราชอบโปรดักชันที่มันมีความรกร้างบางอย่างมันมีรายละเอียดมี texture บางอย่างมันมีดีเทลเยอะๆเพื่อให้คนดูเนี่ยดูแล้วชวนคิดไปต่างๆนานาอย่างเงี้ยมันก็จะประกอบกันออกมากับการถ่ายทำลักษณะเนี้ยฮะก็เลยออกมาเป็นอย่างนัดมีออกมาซึ่งทีมงานก็ช็อกอยู่นะเพราะว่าเราอัดแอปกองถ่ายหนังแบบสเกลอินเตอร์เนชั่นแนลมาไงแบบถ่ายแบบนี้อย่างเงี้ยมุมกล้องเดี๋ยวมากเขาก็จะชินการใช้2 กล้องอะไรอย่างเงี้ยบางทีของเราส่วนใหญ่ประมาณ 70-80% จะเป็นแบบกล้องเดียวนักแสดงก็ช็อกในวันแรกๆเพราะว่าต้องเล่นหลายรอบแล้วมุมก็เยอะไปหมดคือซีรีส์อย่างตอนเราถ่ายต่างประเทศเนี้ยซีรีส์เขาจะต้องมีความไดนามิกอะค่ะถ้าเราสังเกตซีรีส์ต่างประเทศคือบล็อกกิ้งเขาจะไม่มายืนนิ่งๆแล้วคุยกันจะน้อยมากเว้นแต่ว่าเป็นเรื่องที่คุยแบบซีเรียสแบบอะไรจริงจังอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเรื่องปกติก็จะเดินคุยบ้างหรือไม่ก็พอคุยไปถึงบีทหนึ่งก็จะมีการเปลี่ยนบล็อกกิ้งเดินไปรับอีกมุมหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งเรื่องของน็อตมีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำอย่างนั้นได้ประมาณ 80% คือเดี๋ยวตัวละครก็จะเดินคุยกันเป็นหนังเด็กผู้ชายเดินไปเดินมาอะไรเงี้ยแล้วมันก็ต้องรับหลายมุมไงเพราะว่ากล้องมันก็ต้องไปรับมุมนั้นเพราะว่าจะรับหน้าอันนี้อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้การถ่ายทำเนี่ยมันมีความยากกว่าปกติที่เราถ่ายซีรีส์อื่นๆนะฮะกล้องเดียวด้วยเหรอครับคุณนุชชี่จริงๆมี2 กล้องค่ะแต่ว่าโดยมากก็เราก็จะถ่ายกล้องนึงส่วนใหญ่ในบางมุมมันจะเป็นกล้องเดียวคืออาจจะต้องอธิบายผู้ชมนิดนึงอะค่ะว่าเมื่อเราถ่าย2 กล้องเนี่ยหลักการก็คือว่ามันตัวละครคุยกัน2 คนใช่ไหมฮะกล้องหนึ่งก็รับหน้าอีกฝั่งหนึ่งกล้องหนึ่งก็รับหน้าอีกฝั่งหนึ่งมาถูกไหมฮะทีนี้ถ้าเราต้องการมุมที่มันเป็นแบบแอบมองอ่ะมันได้ก็คือกล้องก็ต้องไกลๆแล้วก็ซูมเข้ามาถูกไหมฮะมันก็กล้องมันก็ถ่ายไม่ติดกันแต่ถ้าเราต้องการมุมที่มันเป็นแบบ subjective หรือแบบใกล้มากๆเช่นเราตั้งอยู่ตรงเนี้ยมันก็เท่ากับว่ามันถ่ายอีกกล้องหนึ่งไม่ได้เพราะมันจะติดกล้องนี้ไปด้วยมันก็เลยต้องใช้กล้องเดียวกันแล้วกล้องเดียวจะเป็นส่วนใหญ่ถ้าเราต้องการภาพที่ให้ลักษณะอย่างเงี้ยเช่นภาพที่ใกล้มากใกล้หน้าให้เห็นสีหน้าหรือว่าภาพที่มันเป็นฟอนต์หน้ามากๆให้เห็นสีหน้าชัดๆอย่างเงี้ยก็จะถ่าย2 กล้องไม่ได้เพราะว่ากล้องฟอนต์หน้ามันคือกล้องมันก็ต้องอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะอีกกล้องหนึ่งมันก็รับอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้แล้วไงเพราะมันจะบังเกิดมันก็เห็นกันขนาดถ้าเป็นกล้องถ่ายเหมือนถ่ายละครทีวีมันก็ต้องเฉียงซะหน่อยนึงซึ่งก็จะไม่ได้มุมภาพลักษณะนี้อันนี้ไม่รู้อธิบายแล้วเทคนิคเข้าไปหรือเปล่าไม่น่าจะอันนี้ชอบครับชอบก็ง่ายๆว่าช่องนี้มันเข้าเฟรมอ่ะอีกกล้องมันจะเข้าเฟรมมันจะโผล่มันก็ติดไปด้วยสามารถดู reference ได้จากbehind the scene ตอนล่าสุดครับ
ที่เขาจูบกันแล้วกล้องไปแทบจะชนหน้าของชอนแล้วไว้อยู่แล้วก็จะเข้าใจว่าพี่นุชชีหมายถึงว่ามันอีกกล้องมันรับไม่ได้จริงๆเพราะมันจะติดตากล้องอีกคนเข้าไปในภาพด้วย คือเราก็ได้เรียนรู้จากการที่ถ่ายของให้ถ่ายซีรีส์ให้ HBO เลยค่ะว่าต่างประเทศเนี่ยเขาเอาคุณภาพแบบนี้ไงมันเหมือนการถ่ายหนังทีนี้ถ้าเราทำซีรีส์ไทยแล้วproduction value หรือว่าการถ่ายมุมภาพมันไม่ได้อารมณ์มันไม่ได้เข้าไปใกล้แบบเนี้ยมันก็สู้เขาไม่ได้อ่ะ เรารู้สึกว่าเราก็ต้องทำแบบนี้ไงแต่ว่าโอเคมันอาจจะทำให้ต้องวางแผนจัดการการถ่ายทำที่ละเอียดละออขึ้นหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้มีวันถ่ายเยอะเท่าเขารวมทั้งเราอาจจะต้องเพิ่มวันถ่ายจากปกติซีรีส์ก็จะถ่ายกัน2 วัน2 วันครึ่งของเราก็ต้องเป็นแบบ3 วันอย่างเงี้ยฮะซึ่งก็ต้องเป็นเรื่องของงบประมาณอะไรที่ต้องmanage จัดการกันให้รัดกุมให้ดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ยสุดเนาะถ้าอย่างลองนับดีๆอย่างเช่นใน EP 1ท้ายสุดอะค่ะมันจะเป็นซีนที่ทุกคนทุกตัวละครเนี่ยอยู่รวมกันหมดในอู่แล้วก็จะเป็นการที่ขี่มอเตอร์ไซค์ที่จะไปภารกิจแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะดิฉันก็นั่งอยู่หลังมอนิเตอร์ฉันก็ติ๊กเลยค่ะมีทั้งหมด24มุมค่ะ24มุมอาจจะให้ลองไปนับดูก็เพราะว่าพี่นุชชีเขาก็จะแบบว่ามันต้องอารมณ์แบบนี้นะมันต้องแบบไปพุ่งไปข้างหน้านะมันจะต้องเห็นหน้าปัดนะมอเตอร์ไซค์มันจะต้องเห็นนี่มุมนี้รับมุมนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยค่อนข้างที่จะจบพาร์ท 1ได้มี power มากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ต่างประเทศก็ถ่ายกันอย่างนั้นจริงๆนะเพราะเรารู้เลยว่าคือพอเราถ่ายแบบอย่างที่เราเคยทำเนี่ยทางโชว์รันเนอร์หรือว่าทางของต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะติงมาว่าคุณถ่ายอันนี้เพิ่มให้ผมหน่อยคุณถ่ายอันนั้นเพิ่มให้ผมหน่อยฉันอยากให้ใกล้กว่านี้ถ่ายอย่างเงี้ยเราเข้าใจเลยว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ซีรีส์ต่างประเทศเขาทำอ่ะทีนี้เราก็ต้องทำบ้างไม่งั้นเราก็จะสู้เขาไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวขนาดนั้นหมายถึงว่ามันก็มีวิธีการถ่ายที่อาจจะใช้มุมน้อยปล่อยนิ่งได้บ้างในหนังบางเรื่องแต่ว่าอันนี้ในเนื้อหนังมันเป็นทริลเลอร์อยู่หน่อยมีซัสเพนส์เป็นดราม่าเข้มข้นอย่างเงี้ยมันก็การใช้มุมพวกนี้มันก็เป็นคนดูจะคาดหวังที่จะได้เห็นอยู่แล้วเราถ่ายไม่ได้เดลิเวอร์ส่วนนี้ไม่ได้มันก็ทำให้อารมณ์มันก็พร่องไปดีมากถือว่าเป็นความโชคดีของคนดูที่ได้ดูซีรีส์คุณภาพดีแล้วก็เห็นเพราะว่ามุมกล้องที่ใส่มาอย่างที่น้องหนูเล็กพูดเมื่อกี้แบบเห็นหน้าปัดมอเตอร์ไซค์เห็นคนเดินไปเห็นนู่นเห็นนี่คือเราเห็นแล้วพูดถึงด้วยในตอนที่ดู React Recap เราก็พูดถึงกันว่าแบบเฮ้ยเราเห็นซีนเหล่านี้ที่ใส่เข้ามาที่โดยปกติซีรีส์ไทยเราจะไม่เห็นซึ่งขอบคุณมากที่ทำให้เราได้ชื่นชมผลงานดีๆนะคะแต่การที่จะขนาดนี้ได้พีโปรทำขนาดไหนพีโปรแบบว่าเตรียมตัวกันขนาดไหนถึงขั้นต้องเขียนสตอรี่บอร์ดเลยไหมถึงแบบเข้าใจเพราะว่าพวกเนี้ยเฟรมแบบคิวจะแหกมากเพราะว่า24เทค24มุมถ่ายกันทั้งวันไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาทำขนาดนั้นเป็นเรื่องน่าเสียใจมากเพราะว่ามันอย่างที่ว่าเพราะว่าสถานการณ์โควิดใช่ไหมครับมันทำให้ทุกคนออกกองไม่ได้แล้วมันต้องอั้นมาออกกันตอนช่วงปลายปีอะค่ะซึ่งพอช่วงปลายปีเนี้ยซีรีส์ต้องออนตอนช่วงปลายปีด้วยช่วงเดือนธันวาเราก็มีเวลาถ่ายเนี้ยประมาณ2 เดือนหรือว่าเตรียมงานเนี้ยประมาณไม่เกินเดือนนึงมันแทบจะไม่ทันอยู่แล้วอะค่ะพอเราไปนั่งในโลเคชันเนี้ยเราก็จะนึกไม่ออกคือกว่าที่จะดูจากบทแล้วปรับจากบทให้ได้บล็อกกิ้งที่คอนวินซิ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็แทบจะไม่ค่อยได้เลยอะค่ะแต่ว่าเราใช้วิธีนี้ค่ะเราก็จะใช้ช่างภาพที่เห็นใน behind the scene ล่าสุดนั่นแหละค่ะคนที่ใส่เสื้อลายดอกๆนะก็เป็นหนึ่งใน key person สำหรับที่ทำให้ภาพมันออกมาได้อย่างที่ต้องการเพราะว่าเขาเป็นช่างภาพที่ถ่ายสารคดีมาคือถ่ายเป็นเชิงข่าวเชิงสารคดีมาหมายความว่าเขาจะมีความแข็งแรงมากในการที่จะแฮนด์เฮลกล้องได้ทั้งวันแล้วก็มีความนิ่งคือจะเห็นสังเกตว่าเราจะใช้กล้องที่ตามตัวละครแฮนด์เฮลได้เยอะคือถ้าเป็นต่างประเทศเรามีงบเยอะเราอาจจะใช้ Steadicam ได้ไงแต่เราไม่มีนะเราต้องใช้คนที่มีทักษะการแฮนด์เฮลกล้องที่ถือตามตัวละครเนี่ยที่มีความเชี่ยวชาญ specialist มาเลยซึ่งช่างภาพคนนี้ก็ชื่อสิงห์นะครับจริงๆก็เป็นเหมือน camera operator เนี่ยเขาก็จะทำให้การถ่ายทำเนี่ยมันทำให้เร็วขึ้นได้ Director of Photography คือพี่เฉาก็จะดูภาพรวมแสงอะไรเงี้ยคือนี่คือผู้กำกับภาพแล้วก็มีช่างภาพอีกตำแหน่งหนึ่งแล้วก็ช่างภาพเนี่ยคนนี้จะเป็นคนคอยดู operate กล้องซึ่งก็ทำให้เราสามารถถ่ายทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าเราไม่ต้องตั้งขาแบบไม่ต้องเสียเวลาเซตอัพกล้องนานเพราะว่าเขาสามารถที่จะถือแล้วนิ่งแล้วถ่ายเลยเดินไปตรงนี้ถ่ายเลยแล้วก็
สามารถที่จะมีร่างกายที่แข็งแรงมีร่างกายที่สูงพอที่จะแบบว่ารับมุมข้ามไหล่นักแสดงที่สูงเช่นออฟเนี่ยสามารถที่จะขึ้นไปสูงกว่าเขาได้แล้วถ่ายลงมารับหน้ากันที่ตัวเล็กกว่าได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นงานที่ต้องแบบสเปซิฟิกหาคนที่ให้เหมาะสมกับเนื้องานนะฮะ ตัวเขาคือขา ที ตั้ง นี้ กล้ เรา อง ขาทั้งกล้องจริง เราเรียกกันว่าพี่สิงขาปลอมค่ะ เซดี้แคมพอนิ่ง จริง มาก เรียกกันว่าพี่สิงขาปลอม เพราะว่านิ่งมากเป็นคนที่ยืนได้ทั้งวันเก่ง เพ มา ราะว่าก เขามาสายนี้โดยตรงอยู่แล้วเพราะด็อกิเมนทารีมันจะไปตั้งขาไม่ได้มันต้องถ่ายเลยแล้วมันกล้องมันต้องไม่สั่นไหวมากจนกระทั่งว่ามัน ดูแล้ว ทำให้ ปวดหัว ดูแบบฉันอ้วกแตกมันก็อาจจะมี ใช่ บาง ใช่ ที ใช่ แตกบ้างก็มีเพราะว่ามันอาจจะเราถ้าเรามีอุปกรณ์การถ่ายทำหรือเราอาจจะเลือกเอาไปใช้ในซีนอื่นๆที่สำคัญกว่านั้นอะไรเงี้ยมันไม่สามารถได้ทุกอย่างที่เราต้องการอยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยมีพี่สิงห์เนี่ยคอยช่วยถ่ายให้ได้ภาพอย่างที่ต้องการ แล้วก็ได้ในเวลาอันสั้นและรวดเร็ว คุณนุชิตร่วมงานกับพี่ช่างภาพคนเนี้ยพี่ชื่ออะไรคะสินนะคะ สิ่งเนี้ พี่ ย สิงห์ พี่สิงห์ สิงห์ ร่วมงานกันมา หีบกะลัน จริงๆก็เพิ่งมาร่วมงานกันที่ถ่ายกับ HBO เนี่ยค่ะ อืม เพราะว่าทางตอนถ่ายเรื่อง Forbidden นี่ก็หนักเหมือนกันเพราะว่าต้องไปอยู่ในป่า อันนั้นยิ่งยากใหญ่เลยเพราะว่าพื้นมันไม่เรียบด้วยไงอันนี้ถือว่าหมูสำหรับเขาเพราะว่าพื้นเรียบ อันนั้นมันเป็นพื้นหินพื้นเถาวัลย์พื้นไม้พื้นดินอะไรอย่างเงี้ยยวบยากก็ต้องอย่างนี้เหมือนกันก็ต้องแฮนด์เฮลตามหรือว่า steady cam ตามอะไรอย่างเงี้ยเยอะเหมือนกันค่ะแต่เราก็รู้สึกว่าจะให้ได้ภาพที่ถ่ายได้เร็ว แล้วก็สามารถจะได้ภาพที่อยากได้ต้องการก็จะต้องมีคนที่เชี่ยวชาญเหมาะกับแต่ละโปรเจกต์แต่ไม่ได้เรื่องหน้ามันอาจจะอีกแบบหนึ่งแล้วแต่การดีไซน์ภาพก็ได้ อันนี้แล้วแต่เรื่องเนาะโอเค ครับก็เท่าที่ดูมาตอนนี้ก็กี่ EP 8 EP ใช่ไหม8-9 EP เข้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มันมีภาพบางภาพแหละที่แบบว่าดูแล้วแบบมันว้าวมากทั้งด้านการแสดงเรื่องเทคนิคอะไรต่างๆนะก็คือจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้คือฉากที่แบบว่านักแสดงไปกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆกระโดดข้ามซอกตึกเข้าไปเนี่ยแบบว่ามีแก็บช่องว่างตรงนี้ให้กระโดดข้ามกันไปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคนดูทุกคนก็มีการแบบว่าตีความแล้วแต่ละคนก็ตีความว่าอาจจะหมายถึงอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยอยากจะฟังจากผู้กำกับอยากฟังจากทีมบทบ้างว่าตอนที่เขียนบทตอนนี้หรือการกำกับตรงเนี้ยเราคิดว่ามันมีสัญญาในการที่จะสื่ออะไรบ้างครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหมีการแบบลงทุนเหมือนกันแบบใช้สลิงเลยหรือเปล่าในเรื่องโปรดักชันอะไรอย่างเงี้ยครับเอินกันมาเลย ทีเดียวทั้งข้ามสิ่งกีดขวางและข้ามตึกเนี่ยเอาในมุมผมก่อนแล้วกันครับผมเป็นคนชอบดูอะไรแบบผาดโผนและทีนี้เนี่ยมันก็เหมือนแบบคนพวกนี้มันต้องไปทำอะไรที่แบบถอยหลังไม่ได้ทีนี้มันถอยหลังไม่ได้มันจะมีแบบกลุ่มคนที่อังกฤษอยู่ใน YouTube ชื่อ Storraw เผื่อไปเซิร์ชกันแล้วนะครับเขาจะเป็นคนที่เป็นที่มาของการกระโดดข้ามต่างๆกระโดดไปในเสาที่อยู่กลางน้ำซึ่งที่อังกฤษมันจะมีเสาแบบนี้เยอะมากแต่ในไทยหายากมากครับตอนเขียนบทเนี่ยเรามีเรฟเฟอเรนซ์จากเขาซึ่งเขาเคยไปร่วมงานแปะหัวอย่างงานเรื่อง Six Underground ของ Netflix เขาก็เคยไปร่วมมาแล้วคือเขาแบบไปเล่นตัวเป็นสแตนด์อินให้ในการกระโดดบนตึกอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็จะมาเปรียบกับแก๊งเด็กพวกนี้ที่แบบไม่ว่าฉันจะทำอะไรฉันต้องแบบเล็งไปที่เป้าหมายอะไรเงี้ยบางทีมันแบบต้องทำเลยถ้ามัวแต่ลังเลก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นสิ่งที่ผมเสนอแล้วพี่นุชชี่น่าจะเห็นว่ามันน่าจะทำภาพที่สวยได้แล้วมันก็มีความหมายสื่อไปในทางที่แบบเราต้องการว่าพุ่งไปหาเป้าหมายอะไรประมาณนี้ครับหนูเล็กมีอะไรพูดไหมคะค่ะก็นั่นแหละค่ะก็ความจริงมันก็เป็นความคิดมาจากพี่เอ็มอะไรที่มันแบบว่าโลดโผนโจรทยานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความแบบว่าเขาจะมีความเป็นแบบผู้ชายอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าก็มันน่าตื่นเต้นดีกว่าแบบว่าเฮ้ยเรามานั่งพูดว่าเราจะพุ่งไปข้างหน้านะพวกเราทุกคนไปบีไปอะไรเงี้ยการที่มันมีกิจกรรมอะไรเงี้ยมันเป็นการแล้วก็เป็นการฝึกฝนของกลุ่มนี้ด้วยว่าเฮ้ยอยู่ๆเขาจะแบบมาเก่งมันจะมาแบบไปสนิกไปตรงนู้นตรงนี้ได้ยังไงถ้าเขาแบบขาดการฝึกฝนตรงนี้มาอะไรเงี้ยก็เพิ่มเป็นเหมือนแบบเหตุและผลของตัวละครไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆเราดูฉากเนี้ยเราก็มันยากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันหาโลเคชั่นอย่างที่คุณเอมบอกว่าในเมืองไทยมันก็ไม่ค่อยมีอ่ะแล้วก็ให้โลเคชั่นไปหาเสากลางน้ำมาสิครับอย่างเงี้ยมันก็เยี่ยมันก็แบบเขาก็หากันไม่ได้อ่ะเขาไงอ่ะใช่ไหมโลเคชั่นมันแบบอะไรอ่ะเสากลางน้ำที่โดดออกไปได้มันมีหรอ
เขาบอกลองดูสะพานที่มันสร้างไม่เสร็จไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปหามาหลายที่มันก็ไม่มีอยู่ดีอ่ะมันก็ยากมากเลยก็สรุปก็ได้เป็นในท่าเรือแต่ว่าโลเคชั่นในบรรดาฉากพวกเนี้ยค่ะมันเนื่องจากว่ามันบางทีมันก็ไม่ตรงที่เรา100%บางทีมันอาจจะกว้างมากเกินไปบ้างบางทีมันก็แต่ว่าแคบไปแล้วเราว่ามันก็ไม่ได้อารมณ์อย่างเงี้ยหรือมันเราก็เลือกที่มันรู้สึกมันใกล้เคียงที่สุดแล้วกันแล้วน้องๆเขาก็โอเคเขาก็ไปเรียนฟรีรันนิ่งกันมาเขาก็จะได้ในหลายฉากแต่ว่าการที่ให้น้องๆเขาไปกระโดดแบบว่าข้ามอะไรแล้วแบบเดี๋ยวตกตึกเราไปตายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับมันก็ต้องมาด้วยแห่กันมาด้วยสลิงด้วยอะไรอย่างนี้ทั้งนั้นแหละเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเซฟตี้อะค่ะที่พอมันมีสลิงอะไรเข้ามามันก็เลยก็ดูต้องเป็นลงทุนแบบอย่างนั้นแต่จริงๆเราคิดอะตอนตัดต่อก็รู้สึกว่าจริงๆเราน่าจะเลี่ยงมุมให้มันดูสมจริงขึ้นดีไหมแต่ว่าอันนี้มันก็ที่ตัดไปมันก็มีความหวือหวาเอนเตอร์เทนนะฮะคือแบบดูแล้วมันก็จะกึ่งเอ๊ะดูแบบเหมือนหนังซูเปอร์ฮีโร่หรือเปล่าเหมือนหนังจีนหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็เป็นเอนเตอร์เทนเมนต์แวลูที่ใส่เข้าไปก็ได้เพราะว่าไหนๆก็ถ่ายมาแล้วแต่จริงๆถ้าเกิดพูดถึงว่าด้วยสมมติเราเป็นทำหนังอาร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็คงจะแบบว่าตัดออกดีกว่าตรงนี้เราไม่ให้เห็นกระโดดปุ๊บแล้วเราก็ไปถึงเลยอะไรอย่างนี้แต่เดี๋ยวโปรดิวเซอร์ก็จะมาตอบว่าแบบทำไมเธอถ่ายลงทุนไปเยอะๆทำไมเธอไม่เอาออกมาโชว์เลย เข้าใจมุมเลยคือถ้าเกิดสมมติไม่เห็นแบบเผินมาหล่อๆแล้วตัดปุ๊บมันก็ดูสมจริงแต่พอใส่มากับมันได้รสชาตินะตอนดูเนี่ยว่าเฮ้ยแบบว่าเราแบบแกงน้องคนน้อยมากอ่ะคนอื่นโดดมาอย่างนี้แล้วน้องกันโดดมาแบบแกงกันสุดๆโอ้ยจริงๆกันเนี่ยเป็นคนที่โดดได้ดีมากรองจากม่อนเขาเป็นนักกีฬาอยู่แล้วเขาโดดเขามีพื้นฐานตรงนี้มากกว่าคนอื่นอยู่แล้วเนี่ยเขาจะโดดได้ท่าที่แบบดูสมจริงเนาะแต่ว่าน้องกันเนี่ยเป็นคนที่โดดแล้วแบบได้ท่าถ้าเอาท่าเท่นะเขาก็จะโดดท่าเท่มากได้เลยแต่ว่าในบทเขาต้องเป็นแบบแนวน่ารักเนี่ยซึ่งจริงๆน่ารักนี่เพราะนั้นก็คือโดดแล้วก็ยากเหมือนกันเพราะมันต้องแบบปัดปลายกลางอากาศอะไรอย่างเงี้ยใช่กันเก่งมากนะคะกันตั้งแต่ที่เรียนตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะกันก็จะชอบพูดว่าแบบพี่จะทำได้เหรออะไรเงี้ยแต่เขาก็จะเป็นคนแรกที่แบบว่าทำได้แล้วก็ทำได้สวยมากเพราะเหมือนกันจะมีความแบบซนๆอยู่แล้วเขาก็จะชอบแบบพี่นุชชี่แล้วก็จะชอบปีนป่ายอะไรของเขาไปก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าตอนถ่าย WR เขาก็ปีนกำแพงตั้งไม่รู้กี่รอบอุ้ยพอมาเรื่องนี้ได้บ่นใหญ่พี่ละตบอ้าวหยุมหนึ่งแล้วนะอันนี้หยุมหนึ่งอยากจะหยุมหัวมากที่ถามเมื่อกี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันก็มีส่วนหนึ่งที่คุณเอ็มพูดนะมันมีต้องตีความตรงนี้ด้วยว่าต้องการจะสื่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆแล้วตอนที่ดูมานึกถึงหนังฝรั่งเศสลุคเบซงอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องที่พูดถึงคนชายขอบนี่แหละบงเลียร์เทสหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีการแบบว่ากระโดดข้ามตึกนู่นนี่นั่นโน่นแต่เขาก็จะแตกต่างจากเรื่องนี้นะเพราะว่ามันจะออกมาเป็นแนวแบบประมาณบึกบึนอะไรอย่างเงี้ยเน้นความเข้มแข็งมีความแกร่งอะไรอย่างเงี้ยแบบเรื่องนี้มันก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งอะนะตัวละครแต่ละคนที่กระโดดข้ามมาก็เลยเป็นพวกแมวกระโดดข้ามตามหลังคาไงพิจารณาการเป็นแนวน่ารักอ่ะใช่ออกแนวน่ารักมากกว่าแนวบึกบึนส่วนตัวผมชอบเพลงจังเลยครับเพลงที่เลือกเข้ามาโอ้โหมันถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะแล้วก็วอลลุ่มที่มาเนาะโอ้โหแบบยิ่งตอนที่แบบว่าเปิดซีนหรืออะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันเท่จังเลยครับอยากรู้ไปเลยครับว่าแบบว่ามายังไงคือต้องเป็นคนฟังเพลงเยอะมากแล้วการเลือกแต่ละเพลงออกมานี่มันยังไงครับคุณนุชชี่ครับคือจริงๆก็เป็นคนฟังเพลงเยอะอยู่แล้วเพราะน้องๆน้องๆแสดงหลายคนก็แบบพี่นุชชี่ขอเพลย์ลิสต์หน่อยฉันชอบเพลงชอบซาวด์แทร็กอยากรู้ว่าเธอฟังเพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็ไม่ได้เราก็ฟังสะสมมาตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นน่ะนะคะมันก็ฟังแบบทั้งหมดแล้วคลาสสิกบ้างนิวเอจบ้างฟังมารายแครีดีว่า everything แต่ว่าคือเราเป็นคนชอบฟังดนตรีแบบอาจจะเพราะว่ามีความรู้ด้วยดนตรีด้วยมั้งครับเพราะว่าเราก็จะเป็นคนชอบฟังแล้วแยกเนี่ยว่าเขาใช้อะไรบ้างซาวด์เป็นอะไรบ้างอย่างเงี้ยแล้วก็เราอาจจะเป็นเพราะเราต้องบรีฟกับคอมโพเซอร์บ่อยเราต้องคุยภาษาดนตรีกับเขารู้เรื่องว่าใช้บันไดเสียงอะไรหรือว่าจะอยากใช้เครื่องอะไรเครื่องเป่าเครื่องสายชนิดไหนแบบไหนงานอะไรยังไงก็ทำให้เราฟังดนตรีไปเยอะๆเรื่อยๆฮะแล้วก็พออาจจะไม่ได้มีความรู้ลึกมากหรอกแต่ก็มีเทสมีรสนิยมที่เป็นเฉพาะตัวว่าชอบแนวนี้อะไรเงี้ยส่วนเพลงที่มาอยู่ในรถมีเนี่ยจริงๆมันก็มาจากไลบรารีนั่นแหละค่ะ
เพราะว่า อืม เราไม่ได้มีเรื่องงบในการคอมโพสดนตรีประกอบเนี่ยคือถูกตัดออกไปเลย เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ก็ต้องใช้ไลบรารีแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไลบรารีที่เป็นสำหรับเลือกเพลงมาประกอบในงานคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันพัฒนาขึ้นมากอะอย่างไลบรารีที่เราใช้สำหรับ Not Me ส่วนใหญ่ก็จะมาจาก Artlist ซึ่ง Artlist มันก็จะเหมือนเป็นแพลตฟอร์มที่แบบว่ามีศิลปินอิสระอะไรเอางานเข้ามาให้เราฟังแล้วเราก็สามารถที่จะเลือกมาประกอบในงานของเราได้ ซึ่งเราก็จ่ายค่าลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นรายปีเนี่ยมันก็จะมีเพลงให้เลือกเยอะมากเลยแล้วก็ต้องนั่งฟังไปว่าจะเพลงนี้แบบนี้ต้องดูเนื้อร้องว่ามันตรงไหมหรือว่าถ้าเนื้อร้องไม่ตรงเอาแค่ดนตรีแล้วก็มีเพลงให้เลือกตั้งแต่แบบที่เป็นแนวแบบคลาสสิกซิน e มาติกสกอร์หรือเป็นแอมเบียนเป็นร็อกเป็นป๊อปเป็น R&B เป็นฮิปฮอปเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเลือกมันแล้วก็เอามาประกอบในในซีรีส์ครับ อืมเฟี้ยวมาก มันจะน่าตกใจนะเพราะว่าพอเราหลังๆพอเรานึกถึงเพลงไลบรารีมันจะรู้สึกว่าคุณภาพการแต่งอะไรเงี้ยมันจะไม่น่าจะดีมากซาวด์มันไม่น่าจะดีมากใช่ไหมฮะ ใช่ แต่ ใช่ ว่า ใช่อันนี้คือผมยังงงเลยเนี่ยว่าคุณนุชเอามาจากไลบรารีเหรอครับโอ้โหแบบ ใช่จริงๆจริงๆในมันก็เป็นแพลตฟอร์มดีกว่าอย่าเรียกว่าเป็นไลบรารีแบบที่เราคุ้นชินเลยเพราะไลบรารีอย่างที่เราคุ้นชินมันจะมีเพลงที่แบบเราซื้อเหมามาแล้วเราก็มาเลือกใช่ไหมฮะมันก็แต่ละเรื่องมันก็ใส่ซ้ำไปซ้ำมาอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นอย่างนั้นอันนี้มันเป็นเหมือนแพลตฟอร์มออนไลน์ที่แบบว่ามันก็มีศิลปินหลายๆที่หลายๆคนจากทั่วโลกเขาก็คอมโพสเพลงออกมาแล้วเขาก็เอาเพลงนั้นมาลงให้ฟังให้เลือกใช้ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นการโปรโมทงานเขาด้วยเขาก็อาจจะได้เงินส่วนแบ่งจากค่าลิขสิทธิ์ที่เราจ่ายรายปีด้วยอะไรเงี้ยมันก็เป็นวินวินกันทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วพอเราฟังไลบรารีเพลงเหล่านี้รู้สึกมันซาวด์ดนตรีมันดีมากเลยอ่ะคือบางเพลงมันก็อัดแบบออร์เคสตราจริงมาเลยเว้ยเครื่องสายอะไรก็แบบแน่นบรัสแบบชนะเครื่องเป่าอะไรแบบชนะเลิศมากคอมโพสอะไรก็ไม่ได้ดูแบบไก่กาเลยนะเหมือนแบบมีความซับซ้อนโซฟิสติเคทแบบดีมากๆอะไรเงี้ยมันอยู่ขึ้นที่ว่าเราจะเลือกหรือเปล่าแล้วก็มันอยู่ที่ว่าถ่ายหนังออกมาแล้วพอเอามาประกอบกับเพลงเหล่านี้แล้วมันเข้าหรือเปล่าด้วยอย่างของเรามันก็ถ่ายแล้วมันอาจจะมีเอสเตติกเฉพาะมีสุนทรียะบางอย่างอย่างเงี้ยภาพอย่างที่เราทำออกมาแล้วมันก็สามารถไปได้กับซาวด์ดนตรีแบบนี้อย่างเงี้ยแล้วก็เลือกมาให้ตรงเท่านั้นเองเราก็เลยยังเป็นห่วงคอมโพเซอร์รุ่นใหม่ๆอยู่เลยว่าต่อไปถ้าเกิดคนเขาไปใช้ไลบรารีแล้วมันได้เพลงคุณภาพขนาดนี้เนี่ยคอมโพเซอร์ถ้าเกิดแต่งออกมาแล้วหรือว่าเงินโปรดักชันทำเพลงไม่ถึงเนี่ยมันจะสู้เพลงในไลบรารีไม่ได้เอานะว่าตอนนี้เราเลยคิดอยู่ว่าถ้าเกิดเราจะคอมโพสสกอร์ดนตรีประกอบสำหรับซีรีส์หรือภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเนี้ยมันต้องมีงานเผื่องบสำหรับการทำโปรดักชันให้ดีด้วยโปรดักชันหมายถึงโปรดักชันของดนตรีอะค่ะเช่นอาจจะต้องเปิดออเคสตราจริงอัด voice จริงๆหรือต้องไปอัดต่างประเทศวงออร์เคสตราต่างประเทศให้ได้ซาวด์ที่อย่างที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะสามารถที่จะแข่งกับเพลงมิวสิกในมิวสิกไลบรารีในยุคปัจจุบันได้แต่โอเคการแต่งดนตรีประกอบมันก็มีข้อดีตรงที่ว่ามันจะมีความยูนิคใช่ไหมครับมันจะได้เอกลักษณ์แน่นอนว่าเราทำออกมาแล้วเนี่ยมันสำหรับมูดของเราเรื่องของเราเฉพาะของเราไม่ได้คนไม่สามารถเอาไปใช้ซ้ำๆๆๆกันได้อย่างเงี้ยแต่มันเจ๋งมากเลยครับที่เลือกเพลงที่เป็นภาษาอังกฤษมาประกอบหรือเปล่าเพราะว่าเราไปหาจากไลบรารีมาหรือว่าจริงๆก็คิดไว้อยู่แล้วแบบอยากให้มันมีฟีลอินเตอร์หรืออะไรประมาณนี้ไหมคะจริงๆก็หนึ่งก็เพราะว่าในไลบรารีก็ไม่ค่อยมีเพลงภาษาไทยด้วยส่วนหนึ่งแล้วเราจริงๆแต่ถามว่าเราสามารถเลือกเพลงจากของแกรมมี่มาได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะฮะในการที่จะทำแล้วเราฟังแล้วเราคิดว่าเอาเพลงอันนี้มาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราตอนเราฟังในไลบรารีเนี่ยเราคิดว่ามันก็ทำไมคนนี้เขาร้องดีจังเลยอ่ะอย่างกับแบบว่ามันเสียงเขาได้อ่ะเราก็เอามาประกอบเลยไม่ลังเลไปเลยแล้วมันก็อาจจะไปกันได้กับเอสเตติกในเรื่องด้วยอะฮะทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันก็เลยฟังดูแล้วมันก็ไม่ได้ขัดมันก็รู้สึกมันไปกันได้คือถ้าอย่างสมมติเราถ่ายซีรีส์อีกแบบหนึ่งบางทีถ้าเราใช้เพลงภาษาอังกฤษประกอบอาจจะไม่ได้ก็ได้นะอาจจะทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้ถ้าลองฟังดูแล้วไม่ขัดก็เลยใช้เพลงภาษาอังกฤษไปเลยด้วยสไตล์ด้วยเนอะเพราะเราคุยกันว่าแบบเฮ้ยมีความรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยมันเหมือนไม่ได้ถ่ายเมืองไทยมันเหมือนไม่ใช่หนังไทยไม่รู้พูดไม่ถูกทั้งที่พูดภาษาไทยนะแต่มันมีความมันมีฟีลแบบหนังยุโรปหนังอินดี้หนังยุโรปอะไรอย่างเงี้ยเลยครับคุยกันจริงๆชอบฉากรัดคอไวมากเลยที่ไปถ่ายอยู่ริมทะเลแล้วต้นไม้ก็ตายเลยถ่ายนี่เหมือนถ่ายเมืองนอกเลยเนาะต้นไม้มันเหี่ยวเงี้ยสวยมากแล้วเหี่ยวเหมือนหนาวแล้วสีก็แบบว่าดูแบบโลนั้นนี่แบบพูดถึงโลแล้วเนอะคนหาโลเคชั่นก็
ใช้ได้จริงๆนะอันนี้เป็ ถึ น งแม้จะหา เจ๋ง อาจจะไม่ได้ตรงแบบตามที่เล่ามาทั้งหมดแต่ก็แบบโอ้โหแต่ละโลเคชันพอทุกคนพูดถึงมากแบบไปหามายังไงไปเจอมายังไงโลเคชันพวกนี้โลเคชั่นคือชื่อคุณโน้ตค่ะเขาเป็นคนทำโลเคชั่นคู่ใจของดูซี่อยู่แล้ว ตั้งแต่อนทกา แล้วก็อีกคนนึงหาอีกองขยะประสาทแดกมาให้ถ่ายกันนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยลามอะไรอย่างเงี้ยหรือมานิลามันก็จะเขาก็เป็นคนหาป่าอะไรป่าทิ้งศพป่าอะไรวัดโบราณสวนมะลิเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็รู้อยู่แล้วว่าคนกับโน้ตนี่เขาก็จะรู้ว่าทำงานกับตัวนูซี่เองเนี่ยมันจะค่อนข้างยากอะเพราะว่าเราจะมีเทสในแบบที่แตกต่างไปจากคนอื่นๆโลเคชันมันมักจะเป็นโลเคชันที่ว่าไม่เคยมีใครไปถ่ายมาก่อนแล้วทำให้การจัดการมันยากอะครับ นอกมาอันนี้จะยังไงจะตั้งตรงไหนมันจะมีอุปสรรคอะไรแบบนู้นนี่นั่นเขาก็พยายามจะขายโลที่ใหม่ๆให้เราเนี่ยแต่ว่าโอเคอย่างน็อตมีเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้โลแบบใหม่ทั้งหมดเหมือนอนทการหรือว่ามาริลาแต่ว่ามันก็มีบางส่วนที่เป็นโลที่โลเคชั่นละครก็อาจจะเคยใช้ถ่ายอะไรกันมาแล้วบ้างแต่ว่าเราก็เอาไปเซตไปดูมุมมองในอีกแบบหนึ่งมาเขาจะรู้ใจไงว่าเราชอบแบบนี้ขยับมาที่ภาพบ้างแต่ก่อนที่จะไปภาพตรงอื่นนั้นจะเป็นคำถามที่ป๊อปเนี่ยถามได้ดีที่สุดมากกว่าเราแล้วเราถามนี้แล้วกันว่าภาพที่อยู่ในภาพเป็นครับเป็นภาพศิลปะที่เราเห็นในเรื่องนี้มันจะมีภาพศิลปะหลายอย่างที่หยกวาดบ้างครูของหยกวาดบ้างหรือเป็นภาพเหมือนกับเป็นภาพที่วาดที่ฝาผนังเนี่ยครับตรงเนี้ยได้ reference หรือว่ามันอยู่ในตอนที่เขียนบทตอนแรกก่อนเขียนบทเนี่ยครับเห็นภาพพวกนี้เลยไหมว่าต้องเป็นภาพอย่างไรที่ต้องออกมาตรงนี้แล้วใครเป็นคนวาดออกมาเนี่ยนะครับแล้วก็มีต้องการจะสื่ออะไรอย่างเงี้ยมี reference จากไหนบ้างตอนในบทนะคะจะมีแค่ไอเดียว่าจะเป็นภาพอย่างไรเป็นไอเดียเท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะส่วนเรื่องการหาศิลปะอะไรเงี้ยที่มันจะตรงกับไอเดียหรือว่าเราอยากจะนำศิลปินที่จะขับเคลื่อนสังคมไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นพี่นุชชี่ที่เขาแบบว่านำเสนอมาว่ามันคนนี้ควรจะเป็นลายเส้นนี้คนนี้ควรจะเป็นลายเส้นนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะว่าตัวแรงบันดาลใจที่เราจะเห็นศิลปะหลากหลายแขนงอยู่ในบทนะครับไม่ว่าจะเป็นการเต้นเพลงแรปหรือว่าภาพเขียนอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ภาพกราฟฟิตี้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะว่าเราเห็นว่าการขับเคลื่อนสังคมของวัยรุ่นในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีศิลปะเข้ามาประกอบอยู่ตลอดคือเราก็มีโอกาสได้ไปม็อบไปดูไปอะไรอย่างนี้เนาะไปร่วมม็อบบ้างไปอะไรบ้างหลายๆอย่างนี้เราก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีบรรดาศิลปินเนี่ยก็คือเป็นคนที่มีบทบาทหนึ่งอะที่จะทำให้มันมีความน่าสนใจมันมีสีสันมันมีความสร้างสรรค์บางอย่างเพราะฉะนั้นเราว่าพอเราทำหรือว่าด้วยเรื่องการต่อสู้การขับเคลื่อนสังคมในไทยแล้วเนี่ยมันก็เลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องนำเรื่องศิลปะเข้ามาผสมใช่ไหมฮะคือมันอาจจะไม่ใช่แค่การต่อสู้ที่เป็นแบบม็อบแบบแบบว่านู่นนี่อย่างเดียวมันก็จะมีกลุ่ม LGBT หนึ่งเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไปแล้วเราเห็นความที่เขาไปช่วยสร้างสีสันเขาไปช่วยแบบทำให้ม็อบมันดูมีชีวิตชีวาอะไรอย่างเงี้ยตัวศิลปะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องมาอยู่ในบททีนี้เราอาจจะว่าไปด้วยทีละคนเลยก็ได้ว่าเราเห็นยังไงอย่างเช่นภาพเขียนใช่ไหมฮะอย่างของหยกเนี่ยพอดีเราก็รู้จักคุณโอ๊ตมนเทียนอยู่แล้วค่ะเพราะว่าก็เหมือนตามงานกันอยู่แล้วรู้จักกันอยู่แล้วว่าเขาก็เป็นภาพที่วาดศิลปิน LGBT ที่วาดแนวโฮโมอีโรติกอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับบทน่าจะเหมาะกับที่จะให้เป็นภาพวาดของหยกอะไรเงี้ยฮะเพราะเราว่าวิธีการวาดเขามีความน่าสนใจตรงที่ว่าเขาจะให้ความสำคัญกับโมเมนต์ที่อยู่กับแบบคือตอนวาดตอนเวิร์กช็อปกับระหว่างเฟิร์สกับฟุกที่เราให้เฟิร์สลองวาดฟุกจริงๆอ่ะฟุกเขาก็ถอดเสื้อผ้าอะไรให้เฟิร์สลองวาดดูใช่ไหมฮะเขาก็วาดอีเฟิร์สก็วาดไปนั่นแหละแต่ว่าอาจารย์เขาบอกว่าเธอไม่ต้องมานั่งมองภาพว่ามันจะเหมือนไม่เหมือนยังไงเธอขั้นแรกที่เขาทำคือเอาชาโคมาแล้วก็ให้มองหน้าฟุกไปเรื่อยๆแล้วก็วาดไม่ได้ดูเลยว่าวาดอะไรยังไงกะเอาอะไรเงี้ยตามฟีลลิ่งตามเส้นอย่างเงี้ยให้เขาให้ฝึกอย่างนั้นก่อนแล้วภาพที่เฟิร์สวาดออกมามันก็ไม่ได้สวยหรอกนะมันก็เป็นภาพอะไรก็ไม่รู้อะไรแบบไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคเขาเข้าใจมากขึ้นว่าการเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นเราเลยเอามาเป็นแนวคิดของหยกไปเลยไงว่าเขาจะให้ความสำคัญกับการอยู่ร่วมกับ subject เขาอยากเรียนรู้ subject คนนี้งานก็น่าจะเป็นอันเนี้ย Proletariat Expressionism แบบว่าวาดเรื่องเปิดเปื่อยชนชั้นกันมาที่ก็คงอยากจะแบบจินตนาการว่าศิลปินคงไปวาดแล้วก็ถามไปเรื่อยๆว่าคุณเจอประสบการณ์ชีวิตมายังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายามถ่ายทอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยมาเป็นภาพวาดของหยกส่วนของภาพวาดของแดนเนี่ยก็เราก็เลือกเป็นคุณบาโฟบอยซึ่งอันนี้เราก็ดูศิลปินที่เป็นเศรษฐีการเมืองในยุคปัจจุบันก็จะมีหลายท่านนะฮะ
ซึ่งก็เราก็ชอบงานของคุณบอฟบอยตรงที่ว่าเนื่องจากตัวบทของแดนเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนที่เรียนจบศิลปะมาแล้วงานของบอฟบอยเนี่ยมันจะมีความแบบรัฟความหยาบบางอย่างเหมือนว่าหน้าง่ายๆยิ้มจิ้มตามันดูแล้วมันคอนวินซิ่งว่าคนนี้เขาไม่ได้เรียนจบมาไม่ใช่คนที่ว่าแล้วอุ้ยเป็นงามวิจิตรเป็นอนาโตมีเป็นอะไรมาอย่างนี้มันก็จะเกินบทไปหน่อยก็เลยคิดว่าแล้วเราก็ชอบงานของคุณบอฟบอยอยู่ตรงที่มันมีความแบบตรงว่าแล้วมันให้ความดิบความรักบางอย่างซึ่งตอนเราคุยกับคุณเขาก็บอกว่าแล้วพี่ชอบอย่างนี้เพราะว่าเรามองว่างานมันจะมีความรักหน่อยเพราะฉะนั้นงานที่สร้างขึ้นมาในเรื่องสำหรับเรื่องน็อตมีเนี่ยก็ขอให้คงคุณภาพแบบนั้นไว้ไม่ต้องรีไฟน์มากให้ดูเป็นงานที่แบบคอมโพสิชันสีอะไรดีแหละแต่ว่าลายเส้นมันจะมีความรักหน่อยอันนี้ก็ส่วนของน้ำโมนี่ก็คือคุณKN5เราก็บอกว่ามันก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ศิลปะแล้ววาดแล้วมันไปสื่อถึงการเมืองมากอาจจะเป็นด้วยเรื่องของความงามความน่ารักความมีคาแรคเตอร์เขาจะเป็นคุณKN5เขาจะมีคาแรคเตอร์เด่นๆที่เขาวาดก็คือว่าเป็นคนที่มีสี่ตาแล้วก็ให้เขาวาดคาแรคเตอร์นี้มาให้สำหรับน้ำโมงานมันก็จะดูมีความแบบป๊อปหวานให้บรรยากาศของเด็กของผู้หญิงศิลปินที่มีความเท่อะไรอย่างเงี้ยครับของคุณเกรนไฟเนาะจริงๆมีของใครอีกล่ะจริงๆก็มีของคุณซินาเอามาประกอบตอนฉากที่คุณยูจีนเต้นอยู่ก็เป็นของคุณซินาก็ซึ่งคุณซินาเขาก็ใจกว้างเขาบอกว่างานของเขาเนี่ยเอาไปใช้รีโปรดักชันได้เลยเราก็เอามาเลยก็แจ้งเขาแล้วก็เอามาแสดงภาพเขาเลือกที่คิดว่าสวยเหมาะอะไรอย่างเงี้ยมาวางโชว์ให้มันเป็นให้เหมือนเห็นคนดูแล้วเขาเข้าใจว่างานศิลปะมันจะช่วยขับเคลื่อนสังคมได้ในแบบนี้เท่าที่ฟังดูก็เหมือนกับว่ามีในเรื่องนี้ก็มีทั้งหลายอย่างใช่ไหมครับทั้งเป็นงานจิตรกรรมเองหรือว่าเป็นการเต้นการอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นมีหลากหลายอย่างมากนี่ตรงที่แนวที่เอามาใช้นะครับนอกจาก expressionist แล้วมีแนวอื่นหรือเปล่าครับที่เรามาใช้เนี่ยเราถือว่างานภาพยนตร์ของเราเนี่ยมันเป็นแนวไหนครับมันเป็น expressionist เลยหรือเปล่าหรือว่าเป็นงานที่แบบว่ารวมหลายๆแนวศิลปะไว้จริงน่าจะเป็นรวมหลายๆแนวมากกว่านะครับมันก็ยากที่จะบ่งบอกว่าเป็นแนวไหนนะครับเป็นความผสมผสานอยู่นะอย่างเต้นของยูจีนอย่างเงี้ยของพี่นุชชี่เขาก็นำเสนอมาว่าเราจะเป็นเต้นยังไงที่มันขับเคลื่อนดีแบบอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นcontemporary ไหมแล้วเราก็ค่อนข้างคุกคีกับอย่างเป็นกลุ่ม before อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเป็นนักเต้นที่เป็น contemporary แล้วเราก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มละครโรงเล็กด้วยเราก็อยากนำเสนอตรงนี้ให้แบบว่าทุกคนได้เห็นว่ายังมีการแสดงอีกหลายรูปแบบนะในประเทศไทยที่ยังคงมีอยู่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนที่ฉันว่าแบบเด็ดมากก็คือเนี่ยค่ะคุณแรปเปอร์ที่เป็นกลุ่มแรป against dictatorship อ่ะซึ่งน้องของคุณนัทเนี่ยเขาเป็นคนแรปประเทศกูมีมาไงซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นอะไรใหม่เหมือนกันนะกับวงการซีรีส์เพราะว่าเราเอาศิลปินที่ปกติเขาทำงานอันเดอร์กราวด์มาขึ้นมาเป็นมีสิทธิ์กระแสหลักแล้วเขาแรปในเพลงที่เป็นเพลงใต้ดินด้วยอ่ะแล้วแรปออกมาได้แล้วก็เอามาผสมกับการเต้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือตอนแรกเขาก็คือก็ต้องคุยกับทาง GMM เหมือนกันเพราะ GMM เขาก็มีความคอนเซิร์นว่าเดี๋ยวทางเซ็นเซอร์เขาจะติดไหมหรืออะไรนู่นนี่นั่นเราก็บอกว่าแต่ว่าเรื่องศิลปะพอเรานำเสนอเรื่องประเด็นทางการเมืองเนี่ยแต่เรานำเสนอผ่านศิลปะเนี่ยมันไม่น่าจะมีปัญหาหรอกเพราะว่ามันแล้วแต่คนดูตีความเพราะศิลปะเนี่ยมันก็ได้เปรียบตรงนี้ไงมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เราสามารถเอาพูดออกไปแล้วมันเป็นตรงๆเนาะแต่มันต้องมีการเสพมีการตีความเนี่ยมันก็เลยทำให้เรื่องนี้ก็มีศิลปะช่วยในการเล่าเรื่องเยอะเหมือนกันแน่นจริงครับชอบด้วยมีคำถามเกี่ยวกับโปรดักชันอีกไหมถ้าไม่มีจะไปเรื่องแคสติ้งแล้วนะเรื่องแคสแล้วนะนิดนึงตรงโซนตัดต่อเนี่ยค่ะคุณนุชิดูเองหมดเลยไหมดูเองหมดหนังเรื่องนึงนะบทดีมาแล้วถ่ายดีมาแล้วที่เหลือเนี่ยมันจะมาเป็นหนังที่ดีได้ไม่ดีได้มันอยู่ที่การตัดต่อด้วยนะมันคือการร้อยเรียงเรื่องทั้งหมดที่เอาเนี่ยคอยเอาไปขู่นักแสดงตลอดเลยว่าเนี่ยถ้าเกิดเธอแบบเล่นไม่ดีไม่นั่นฉันจะเอามาโชว์แล้วฉันจะตัดส่วนที่ดีออกไปแต่ก็จะพังพินาศคนก็จะด่าถึงว่าเธอเล่นไม่ดีคือของฉันแล้วเดี๋ยวฉันจะตัดออกให้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใครเล่นแล้วฉันจะตัดออกไปอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเล่นที่ดีไงแต่ก็มันก็มีที่เล่นไม่ดีแล้วต้องตัดออกจริงๆนะเพราะว่ามันเล่นแล้วมันดรอปกับซีนก่อนหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเราเป็นคนคุมตัดต่อเองตั้งแต่แรกค่ะโดยมากเราก็จะใช้วิธีว่าเราจะดูไปทีละซีนเพราะว่า
คือเราว่าการตัดต่อนี่มันสำคัญที่ fresh eye หมายถึงว่าเราต้องมองมันในสายตาที่มันเป็นสายตาคนดูที่ไม่เคยรู้อะไรมาก่อนทีนี้ถ้าเราดูไปแล้วทั้งหมดแล้วดูเป็น3 4 5 รอบแล้วนี่เราจะเริ่มแยกไม่ออกแล้วว่าอะไรดีไม่ดีเพราะว่ามันจะหายไปเพราะฉะนั้นเราต้องkeep fresh eye ไว้เยอะๆเลยแล้วก็อย่างหนูเล็กหรือเอ็มเนี่ยก็จะเป็น fresh eye ได้ให้เราได้ด้วยเพราะว่าหนึ่งเขาก็พอรู้ว่าเรื่องมันควรจะเป็นยังไงอย่างที่เขาเขียนใช่ไหมครับเราก็จะส่งบางทีถ้าเราไม่แน่ใจเราส่งให้เขาดูเพื่อเช็คในรอบสุดท้ายด้วยอย่างเงี้ยแต่เราก็จะดูไปทีละซีนไปถ้าซีนนี้ดูปุ๊บหยุดคือเราจะไม่ใช้วิธีดูทั้งเรื่องนะฮะจะดูทีละซีนก่อนแล้วก็หยุดแล้วก็ซีนนี้ขอแก้แบบนี้ให้มันเป็นไปอย่างที่เราต้องการก่อนแล้วก็ค่อยดูต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยมาพอทำเสร็จทั้งหมดแล้วค่อยมาดูภาพรวมอีกทีหนึ่งว่าตรงนี้ช้าตรงนี้เร็วตรงนี้ช้าตรงนี้เร็วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการตัดต่อก็มันก็ไม่เหมือนในสคริปต์อีกอยู่ดีมันจะต้องทิ้งผู้กำกับหรือว่าทิ้งโปรดิวเซอร์ออกไปเลยอ่ะหมายถึงว่าเวลาเราจะเอา mindset แบบผู้กำกับหรือโปรดิวเซอร์มาตัดไม่ได้เพราะว่ามันจะมีความเสียดายฟุตทุกอย่างหรือว่าเราจะต้องดูว่าการตัดต่อมันเหมือนแบบเอาฟุตเทจมาระบายสีใหม่อ่ะมันจะเป็นอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยสมมติเราตอนนี้เราถ่ายมาว่ากะว่าเป็นอย่างนี้แต่มันไม่เวิร์กก็คือตัดออกคือตอนหลังๆนี่คือจะไม่มีความเสียดายเป็นคนแบบว่าเลือดเย็นมากแบบอันนี้เล่นไม่ดีตัดออกไปเลยทั้งซีนถ้าเจอซีนไหนแบบว่าไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดีแบบเขาไม่ตั้งใจเล่นนะครับแต่มันอาจจะเกิดจากว่าสมมติว่าเราถ่ายซีนใน EP 8ก่อนใช่ไหมฮะเขาก็ดูบทกันมาเราก็กำกับไปเราก็คิดว่าซีนใน EP 7นี่เรายังไม่ได้ถ่ายเราก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์มันจะให้ความรู้สึกได้ขนาดไหนใช่ไหมเพราะเรายังไม่ได้ดูโรเลยด้วยซ้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้องถ่ายซีน EP 8ก่อนก็กะเอาว่าน่าจะ develop ประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่นไปแต่พอเราถ่ายซีน EP 7แล้วมันเสือกดีกว่าเช่นว่ามันอาจจะรู้สึกไปได้มากกว่าทีนี้มันก็ทำให้ซีนใน EP 8ก็ดรอปไงทีนี้ถ้าเราคงซีนใน EP 8ไว้บางจังหวะบางฉากเนี้ยคนดูก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคู่นี้มันรักกันใน EP 7รักกันมากกว่า EP 8วะ EP 8มันดรอปมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่ามันจะกลายเป็นอย่างนั้นไปหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าคนนี้เล่นไม่ดีทำไมดูแข็งไม่ consistent อันนี้คือตัดออกเอาออกอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าสลับซีเควนต์ใหม่ก็เยอะมากเลยซึ่งมันก็โหดเหมือนกันเพราะว่ามันต้องออนอาทิตย์ต่ออาทิตย์ยิ่งช่วง EP แรกๆเนี่ยพอเราตัด EP 1ไปแล้วเนี่ยพอเราดู EP 2แล้วอยากกลับไปแก้ EP 1เนี่ยไม่ได้แล้วนะเพราะมันต้องออนแล้วหรือมันต้องเข้า process ในการแบบเซนเซอร์อะไรแล้วอะแก้ไม่ได้ก็ลำบากเหมือนกันจริงมันไม่ควรเป็นอย่างนี้มันควรจะได้ดูทั้ง14 EP ก่อนใช่ไหมฮะเราก็ค่อยมาสลับอะไรว่าไปอะไรอย่างเงี้ยว่าอันนี้น้อยอันนี้ไม่อะไรอย่างเงี้ยกล่าวอีกทีนึงแต่อันเนี้ยเรื่องนี้มันทำแบบนั้นไม่ได้ซึ่งก็น่าเสียดายเหมือนกันด้วยเวลาที่จำกัดนะแต่นี่ขนาดแบบนี้ก็ออกมาดีเลยแต่เสริมคำถามป๊อปหน่อยนึงจะถามว่าตอนที่เริ่มตัดตอนที่1แล้วครับเราถ่ายนำหน้าไปกี่ EP ครับเพราะว่ามันตัดไปออนไปตัดไปออนไปใช่ไหมครับเราถ่ายไว้นำหน้า EP 2ตอนเราจำได้ว่าตอนเรา EP 1ออนเนี่ย EP 2เนี่ยก็เหมือนจะถ่ายเสร็จแล้วแต่ว่ายังตัดไม่เสร็จนะแต่เพิ่งถ่ายเสร็จเมื่อประมาณ3 วันที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ยังเตรียมฟุตอะไรกันอยู่แล้ว EP 3ก็ยังขาดอยู่3ซีนเป็นต้นอย่างเงี้ยมันไฟลนก้นมากเลยแล้วคือมันยากค่ะเพราะว่า1คือถ้าเราสมมุติว่ามันด้วยเวลาที่จำกัดแบบนี้สมมุติว่าถ้าเรามีงบประมาณได้เยอะๆหน่อยใช่ไหมฮะเราอาจจะถ่ายโดยการเน้นที่การปิดตอนก่อนหมายถึงว่าถ่าย EP 1ให้จบก่อนซึ่ง EP 1เนี่ยมันก็จะมีหลายโลเคชันใน EP 1ใช่ไหมเราอาจจะถ่ายแค่โลเคชันนี้แล้วก็แค่ฉากที่อยู่ใน EP 1แล้วก็ไปถ่ายอีกโลนึงอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็เป็นไปได้แต่ว่ามันก็ทำให้งบมันบานปลายเพราะว่ามันต้องย้ายหลายที่ใช่ไหมฮะอันนี้กลายเป็นว่าเราก็ต้องปิดทั้งตอนคือปิดทั้ง EP ด้วยแล้วก็ปิดทั้งโลเคชันไปด้วยอย่างวันแรกที่ถ่ายเนี้ยเราถ่ายฉากบ้านแบ็กก่อนเพราะว่ามันเป็นโลเคชันที่เขาอนุญาตให้ถ่ายเป็นที่แรกๆตอนนั้นมันเพิ่งเปิดโควิดบางที่มหาลัยเลยเขายังไม่ให้ถ่ายยังไม่ให้เข้าไปดูลงอะไรเลยเรายังเตรียมอะไรไม่ได้มีที่นี่เขาเริ่มให้อนุญาตให้ถ่ายละคือทางภาครัฐก็ให้ถ่ายแล้วแหละแต่ว่าโลเคชันเนี้ยบางทีแต่ละคนเขาก็จะคอนเซิร์นไม่เหมือนกันเจ้าของบ้านเจ้าของสถานที่ใช่ไหมครับอย่างของบ้านแบ็กนี่ได้ถ่ายเป็นที่แรกเราก็ต้องถ่ายเลยซึ่งห้องแบ็กโอเคบ้านแบ็กมันก็จะห้องแบ็กเนี่ยมันก็จะมีไม่ใช่ห้องแบ็กห้องก่อนห้องแบ็กเนี่ยมันก็จะมีฉากที่เป็นแบบ
ใน EP 1มันก็จะมีแค่ตอดเข้ามาพาแบ็คมาเจอมาห้องพี่ชายเป็นครั้งแรกแล้วก็มี conversation นิดหนึ่งเพราะว่ามันอยู่ EP 1แต่เราก็ต้องถ่าย EP อื่นๆไปด้วยจนกระทั่ง EP ล่าสุดก็คือ EP ที่แฝดที่มาเจอกัน9เนี่ยก็ต้องถ่ายวันที่2หรือวันที่1นั่นแหละใช่ค่ะมันก็ยากเพราะว่าแล้วก็ยังต้องถ่าย EP ต่อไปอีกไงในโลเคชั่นนั้นทั้งหมดแล้วมันคือมันการเราจะบอกว่าการถ่ายทำแบบนี้มันหนึ่งมันไม่ได้ดีไซน์เพื่อให้การแสดงนักแสดงออกมาได้โฟล์นักเพราะว่ามันต้องกะเกณฑ์เยอะค่ะในวันแรกๆใครจะไปเล่นฉาก EP ฉากจบได้หรือว่าฉากที่8ต้องมาจีบกันแล้วหรือต้องมาเปิดเผยต้องมาเศร้ามันดราม่าอะไรกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่เข้าที่ด้วยซ้ำซึ่งก็โอเคเรามีการเวิร์กช็อปมาแล้วประมาณนึงแต่ว่าเราว่านักแสดงต้องการเวลาในการที่จะเล่นแล้วอินเข้าไปในบทตัวละครมากขึ้นแต่โอเค anyway ยังไงมันต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าด้วยตารางถ่ายด้วยอะไรทุกอย่างด้วยงบประมาณทุกอย่างเนี่ยมันต้องทำแบบนี้มันก็เลยตอนตัดต่อเนี่ยมันก็จะมีบางฉากที่แบบฉันก็พลาดนักแสดงก็พลาดที่กะเกณฑ์ไม่ถูกว่ามันควรจะถึงระดับไหนกันแน่อะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเรียกว่าไม่ได้พลาดก็ได้แต่ว่าซีนที่เรายังไม่ได้ถ่ายบังเอิญพอถ่ายจริงแล้วมันไปได้มากกว่าแล้วเราจะไปกักซีนนั้นไว้ทำไมถูกไหมพี่แล้วก็เอาให้มันได้ไปเลยอย่างเงี้ยค่อยมาหาวิธีแก้เอาว่าจะตัดออกบางอันบางโมเมนต์เหลืออะไรตัดต่อก็จะเป็นอย่างนี้ฮะแบบบทประมาณนี้ก็เพิ่งตัดถึง EP 12ยังไม่เสร็จเลยแต่ว่าถือว่ามีลองแล้วเริ่มทันแล้วค่ะEP 10ก็มียาวเลยเนาะมี11เผื่อไว้อันนึงเดี๋ยวจะ10แล้ว11 12ยังไม่เสร็จพอเราได้นักแสดงเราทำบทมาก่อนที่จะรู้นักแสดงไหมครับจริงๆเราเดี๋ยวถาม2 คนที่ตอบดีกว่าเราจะรู้แคสบางตัวละครก่อนใช่เช่นแบบนักแสดงนำจะเป็นออฟกันอย่างนี้ก่อนป่ะครับหรือว่ายังไงเรารู้ก่อนโอเคแล้วพอได้ตัวละครมาเป็นออฟกันปุ๊บเนี่ยพอมาทำบทต่อเนี่ยนักแสดงอะครับที่เราเอามาปุ๊บเนี่ยเราได้เป็นออฟกันปุ๊บเนี่ยยังไงต่อครับหมายความว่าเรามีภาพของเขามาใส่ไหมหรือไม่เลยคือตัวละครก็คือตัวละครเลยแล้วก็ให้น้องแบบว่าไปให้สุดแล้วพอเสร็จปุ๊บน้องเล่นเราออกมาจากแบบจากตัวอักษรแล้วมันมาเป็นตัวจริงๆแบบนี้แล้วมันเป็นยังไงบ้างครับเพราะในมุมมองของคนเขียนบทเนาะพอมันเห็นแบบเรารู้แล้วคือผมไม่แน่ใจว่าเหมือนกันว่าแบบว่ามันจะมีผลไหมกับแบบพอเป็นออฟปุ๊บมันจะต้องประมาณนี้นะพอเป็นน้องกันปุ๊บจะต้องเป็นประมาณนี้นะไปแตะเทอริทอรี่นี้ได้อันนี้ไปเลยไปอีกอะไรเงี้ยหรือประมาณไหนยังไงกันนะครับไม่เลยค่ะต้องบอกว่าไม่เลยเพราะว่าเราเห็นอัตลักษณ์ของเขาอยู่แล้วเราเห็นความเป็นเขาแต่เราแค่ imagination ภาพคนนี้คือออฟโอเคเรามีภาพในหัวว่าคนนี้คือชอนหน้าตาเป็นแบบนี้ลักษณะเป็นแบบนี้น้องกันเป็นลักษณะแบบนี้หน้าตาแบบนี้แค่นั้นเลยค่ะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราก็คือพัฒนาเป็นไปตามตัวละครแล้วก็เนื้อเรื่องเลยแล้วเราก็รู้สึกว่านักแสดงเนี่ยจะสามารถเล่นอะไรที่มันเป็นเคมีใหม่ๆแบบนี้ได้ไหมแต่ว่าเราจะไม่เอาออฟหรือกันเนี่ยมาใส่ในตัวแสดงตรงนี้เลยนอกจากว่าถ้าผู้กำกับเห็นเคมีอะไรบางอย่างที่เวลาเขาอยู่ด้วยกันหรือแบบว่าเขารักกันหรืออะไรแบบนี้ค่ะแล้วเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเรียวนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือแบบคนรักกันนะเขาทำแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีซีนเหล่านี้ลงไปในการอิมโพไวส์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะคุณเอมี่พูดอะไรไหมคะมีครับก็ประมาณนั้นจริงๆก็เหมือนกันครับส่วนใหญ่ก็คือคิดเป็นตัวละครออกมาแล้วเราก็เชื่อว่านักแสดงกับผู้กำกับจะทำงานร่วมกันแล้วก็พาตัวละครออกมาเป็นตัวละครที่ผู้กำกับมองเห็นได้ครับเพราะเราแคสใช่ไหมคะก็โอเคเรื่องนี้มันก็จะเป็นออฟกันอยู่แล้วจริงๆเราก็เคยทำงานกับกันอัตภัณฑ์มาอยู่แล้วก็พอรู้ฝีมือเขาว่าประมาณไหนแต่เราก็จะรู้จุดอ่อนเขาด้วยว่าเขาประมาณไหนตรงไหนที่ไม่ดีอย่างเงี้ยแล้วเราก็พอเราจะมีเวิร์กช็อปเซสชั่นเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเลยแหละว่าคนนี้มีจุดอ่อนตรงไหนนักแสดงคนนี้ยังขาดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทีละคนเลยก็ได้ อย่างเช่นสมมตินี่ครับต้องการเรื่องของกันมาก่อนเนี้ยเราตอนแรกเราไม่ค่อยมั่นใจว่าเขาจะเล่นบทที่แบล็คได้เลยเพราะว่ามันเป็นบทที่ต้องเข้มต้องโหดต้องเท่อย่างเงี้ยแล้วกันเขาจะมีความน่ารักโดยเฉพาะในยุคหลังๆเขาก็จะมีความแบบเ
คิ้วมากดูเป็นแบบเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย อืมอืม แล้วต้องแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าตอนที่เราทำเรื่องอุทกานเนี่ยเขาก็เล่นเป็นลูกที่ฆ่าพ่อแม่มาแล้วอะนะแต่ว่าโอเคในอุทกานเนี่ยมันจะมีความแบบมีความเก็บซ่อนเลนอะไรบางอย่างใช่ไหมครับดูมีความลึกลับมีดูแบบมีความเก็บกดมีเรื่องแบบต้องคิดต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับบทตัวแบล็กเนี่ยมันจะต้องมีความโผงผางมากกว่านั้นมันมีความแบบผู้ชายมากๆมีความกักขระตอนแรกเราคิดว่าจะเป็นเวกักขระด้วยซ้ำเราจะทำยังไง เพราะแต่เราเชื่อว่าตัวไว้อะเขาน่าจะทำได้อยู่แล้วไว้เนี่ยด้วยความที่ว่าบทมันจะต้องดูมีความซอฟต์หน่อยเขาได้ก็มีความคุณหนูนิดนึงอะไรเงี้ยก็น่าจะได้อยู่แล้วแล้วก็เวิร์กช็อปเราก็จะเน้นไปที่แบล็กเป็นหลักเราก็คิดว่าเอายังไงดีนะเพราะว่า acting coach ที่เราทำงานด้วยก็คือครูบิวเนี่ยเขาก็ทำมาตั้งแต่เรื่องมาริลาอะไรแล้วก็ว่าเขาเรื่องความลึกตัวละครการสร้างคาแรคเตอร์เนี่ยเขาก็มีความที่ทำงานร่วมกันแล้วทำออกมาได้ดีแต่ว่าเขาก็เป็นผู้หญิงไงแล้ว acting coach อีกคนที่จะมาอยู่หน้ากองก็ชื่อคุณมาเรียนก็เป็นผู้หญิงอีกก็จะยังไงดีอ่ะแล้วเราก็กระเทยเนาะฉันจะสอนให้เขาไปพูดอย่างนี้ได้ยังไงวะก็เราก็ทำหลายทางมากเลยอ่ะว่าให้พยายามให้กันเนี่ยต้องอย่างน้อยต้องผู้ชายกวนตีนได้วะแล้วก็คลำดูมันต้องกวนตีนเราได้ ก็ไปให้ไอ้ที่คนผู้ชายคนหนึงมาสอนการกวนตีนอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ได้บ้างไม่ได้บ้างไม่ได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครูบิวเขาก็มีความก็เห็นตรงกันกับเราว่าอย่างการนี้เขาต้องเวิร์กช็อปในเชิงฟิสิกอลเยอะนิดนึงคือการเดินการอะไรต่างๆเพราะว่าอินเนอร์ฟีลลิ่งเขาจะทำได้อยู่แล้วแต่ว่าฟิสิกอลมันคือสิ่งที่ทำให้เกิดความต่างของคาแรคเตอร์ตัวเนี้ยเขาก็จะให้อย่างของแบ็คเนี้ยเขาก็ลองให้เริ่มเดินแล้วก็ลองเริ่มจินตนาการว่าให้เดินอยู่ในท่ามกลางดินน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยลองคิดดูสิว่าดินน้ำมันนั้นมันมีความหนืดที่การเดินเนี่ยมันก็จะมีความช้ามีความเข้มบางอย่างขึ้นแล้วก็ลองจินตนาการว่าดินน้ำมันนั้นเป็นสีดำสายตาเขาก็จะเริ่มแบบเข้มไปตามมีความแบบโหดมาตามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใช้วิธีจินตนาการแบบเนี้ยซึ่งเอามาแทนค่าในการปรับเปลี่ยนบุคลิกของการอัตภัณฑ์ซึ่งก็คือเราว่าก็ได้ผลดีแต่ตอนถ่ายที่เรายังไม่ค่อยมั่นใจว่าจะได้หรือเปล่านะจะรอดไหมวะหรืออย่างเงี้ยก็สติแตกอยู่แล้วก็ของการนี้ไม่ใช่แค่ตรงนั้นปรากฏว่าสิ่งที่เราคิดว่าเขาน่าจะเล่นคาแรคเตอร์ไว้ได้ปรากฏว่ามันก็มีจุดที่ต้องเติมอยู่เยอะเพราะว่าคาแรคเตอร์ไว้เนี่ยมันเป็นคาแรคเตอร์ที่ต้องมีความรู้ด้านรัฐศาสตร์หรือนิติศาสตร์หรือสังคมต่างๆพอสมควรมากๆเลยแล้วว่ากันเขาก็ไม่เคยฟังงานเชิงวิชาการอะไรอย่างเงี้ยทำให้เวลาเขาพูดศัพท์ที่เป็นเชิงวิชาการเนี่ยมันจะยากสำหรับเขามากคือการแสดงออกอารมณ์ซับซ้อนเนี่ยกันทำได้ดีแต่ว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องการเนื้อหาที่ซับซ้อนแบบเชิงวิชาการเชิงอุดมการณ์เชิงอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เพราะว่าน้องเขาไม่ได้ใฝ่มาทางนี้ดีกว่าเนอะมันเขาไม่ได้มีพื้นมาทางเนี้ยเราต้องเติมพื้นตรงนี้เข้าไปไงก็ต้องโยนหนังสือไปให้อ่านให้ฟังปาฐกถาต้องมานั่งอธิบายให้เข้าใจว่า impunity ความอายุธรรมในสังคมไทยคืออะไรมีเคสไหนบ้างเธอยกมาซิเธอพูดซิทำไมมันควรจะเธอรู้สึกยังไงแล้วเราก็ต้องแทนค่าในสิ่งที่เขาจะอินได้เช่นแบบเธอคิดดูสิเกิดสมมติว่าฉันเป็นคนที่ถูกจับไปแล้วฉันหายไปเลยอย่างเงี้ยเป็นเธอจะยังไงให้เขา imagine อย่างเงี้ยนึกออกให้เขาเข้าใจซึ่งใช้เซสชั่นตรงเนี้ยนานเหมือนกันเพราะว่าการพูดลายอะไรที่มันเป็นพวกเนี้ยมันต้องมีความหนักแน่นน้องพูดแล้วแบบเชื่อได้ว่าคนนี้รู้เรื่องนี้จริงๆหรือว่าคุกคีกับเรื่องเหล่านี้จริงๆมันนักแสดงเขาก็ต้องรู้เรื่องพวกนี้จริงๆก็เลยต้องเติมตรงนี้เยอะมากซึ่งแบบโอ๊ยซึ่งตอนแรกเราก็ช็อกเหมือนกันทำไมพูดแล้วมันดูเบาแม้กระทั่งก็ใช่สิ่งที่เขาบอกว่าฉันจบจากรัสเซียมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เพราะว่าการไม่ได้จบจากรัสเซียนี่เนาะมันก็จินตนาการไม่ถูกก็ต้องที่ไปว่าให้เขาไปคุยกับคนที่โค้ชภาษารัสเซียที่จบรัสเซียจริงๆว่ามันเป็นยังไงเขามีเพื่อนแบบไหนเราอิมเมจินแล้วก็แทนค่าประสบการณ์การวุ่นวายมากเลยแบบช่วงแรกๆอย่างเงี้ยก็เป็นมีสิ่งที่ต้องเติมแต่ว่าสิ่งที่กันเขาทำได้ดีกว่าที่คือพวกแอคชั่นซีนหรือว่าอะไรต่างๆเนี้ยก็ทำได้ดีแล้วก็ครั้งแรกที่เล่นเป็นแบ็คเนี่ยเราก็โทรไปบอกครูบิวไปเลยว่าสบายใจแล้วเพราะว่าเขาได้แล้วแบ็คได้แล้วไม่ห่วงละแต่ว่าตอนนั้นไอ้เรื่องนี้กับมีปัญหาเรื่องที่พูดความซับซ้อนทางเนื้อหาทางวิชาการได้ยังมีปัญหาอยู่กลายเป็นมีปัญหาเรื่องนี้แทนกว่าพี่บิวเดี๋ยวจะต้องติวต้องโค้ชเพิ่มนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเติมเข้าไปส่วนออฟเนี่ย
มาเวิร์กช็อปแรกเขาก็มาด้วยความรู้ตัวนะว่าเขาไม่ได้เป็นนักแสดงที่แบบว่ามีทักษะเท่ากันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขายังการแสดงออกทางด้านอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เคยรับบทที่แบบหนักเราต้องแครี่บทมากขนาดนี้อย่างเงี้ยเขาก็พร้อมที่จะเรียนรู้เลยแล้วก็ใช้เทคนิคฟิสิกอลเหมือนกันคือต้องปรับท่าเดินของออฟให้เท่มันก็จะมีการจินตนาการแบบว่าเป็นแสงเป็นอะไรแล้วลองปรับจูนจนกระทั่งเขา เขาเดินแบบนี้แล้วได้อะไรเงี้ยเหมือนเขาหนูจำของออฟไม่ได้แล้วแต่ว่ามันเป็นเวิร์กช็อปที่นักแสดงต้องไปทำทุกวันทำแล้วมันจะเท่ขึ้นเดินแล้วมันจะเป็นธรรมชาติแล้วเขาจะได้บุคลิกลักษณะนั้นออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็แล้วก็อย่างของออฟนี่เราเติม expression ให้แบบเยอะมากเพราะว่าเขาอาจจะมีความเข้าใจในตัวบทแต่เขา express ไม่ได้ อืม เช่นเข้าใจมีความเจ็บปวดมีประสบการณ์ที่ใกล้เคียงด้วย แต่ว่าพอนักแสดงที่เขายังไม่ได้มีทักษะมากนี่บางทีมันจะอยู่ให้มาแบบเจ็บปวดแล้วร้องไห้ก็ทำไม่ได้เหมือนให้เราไปทำก็ไม่ได้อ่ะมันต้องให้เขาทำ expression คือแสดงออกมาให้ได้จากที่อยู่ข้างในอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีฉากที่ต้อง express พวกนี้อยู่เยอะพอสมควร ก็อันนี้ก็ต้องให้การบ้านเขาไปทำฝึกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็พอเขามาเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็เริ่มน่วมเริ่มแบบได้เริ่มเข้าใจเริ่มเอ็กเพรสได้จากที่แรกๆเครียดมากเพราะว่าเขาต้องมาเล่นฉากเข้ากับทวีในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาไม่เคยแบบมาร้องไห้ได้เบอร์นั้นอะไรอย่างเงี้ยก็หลายเทคอยู่เหมือนกันต้องหาวิธีว่าจะให้ทวีให้พี่คุณทวีคือเล่นโดยนักแสดงที่ชื่อพี่คุณเป้นะพี่เป้เขาก็เล่นมามีประสบการณ์อยู่พอสมควรลองเข้าแบบแข็งไม่ได้ว่ะลองเข้าแบบนิ่มแบบซอฟหน่อยเฮ้ยน้องเป็นห่วงเป็นยังไงบ้างอันนี้ลองอย่าได้เอ็กเพรสได้แล้วพอเขาจับอารมณ์ได้ว่าเขาจะมีวิธีในการที่จะเอ็กเพรสอารมณ์เขายังไงหลังจากฉากนั้นไปเขาก็เอ็กเพรสได้หมดแบบที่เรารู้สึกว่าได้เลยอะไรเงี้ยได้เลยจริงๆครับดี ถามเรื่ มา อง ก เรื่องลดน้ำหนักหน่อยค่ะ เท่าที่รู้เหมือนกับที่คุณอยากให้ลดน้ำหนักใช่ไหม คือฟิสิกอลก็สำคัญไงเพราะว่าใช่ไหมเพราะว่าพี่ป๊อปก็จะต้องแบบว่าไอ้ของออฟเนี่ยจำได้ว่าพอเรารู้ว่าเป็นแคสเป็นออฟเนี่ยก็ขอดูหุ่นเขาก่อนเลยเพราะว่าเขาต้องมีฉากต่อยมวยแน่ๆที่เราคิดว่าแล้วถ้าเกิดฟิสิกอลมันไม่ดูเป็นคนที่ต่อยชกมวยอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นคนที่ดูไม่ออกกำลังกายเนี้ยมันก็ดูไม่คอนวินซิ่งแล้วมันก็จะดูแบบแปลกๆตลกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเนี่ยเธอไปเล่นซะซึ่งเขาก็ต้องนอกจากฝึกการบ้านเรื่อง acting เรื่องอะไรทั้งหลายที่ต้องพัฒนาขึ้นมาแล้วเนี่ยเรื่องหุ่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องไปยิมตลอดซึ่งอย่างช่วงโควิดเขาต้องหายิมส่วนตัวที่แบบที่รับเฉพาะเป็นเล่นได้นะเพราะเขาห้ามขาดเลยอ่ะเขาก็จะเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆลดไปเรื่อยๆจนหุ่นมันเฟิร์มอ่ะตอนปัจจุบันนี้ก็คือหุ่นเขาก็เฟิร์มขึ้นคือเขาก็ไม่ได้มีไขมันอ่ะเขาก็จะเป็นหุ่นแบบผู้ชายที่ลีนๆหน่อยแต่โอเคกล้ามเพิ่มอะไรเงี้ยมันอาจจะยังไม่ได้ขึ้นมาชาร์จแบบล่ามมากอะไรขนาดนั้นอาจจะต้องใช้เวลามากกว่านี้แต่ว่าแต่ว่าแค่นี้ก็คือเป็นหุ่นที่น่าเชื่อได้แล้วว่าเขาจะเป็นเด็กผู้ชายที่ผอมเพรียวออกกำลังกายชกมวยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผิวขาวมากเบื่อมาก ขาวโอโม่งจริง ง่าย หากันทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆผิวออฟเนี่ย ขาวมากขาวเกินถ่ายไม่เห็นกล้ามเนื้ออะไรเลยเบื่อต้องเอาน้ำมันลง ถามสะท้อน แคสต่อไปนักแสดงต่อไปครับนักแสดงคนต่อไปครับ ก็เดี๋ยวเอาเป็นน้องหยกก่อนก็ได้อย่างของเฟิร์สเนี่ยเขาก็มาแคสนะฮะเพราะว่านี้อาจจะเป็นบทที่ยังไม่ได้วางมาตั้งแต่แรกเขาก็มาแคสกับหลายๆคนแต่ว่าทาง GMM เขาจะต้องเป็นกำหนดว่าเป็นนักแสดงสังกัดของเขาในบทบาทเหล่านี้เนาะเขาก็ส่งมาให้ตัวลูเซียเลือกหลายๆคนว่าใครจะเหมาะกับใครอะไรเงี้ยซึ่งอย่างของเฟิร์สเนี่ยเข้ามาเราก็รู้สึกว่าเขาก็เหมาะกับบทนี้จริงๆอย่างที่ทาง GMM เขา recommend มาเราก็ไม่ question นะเราก็คิดว่าเขาก็เพราะว่าเขาแคสบทอันแรกก็คือบทที่เขาคุยกับตำรวจตอนที่วาดรูปนั่นแหละก็แคสบทนั้นเลยไปกุญแจมือซึ่งเขาก็ทำได้ดีใช่บทที่ใส่กุญแจมือที่เขาแคสเป็นบทที่ใช้แคสติ้งซึ่งเขาก็ทำได้ดีเลยในวันนั้นทีนี้มันก็เหลือแค่ decoration แล้วอะค่ะอย่างของเฟิร์สเขาก็จะแบบต้องไปฝึกพวกฟรีลันนิ่งอะไรให้มีความคล่องตัวในฉากที่แบบเขายังเป็นจุดอ่อนอยู่เพราะว่าเฟิร์สเขาเป็นคนกลัวความสูงเรายังไงล่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนกลัวความสูงมากแบบแล้วก็ต้องแบบคอยปลอบคอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คอยก็เติมเรื่อง
drawing เข้าไปใช่ไหมฮะ อืม เรื่อง drawing เรื่องแล้วก็เรื่องสำคัญก็คือเขาไม่ได้เขาก็อาจจะเคยเล่นวายมาก่อนหน้านี้แล้วบ้างแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นวายอีกแบบที่ต้องมีความเซนชวลมีความอีโรติกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเติมตรงนั้นเข้าไปว่าเธอก็เข้าไปใกล้อย่างนี้เลยค่ะเขาอยากมองหน้าเขาใกล้ๆอยากเข้าไปใกล้ๆสัมผัสโดยแต่ครั้งต้นแบบก็คือดิฉันเอง เขาก็จะเข้าใจได้inner feeling เขาก็จะมาอะไรอย่างเงี้ย และแคสหลายคนไหมกว่าจะมาลงตัวที่หยกอะค่ะหรือว่าแบบเฮ้ยลองหยกคนแรกเราได้เลย หยกก็ไม่เยอะมากมีเลือกสัก2 คนหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าก็ไปที่เฟิร์สมากกว่า ส่วนแดนนี่ก็มีเลือกสองสามคนอยู่เหมือนกัน แต่ฟุกเนี่ยคือเขาทางช่องเขาก็เสนอมาว่าให้เป็นฟุกนะอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ยากเหมือนกันเพราะว่าโดยมากนักแสดงของ GMM เนี่ยมันจะเรนอายุเขาก็จะเป็นแบบยากที่จะเป็นเชื่อได้ว่าเป็นตำรวจแบบ30 หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วแถมเฟิร์สจริงๆฟุกเนี่ยก็มันก็มีความเป็นหน้าลูกครึ่งบางอย่างแต่ว่าเราก็ไม่ได้ติดมากเราก็มองว่าก็ได้มันก็เป็นไปได้ที่ว่าอาจจะเป็นหน้าลักษณะแบบอย่างนี้แต่ว่าคือเราว่าฟิสิกอลเขาสูงพอเทียบกับเฟิร์สแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นพี่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็มีอายุแก่กว่าอะไรเงี้ยได้แล้วก็เราชอบเสียงเขามันต่างจากเฟิร์สดีเพราะเฟิร์สจะเสียงแบบพี่ค่ะ เออแต่ว่าฟุกนี่ก็จะแบบแนวแบบเฮ้ยแบบเข้มๆอ่ะตุ้มดับเบิลเบสตุ้มดับเบิลเบสเนี่ย ซึ่งดีมันทำให้ต่างกับในกลุ่มแก๊งเพราะในแต่ละแก๊งเนี่ยแก๊งพวกเด็กผู้ชายพวกนี้มันจะเสียงสูงกันหมดเลยแกก็เลยนั้นได้แต่ว่าฟุกก็จะใหม่มากในเรื่องของการแสดงเนี่ยจนมาเวิร์กช็อปวันแรกเนี่ยต้องเรียนพื้นฐานเลยอ่ะคือเขาเล่นมาหลายเรื่องแล้วก็จริงนะฮะแต่ว่าพอต้องมารับบทที่มันต้องคอนเซนเทรตสมาธิมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันต้องครูบิวบอกว่าให้เรียนพื้นฐาน acting เลยอย่างเงี้ยเรียกมาเรียนพร้อมกับลูกจันก็ใหม่ไม่เคยเรียนเข้าคลาสที่เป็นพื้นฐาน acting สมาธิอะไรทุกอย่างให้ได้เลยแล้วก็ส่งเรียนหลายรอบมากเพื่อที่ว่าจะพอกว่าจะได้พื้นฐานนะแล้วก็เรื่องความเข้าใจตัวละครแล้วมันก็ต้องมาตามเรื่อง expression ให้ทันเพื่อนด้วยใช่ไหมฮะเพราะว่าโอเคก็อาจจะมีความเข้าใจตัวละครแต่เขา express ไม่ได้ก็มันก็หรือว่ามันมีลิมิตของการ express บางอย่างเช่นอาจจะแบบไม่สามารถที่จะแบบมีระเบิดอารมณ์หรือว่ามีร้องไห้ได้ขนาดนั้นอย่างเงี้ยมันมีกำแพงอยู่ก็ต้องทลายกำแพงนั้นให้ได้ ก็ต้องไปฝึกเรื่อยซึ่งก็ฟุกก็ทำออกมาได้ทันเพื่อนในที่สุดแต่ว่าก็ตอนถ่ายเนี่ยจะต้องมี acting coach คอยช่วยเขาเหมือนกันนะเพราะว่าเขาเพราะว่าเขารู้เขาเข้าใจบทได้หมดทุกอย่างแล้วแต่มันต้องใช้เวลาในการที่จะแบบทำนี้express ออกมาให้ได้สมาธิให้โฟกัสให้ได้ที่ให้ได้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นของฟุกส่วนม่อนเนี่ยเขามาแคสอันแรกเราก็ว่าเขาคือตอนแคสเนี่ยเราจะคุยเรื่องทัศนคติเรื่องอะไรต่างๆชีวิตที่เคยผ่านมาด้วยแล้วเขามีประสบการณ์ชีวิตแต่เขาเคยไปแบบว่ามาอยู่ในโรงเรียนนานาชาติที่อินเดียอะไรนู่นนี่เขาก็เล่าให้เราฟังแล้วว่าคาแรคเตอร์คนนี้ก็เหมาะกับบทนี้แต่เราก็ตัดสินใจปรับเปลี่ยนลุคให้เขาแบบว่าแตกต่างจากเพื่อนหน่อยให้ไปทำหัวทองมาซึ่งก็ฮอตขึ้นมาเลยก็ตัดสินใจถูกเพราะว่าตอนแรกม่อนนี่มันดูจมนิดนึงไงผมดำผมอะไรมันก็ดูแบบยังไม่นั่นนะให้ทำเฟี้ยวๆไปแล้วกันหัวทองไปเลยครับก็กลายเป็นดูหล่อดูเท่แล้วหุ่นเขาก็ดีทุกอย่างก็ดีหมดนะอย่างที่ว่าแต่ว่าม่อนนี่เขาค่อนข้างมีทักษะมาดีอยู่แล้วเราไม่ต้องเติมอะไรมากก็แค่ว่าด้วยเรื่องการทำความเข้าใจบททำความเข้าใจในสิ่งที่กำลังจะพูดคาแรคเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่แล้วของม่อนนะฮะแล้วก็ของปาแปงเนี่ยปาแปงก็เป็นเรื่องของการแบบต้องหาไงเพราะว่ามันมีเด็กผู้ชายอยู่หลายคนมีทั้งแบ็กไวท์ชอนนู่นนี่นั่นและนี่นี่จะเป็นยังไงดีนะหรือจะให้เล่นเป็นแบบจอห์นนี่เดฟแบบ Pirates of the Caribbean บ้าๆไปเลยหรือว่าจะยังไงดีเพราะว่าเขาก็ต้องเด่นเหมือนกันไม่ใช่ว่าจมแต่ว่าหาว่ายังไงแต่ว่าไอตัวม่อนอะไรพวกนี้มันได้ที่ทางของเขาหมดแล้วไงที่เราวางไว้แต่ว่าปะแปงนี่มันก็จะถ้าเขาคิดว่าน่าจะต้องให้เล่นดูอบอุ่นดีกว่าซึ่งปะแปงเขาก็ทำตรงนี้ได้ดีเพราะเราเห็นเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยไปในทางอบอุ่นดีกว่าก็เธอเล่นไปในทางนั้นเลยมีใครอีกไหมส่วนผู้หญิงอย่างของน้องฟิล์มน้องฟิล์มก็เก่งนะเก่งกว่าที่เราคาดหวังไว้เพราะว่า
ตอนเราถ่ายเนี่ยก็เราก็ดูก็ไม่แน่ใจว่าจะชอบหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่พอมาดูตอนตัดมันนั่งดูแล้วเธอก็เป็นคนเล่นละเอียดนะมันก็มี ละเอียดเลย อะไรบางอย่างที่เราอาจจะไม่ทันสังเกตตอนถ่ายอย่างเงี้ยแล้วฟิล์มก็ต้องไปมีความตั้งใจมากต้องไปเรียนเต้นแบบตบตัวช้ำแบบว่าเห็นแบบว่าตัวขาใช่เพราะว่าคืออย่างฟิล์มเนี่ยเขามีทักษะ expression อะไรต่างๆซึ่งมันได้สำหรับบทอยู่แล้วเพราะว่าบทเขาเขาไม่ได้เยอะมากใช่ไหมคะก็ตัวละครเขาก็มีความลึกประมาณนึงแต่อาจจะไม่ได้มากมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเขาหรือว่าตัวผู้หญิงก็อาจจะสามารถทำความเข้าใจเรื่องนี้ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องการแสดงก็ไม่ได้มีปัญหาก็ต้องไปเพิ่มเรื่องการเต้นว่าทำยังไงให้การเต้นเนี่ยไม่ดูแบบว่าแต่เขาต้องเต้นประกบคู่กับคนที่เป็นนักเต้นจริงๆด้วยสินะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปฝึกอย่างนั้นไม่งั้นมันจะเห็นชัดไงว่าอีนี่เต้นไม่เป็นอีนี่ตายแล้วอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปฝึกตรงนั้นเพิ่มอย่างของลูกจันทร์นี่ก็ใหม่ก็คือต้องมาเรียนพร้อมฟุกแต่ว่าเรื่องความที่บทของลูกจันทร์เนี่ยมันเป็นผู้หญิงเท่ๆอยู่แล้วเราว่าลูกจันทร์ที่เข้ามานี่ก็เท่ก็สามารถที่จะไปในทางเท่ได้ให้เขาไปทำแบบสไตลิ่งทำผมสีผมมานิดนึงแล้วก็แต่งตัวเติมสไตลิ่งให้ดูเป็นเท่ๆหน่อยแล้วก็เราไปหัดพ่นอะไรมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่แล้วสำหรับบทนะฮะซิงนี่ก็เป็นพูดทุกคนเลยเนี่ยซิงเนี่ยก็มาสุดร้ายแอบร้ายมาแต่นางเป็นคนน้อยสุดไงเพราะว่ามาเล่นแล้วถูกคนดูจับได้ตั้งแต่ EP 1แล้วขำเพราะว่าอะไรในเทรลเลอร์คือคนไปปรับแสงออกมาซิงหรือเปล่านะ ก็เลยแบบโอ๊ยโป๊แตกว่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็ชอบนะเพราะว่าเขาอันนี้ทางเน็กจีเขาก็เสนอเป็นซิงมาเราก็ดูว่าเพราะว่าพอเขามาเล่นคู่กับกันแล้วก็มันเขาก็มีเคมีบางอย่างอยู่นะเพราะเคยเล่นด้วยกันมาแล้วนะแต่ว่าก็เลยหยิบจับตอนนั้นมาใช้ส่วนเขาก็เล่นแล้วมันก็ดูมีความแบบสนุกกับทุกอย่างที่ทำอ่ะคือเป็นอะไรกลายเป็นว่าเป็นดาบสองคมไงเป็นคนแบบดูไม่เป็นห่วงเพื่อนอีนี่หลอกใช้แน่ๆลายอะไรอย่างเงี้ยก็นั่งคิดอยู่ถามซิงเนี่ยแต่บอกว่าไม่ต้องนอยหรอกจริงๆตอนเราดูเขาเล่นเราก็ชอบแล้วว่าเขาเล่น expect ได้แบบ unexpected ดีก็เป็นตัวร้ายได้นะครับเพราะว่าเรื่องที่เพิ่งจบไปของเขาก็ร้ายผมควรที่เล่นกับน้องมุกวรณิตนะเรื่องเล่แคนใช่ไหมร้ายมากจริงๆของซิงที่เขาจริงๆเขาจะมีความลึกมากกว่านั้นด้วยแต่ต้องรอดูใน EP ต่อไปว่าเป็นยังไงเขาอาจจะไม่ได้แบบร้ายแบบว่ามุมมองของคนเขียนบทมั่งพอเห็นคาแรคเตอร์ทั้งหมดออกมาอยู่บนจอแล้วเนี่ยใช่ไหมไอ้ที่เราตอนเขียนเราจินตนาการภาพไว้มันได้อย่างที่คิดไหมคะก็โอเคนะครับทุกคนก็เล่นออกมาได้แบบดีแล้วบางซีนแบบเรานึกภาพไว้อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแล้วหลายๆซีนพี่นุชชีไปถ่ายจริงก็รู้สึกว่ามันไปได้ไกลกว่านั้นอะไรเงี้ยอย่างเช่นยกตัวอย่างตอนวาดรูปแล้วกันครับแดนกับยกในบทเนี่ยไม่ถึงร้องไห้นะครับแต่ว่าพี่นุชชีไปถ่ายแล้วพี่นุชชีรู้สึกว่าเนื้อเรื่องหรือว่าความกดทับของคาแรคเตอร์มันพาไปได้ถึงตรงนั้นออกมามันก็ไปได้ไกลกว่าในบทแล้วก็ได้เห็นหยกมาปอบอย่างเงี้ยมันก็เป็นเคมีที่ยิ่งพุ่งพ่านขึ้นไปอีกของคู่นี้อะไรประมาณนี้ครับหนูก็รู้สึกว่าไม่รู้สึกเหมือนกับพี่เอ็มเลยลอกถือว่าลอกปะคะนั่นแหละค่ะก็คือการที่เห็นตัวละครได้นำเสนอในคาแรคเตอร์ต่างๆออกมาแล้วรู้สึกว่าบางอย่างมันไปได้ไกลกว่าบทมากด้วยในการที่เพราะว่าบางซีนอย่างเงี้ยการที่แบบตัวละครคอนเนคกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้องกันเนี่ยเขาก็จะเล่นโดยการแบบซัพพอร์ตคู่ด้วยของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้สึกว่าอารมณ์ตรงเนี้ยไดอะล็อกมันต้องไปแบบนี้หรือว่าการสัมผัสหรืออะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยที่มันก็จะมีขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าตรงนี้มันว้าวนะตรงนี้มันไปมากกว่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกค่อนข้างพึงพอใจในตัวละครทุกตัวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี้คำถามของพี่มังละคราวนี้ก็ถึงฉากที่เข้าพระเข้านางอัศจรรย์พันลึกอะไรอย่างเงี้ยบทอัศจรรย์มันขาดไม่ได้เนาะในซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พุ่มกับแต่ละคนหรือเขียนบทแต่ละคนก็จะมีถ้าเราดูผลงานวายซีรีส์วายประมาณเนี่ยแต่ละคนก็มีแนวการเสนอที่ไม่เหมือนกันบางทีก็โหเผ็ดร้อนเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ตอนที่เขียนบทแล้วเนี่ยมีการมองฉาก NC หรือบทอัศจรรย์เนี่ยเป็นยังไงแล้วคุณนุชชีเนี่ยนะพุ่มกับเนี่ยมาดูที่หน้ากองแล้วเนี่ยกำกับเนี่ย
ตั้งใจให้มันออกเป็นยังไงครับบทตรงเนี้ยการเข้าพระเข้าเข็มของเราเนี่ยเราต้องการให้เป็นวายแบบไหนครับตรงเนี้ย ดูชี่เลยเรื่องนี้ แล้วก็ตอบก่อนสิ ใช่จริงๆแล้ว ถ้าถามในบทเราจะพยายามจินตนาการไว้ว่าเราจะทำเช่นอย่างเช่นซีที่เพิ่งเห็นไปสิ่งที่มีแน่ๆเช่นต้องพูดว่าขอนะหลังจากดึงกระดุมเนี่ยเราก็จะเขียนไว้อะไรประมาณนี้ครับหรือแบบพวกลายจีบที่แบบอ้อยเขาเรียกนะรถอ้อยคว่ำของหยกเนี้ยเราก็จะเขียนไว้อะไรประมาณนั้นแล้วก็เราก็จะจินตนาการว่าถ้าตัวนี้อยากจะแอลคนนี้จะพูดแบบไหนอีกตัวหนึ่งที่เป็นคาแรคเตอร์แบบนี้จะพูดอีกแบบหนึ่งคำพูดนี้ถ้าไปอยู่กับชอนก็อาจจะไม่ได้อะไรเงี้ยครับเป็นประมาณนั้นเป็นหลัก หนูเล็กล่ะมีไหม ก็จะพูดว่ายังไงดีคะหมายถึงในซีนที่การเข้าพระเข้านางอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอย่างถ้าเอายกตัวอย่างง่ายๆถ้าเป็นเรื่องอย่างในเต็นท์อย่างเงี้ยเราก็จะมีเขียนเอาจริงๆเขียนตามเพลงด้วยพี่นุชชีเขาก็จะเปิดเพลงมาอันนึงมันจะเป็นโอเปร่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่หัวเราะล่ะเขาก็จะมีเพลงบิวแล้วเขียนด้วยมันจะมีความหมายซึ่งเนื้อหามันดีมากเนื้อหามันคือการแบบว่าเธอไม่รู้จักไม่ฉันไม่สามารถเอ่ยนามอันนี้ออกไปได้เธอไม่รู้จักนามฉันหรอกแล้วก็ตั้งแต่วันนี้ไปมันจะกลายเป็นความรักอีกในรูปแบบหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าคนแบบไปหาคำแปลนะคะแล้วทีนี้เสร็จมันก็จนมาถึงว่าเขาได้เปิดเปลือยถึงสิ่งที่เขาอยากจะสารภาพกับอีกคนหนึ่งออกไปอันนี้คือสิ่งที่เราเขียนออกไปนะคะว่าเขาอยากจะสารภาพแต่แบบเขาก็สารภาพด้วยร่างกายของเขาถึงแม้เขาจะปิดบังมันด้วยคำพูดอะไรใดๆก็ตามแต่พอมาถึงหน้างานที่มันแบบจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยพี่นุชชีเขาก็จะให้แบบว่าตัวละคร2ตัวเนี่ยเข้ามาคุยกันแล้วก็ให้สำรวจกันและกันการที่เราจะแสดงความรักซึ่งกันและกันมันก็จะต้องแบบความคอนเซนต์ความอะไรอะไรอย่างเงี้ยว่ามันแสดงออกด้วยความรักจริงๆนะไม่ใช่แบบว่าฉันพังเผลอหรือว่าฉันแบบโอ้นู่นนี่นั่นหรือฉันจะทดสอบหรือฉันจะอะไรแต่เราอยากให้เห็นว่ามันเป็นแบบศิลปะที่ว่าคนรักกันจริงๆมันจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกว่าตอนที่ดูคนลุกตอนที่ก่อนเขาจะจูบกันสินะตอนนั้นคนลุกที่สุดเลยคนลุกมากกว่าตอนที่จูบกันด้วยซ้ำไปอะไรความรู้สึกแบบอุ้ยจริงๆเพลงที่หนูเล็กว่ามันชื่อเพลงเนสุนดราม่าของพิกซูนี่ของทูราโดเป็นโอเปร่าของทูราโดมันก็จะเนื้อหาก็ค่อนข้างตรงตอนแรกคิดว่าจะเอาเนสุนดราม่ามาประกอบด้วยแต่ว่าเราต้องโปรดักชั่นใหม่ต้องแบบต้องอัดเสียงใหม่ต้องอะไรใหม่ก็แบบไม่ทันแล้วค่ะไม่เป็นไรไม่เอาก็ได้แล้วก็เลยเป็นเพลงอื่นไปแต่ว่าตอนถ่ายนี่มันก็มีการปรับเปลี่ยนในฉากเลิฟซีนเยอะเหมือนกันเพราะว่าคือเรามองว่ามันจริงมันพออ่านบทแล้วเนี่ยมันก็บทมันก็เขียนมาประมาณนึงนะครับแต่พอไปดูสถานที่จริงแล้วเนี่ยรู้สึกว่าบรรยากาศมันน่าจะต้องจูบในอีกบีทนึงมีบีทที่ต่างออกไปอย่างเงี้ยก็เลยต้องให้เขาจูบกันดาดฟ้าก่อนเลยจริงๆแล้วมันต้องเหมือนแบบต้องมาจูบกันแบบริมระเบียงหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนหน่อยแล้วก็พอจุดที่ดัดฟ้าไปแล้วก็รู้สึกว่าอย่างตอนนั้นก็ถามออฟว่าเธอก็น่าจะจูบในโมเมนต์นี้แล้วเนาะออฟก็บอกว่าใช่จริงออฟก็จะจูบเข้าไปแบบจะจูบเลยแรงกว่านี้อีกเธอบอกไม่ได้เธอต้องค่อยๆสิเธอก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะรีแอคกับเธอยังไงใช่ไหมเธอจะไปบี้ใส่ปากเขาอย่างเงี้ยมันไม่เวิร์กหรอกแล้วอย่างนี้กันเธอก็ต้องเล่นแบบเธอก็ต้องงงนิดนึงว่าเธอก็แบบไม่แน่ใจว่าฉันรักเขาฉันเป็นแบ็คเป็นไวท์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันมีความช้าเล่นจังหวะให้ขาดหน่อยว่ามันคืออะไรรู้สึกอะไรแล้วไม่ต้องรีบอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆเล่นไปนี้ก็เลยต้องมาเขียนเพิ่มในฉากในเต็นท์เข้ามาอีกว่าต้องมีบทสนทนาเพิ่มเพราะว่ามันถูกสลับบีทอะไรกันไปหมดแล้วก็จะมีการพูดเข้ามาทีนี้พอในเต็นท์เนี่ยโอเคอารมณ์พุ่งพ่านข้างบนดาดฟ้าเนี่ยมันก็เราต้องสโลว์ดาวน์ลงมาหน่อยเพื่อว่าสุดแล้วเราจะเป็นอะไรกันหรือเราจะทำอะไรก็เราก็คิดว่าจินตนาการว่าเขาน่าจะคุยกันก่อนว่าเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยมันก็เลยออกมาเป็นรูปแบบที่ได้เห็นกันว่าถามว่าเขาชอบไหมชอบหรือเปล่าแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือตอนถ่ายนี่ก็รู้อยู่แหละว่าฉาก NC พวกนี้ค่ะโมเมนต์จูบเนี่ยพอไปออนในโทรทัศน์เนี่ยมันจะถูกตัดหลบมุมไงเพราะเดี๋ยวนี้เนื่องจากมันเป็นเรทนอหนู13ด้วยหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยเซนเซอร์ช่องปากประกบกันห้ามเกินเสี้ยววิต้องคัดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคัดอีกมุมนึงห้ามเห็นชัดๆอะไรอย่างเงี้ย
เราก็มันก็การฉากจูบมันจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการออกอากาศเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ไปเน้นฉาก foreplay ซึ่งที่สุดแล้วครูตัดออกไปอีกค่ะบอกว่าแรงสื่อไปในยะไปทางเพศมากเกินไป ถ้ากัดหูก็บอกว่าไม่ได้ห้ามกัดจะก็เหรอไม่ได้กัดก็ได้ก็ต้องเลี่ยงไปมุมหลบมุมอะไรกันไปวุ่นวายอีกแต่ก็โอเคเราก็ถ่ายเราก็เลยเน้นโมเมนต์ตรงที่ก่อนที่จะเป็นเข้าฉากจูบหรือฉากเลิฟซีนเนี่ยมันก็จะยาวกว่าที่จะเป็นฉากเน้นฉากเลิฟซีนเพราะว่าฉากที่เลิฟซีนมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบตัณหาราคะเนอะมันอาจจะไม่เราอาจจะไม่สามารถถ่ายแล้วนำเสนอออกไปได้แบบแรงมากเพราะว่าหนังมันก็มีเรทกำกับอยู่มันก็มีเรทนออะไรต่างๆกำกับอยู่แล้วก็เป็นเน้นช่วงต้นที่มันพูดเรื่องว่าเรื่องอารมณ์อ่อนโยนดราม่าแล้วก็มีบีทที่มาเรื่องแบบฉันไม่แน่ใจว่าเธอจะรู้จักฉันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็มีรายละเอียดมีเกสเจอร์ของมือของอะไรเข้ามาเพราะเป็นคนชอบถ่ายมืออยู่แล้วมือมันก็จะจริงๆตอนถ่ายมันก็มีฉากว่าเขารูปไลฟ์ในนู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่างตัดออกค่ะ จะบอกว่าแบบฟุตดิบเยอะมากจริงๆไม่เยอะหรอกมันก็เป็นหลายมุมไงตาวาวจริงๆแล้วถ้าเรามองความเป็นจริงอ่ะpreliminary มันก็สำคัญที่สุดนะจริงๆแล้วมากกว่าตรงที่แบบว่าตัวที่เป็น destination อีกถ้าพูดถึงเรื่อง sexually นะใช่ไหมเพราะว่าปลายทางมันคือการจูบกันหรือการแบบว่าร่วมสังวาสกันแต่จริงๆแล้วก่อนนั้นระหว่างการที่ปูขึ้นไปมันสำคัญมากกว่าอีกถ้าพูดถึงแบบมองเรื่องตรงนี้แล้วมีคนแอบฝากถามได้ว่าจริงๆแล้วพอพูดถึงฉาก NC ตรงนี้ครับมันตรงนี้ก็ถือว่าโอ้โหสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วขนลุกขนพองแล้วเนี่ยตอนนี้ถามว่ามันไปได้ไกลกว่านี้อีกไหมครับยังมีมากกว่านี้อีกไหมมันก็มีเพราะว่าเวลาเราถ่ายฉากผู้หญิงค่ะมันต้องค่อยๆไต่ลำดับอารมณ์ไงฮะเพราะว่าเราอาจจะบอกว่าเธอค่อยๆทำไปค่อยๆทำไปจนรู้สึกว่าอยากจูบหรือว่าเธอทำไปแล้วรู้สึกว่าอยากหมุนตัวพลิกตัวหรือว่าทำไปแล้วรู้สึกว่าอยากดึงกระดุมอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีช่วงที่นักแสดงเขาจะค่อยๆเล่นเพื่อให้มันไต่ระดับไปแต่ว่าพอใน editing แล้วมันอาจจะช้าไปมันอาจจะต้องคัดเพื่อ refine ให้มันได้ความหมายตามที่เราต้องการใช่ไหมครับหรือว่าอยู่ในเวลาที่เราต้องการ pacing จังหวะที่เราต้องการในส่วนพวกที่เป็นส่วนที่เขาไต่อารมณ์มันก็จะถูกมันก็จะหายไปแต่จริงก็ยังมันก็ยังมีการไต่อารมณ์อยู่แต่ว่าไม่ได้ยาวขนาดที่เราถ่ายอยู่จริงๆอย่างเงี้ยฮะอีก5 ตอนที่เหลือนี้ยังมีการให้คอยได้ใช่ไหมครับยังมีอีกใช่ไหมครับยังมีอีกใช่ไหมครับไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเราไม่สามารถคอนเฟิร์มหรือปฏิเสธคำถามนี้ได้ครับเราดูเองเราดูเองอันนี้ลูกบ้านฝากมานะครับอันนี้มีคนฝากมาเป็นเราดูดีกว่าเนาะยังไงแล้วตอนถ่ายทำเนี่ยค่ะอันนี้ก็ฝากถามมาเหมือนกันนักแสดงเขาเขินกันเองไหมก็มันเล่นกันมากกว่าอีกทีเนี้ยก็เขินไหมนะก็คงเขินมั้งเพราะว่าเวลามันก็มีได้ต้องเพราะว่าเราบอกว่าจริงๆเนี่ยคู่ของออฟของกันเนี่ยมันเป็นคู่ที่เคยเล่นวายมาหลายเรื่องแล้วอันเนี้ยเธอต้องระวังตอนเล่นฉากเนี้ยเพราะว่าตัวชอนกับไว้ในคาแรคเตอร์เนี้ยมันต้องมีความตื่นเต้นมากๆมันต้องมีความตื่นเต้นอ่ะมันต้องอย่าให้หายไปอย่าให้ความเฟรชตรงนี้หายไปเพราะฉะนั้นก่อนจะเล่นเราก็ต้องแบบพร้อมหรือยังอย่าลืมที่พี่บอกนะแล้วค่อยพร้อมแล้วค่อยเล่นนะในบ้านเราจะไม่ค่อยสั่งแบบแอคชั่นเราเล่นเลยอย่างเงี้ยโดยเฉพาะในซีนที่เป็นพวกอารมณ์อินเทนส์ต่างๆเนี้ยจะบอกว่าพี่ใส่แอคชั่นไปเนี่ยพี่สั่งกล้องอะไรทั้งหลายเนาะให้ทีมงานเตรียมแต่ว่าเธอยังไม่พร้อมอารมณ์ยังไม่ได้เธอก็ยังไม่ต้องเล่นให้พร้อมก่อนมองตาคู่ก่อนแล้วถ้าเกิดทั้งคู่พร้อมก็ค่อยเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องกลับไปรีมายด์ว่าทั้งคู่เนี่ยไม่เคยมีอะไรกันมาก่อนไม่ใช่แบบว่าเล่นกันมา3 เรื่องแล้วฉันก็เฉยๆไปหมดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นไม่ได้ตรงตามคาแรคเตอร์ใช่ไหมฮะแล้วตอนเราถ่ายนี่จริงๆก็เลิฟซีนที่ของดิซี่เองก็มันก็จะเป็นเลิฟซีนที่แบบก็มีความดิบๆอยู่เนาะบอกไม่ถูกอ่ะแต่ชอบถ่ายมาแล้วก็หยุดทุกทีเลยบอกผิวเผลอสิวเสือตายอะไรกันเยอะแยะไปหมดครับอะไรอย่างเงี้ยจูบเจออะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้ชอบก็น่าจะชอบมันเรียกว่ามันก็ต่างออกไปจากแต่ละพุ่มกับแต่ละคนมากกว่ามันนี่ลาเป็นมากอีกอย่างดึงที่เด็ดมากจริงๆของซีรีส์เรื่องนี้ที่แบบว่าเห็นได้ชัดมากเลยครับคุณเนชี่
คือวิธีการดึงเสน่ห์ของตัวละคร โอ้โห โอ้โห เรื่องทั้งบท เรื่องทั้งมุมกล้อง เรื่องทั้งอะไรอย่างเงี้ย เล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่าทำไมถึงเลือกที่แบบจะให้จะดึงเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ดึงเสน่ห์ของตัวละครตัวเนี้ยออกมาในรูปแบบเนี้ย เอามาแบบว่าเป็นการตัดสินว่าแบบต้องแบบเนี้ยต้องดึงแบบเนี้ยเช่นอะไรคะได้เห็นคาริสมาของเขาอะไรเงี้ยมันก็จะ develop ระหว่างการทำงานระหว่างผู้กำกับกับนักแสดงนะครับเพราะว่าตอนที่เขาเริ่มเวิร์กช็อปหรือเขาเริ่มเล่นไปแล้วสักนิดเราจะเห็นจุดเด่นเขาว่าเสน่ห์เขาคืออะไรกันแน่แล้วเราพอเสร็จแล้วเราก็จะก่อนซีนที่เรายังไม่ได้ถ่ายเราก็จะถูกปรับเปลี่ยนแก้ไขให้มันดึงเสน่ห์ตรงนั้นออกมาอย่างเงี้ยฮะมันก็จะเป็นการเรียนรู้ร่วมกันคือมันไม่ใช่เฉพาะแค่ผู้กำกับนักแสดงด้วยก็จะช่างภาพคนจัดแสงหรือว่าฝ่ายคอสตูมอะไรต่างๆด้วยมันจะเริ่มทำงานตั้งแต่ตอนในฟิตติ้งแล้วแหละใช่ไหมฮะเพราะว่าพอฟิตติ้งเนี่ยเราก็ดูเสื้อผ้าแล้วว่าอินนี่ใส่แล้วรอดไม่รอดแซบไม่แซบอะไรอย่างเงี้ยอย่างของกันมาเนี่ยก็ใส่มาตอนแรกเขาจะแบบตัวมันจะดูแบบอะไรนะแบบฟิตพอใส่เล็กๆแล้วมันไม่ดูเท่เลยแบบมันต้องโค้งๆนิดนึงแล้วน่ะตัวแบ็คมันจะดูแบบมีความแบบซิลูเอตมันจะดูมีความหลวมรูนิดนึงแต่ว่ามันก็จะมีบางอันที่แบบโป๊ะหน่อยแล้วก็มีอันนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็รู้สึกว่าพอเขาใส่กับสีสดๆน่ะมันดูขึ้นมันเป็นจะมีผ้าที่เป็นสีพื้นแล้วก็มีสีเจ๋นๆอะไรแลบๆออกมาเนี่ยมันก็ทำให้กันมันก็ดูหล่อไปอีกแบบหนึ่งรวมทั้งการเมคอัพด้วยอะไรเงี้ยเมคอัพของผมอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็อาจจะเป็นผู้กำกับที่เป็นกระเทยด้วยมันเลยให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมมากอะไรอย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ยคิว2-3คิวแรกนี่ก็ถ่ายแล้วก็แบบว่าทำไมไม่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องเป็นราวดราม่ากับแต่ช่างผมก็ต้องเครียดมากว่าจะทำยังไงทำไมไม่เหมือนที่ฟิตติ้งอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นแล้วก็ของของอย่างของออฟเนี่ยเขาก็ฟิตเสื้อผ้าออกมาแล้วเราก็ชอบซิลูเอตเลยเพราะว่ามันจะเป็นซิลูเอตลักษณะที่ว่าข้างล่างเล็กๆหน่อยเขาจะใส่เกงรัดๆนิดนึงใช่ไหมแล้วข้างบนก็จะพองๆก็กลายเป็นว่าออฟเฟอร์ดูเท่ด้วยชุดแบบนี้ว่ะบอกไม่ถูกมันพอเขาใส่แจ็คเก็ตใส่อะไรที่มันพองๆข้างบนแล้วมันดูเท่แล้วมันก็ยังดูน่ารักไม่ได้ดูเท่แล้วแบบประเภทโหดอะไรอย่างเงี้ยมันดูมีความน่ารักบางอย่างแล้วเขาก็อย่างของออฟอย่างของการนี้พอเราเติมรอยสักตรงนั้นเข้าไปเนี่ยมันก็ดูฮอตขึ้นมาดูแบบพอเป็นไว้ทำรอยสักมันดูเป็นแบบเหมือนแบบเด็กแอปโตอ่ะมันดูแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นแบ็คมันก็ดูโหดด้วยไม่มีรอยสักแบบนั้นดูเป็นคนแบบแต่ของชอนนี่ไม่ได้พึ่งรอยสักอะไรแต่ของเฟิร์สเนี่ยตอนแรกไม่ได้มีดีไซน์รอยสักที่เป็นนกหรือว่าเป็นอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าแล้วเสื้อก็ไม่ได้ซิลูเอตแบบนี้แต่ว่าเราแบบโปน้อยไปเอาแบบแหวกมาอย่างนี้ แล้วก็จะใส่เสื้อแหวกอย่างนี้ไงแหวกแบบเป็นคนขี้ร้อนแบบใส่แล้วก็ตัวเกลี้ยงเกินไปไม่ดูนะไม่ดูโอเคดูไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยของเฟิร์สแต่ก็เติมรอยสักเลยค่ะก็ในวันที่ฟิตติ้งอะไรค่ะวาดเลยค่ะเลือกรอยสักเอานกใส่เข้าไปค่ะวางเอาเติมตรงนี้ค่ะแล้วก็แบบยังไม่เวิร์กเติมภาษาจีนแม่เพราะเขาต้องมีแม่เป็นคาแรคเตอร์ที่เป็นคนสำคัญในชีวิตเขาจะมาเติมเข้าไปอีกลงตัวแล้วตอนนี้เสื้อก็แหวกให้เห็นมันก็ดูแซ่บขึ้นแล้วตอนแรกกะว่าจะทำคิ้วบากแล้วแต่ว่าเขาติดละครอีกเรื่องหนึ่งของF4เขาไม่ให้ทำบากตอนแรกอีเฟิร์สจะฉันก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะบากไปเลยก็ให้ทางนู้นเขาไปเขียนคิ้วเธอเอาเองแล้วกันมันต้องมีเด็กคิ้วบากสักคนหนึ่งเนาะถ้าอีเฟิร์สบากคือแบบเปรี้ยวขึ้นอีกหน่อยนึงนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มอนเนี่ยมอนก็เหมือนกันเพราะตอนแรกฟิตก็ยังพีสีผมอะไรยังไม่ได้มันไปดูแบบมันต้องมีเด็กหัวสีสักคนในแก๊งนะก็มอนนี่แหละก็ตุ้มมาอะไรอย่างเงี้ยก็เติมแล้วก็ได้แล้วก็ชุดเขาก็จะเป็นแบบมีเลเยอร์หน่อยใส่แล้วดีก็เท่ดีก็นอกนั้นก็คนอื่นอย่างปะแปงก็ให้ใส่ชุดหมีมันดูเฟติชนิดๆนะชุดหมีเฟติชด้วยชุดหมีรูดอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ใส่ชุดหมีไปเลยอย่างเงี้ยดูเฟติชดูมีคาแรคเตอร์ที่ต่างกันอย่างของผู้หญิงด้วยค่ะของลูกจันทร์นี่ก็ต้องเอาเท่เนาะก็ต้องเลือกแบบที่มันคือใส่ฟิตมาหลายชุดเหมือนกันแล้วก็มาลงตัวที่เห็นเพราะว่าคนก็ชอบชุดลูกจันทร์หลายชุดอยู่นะมันใส่แล้วมันดูมีความเท่ของฟิล์มนี่ก็ดูเป็นนักเต้นเนาะใส่เกงวอร์มแล้วก็ต้องซิลูเอตมันต้องไม่ทับลายกันน่ะเช่นลูกจันทร์เขาแนวนี้ไปแล้วไม่ใช่ฟิล์มก็มาแนวนี้อีกก็ดูแล้วมันแบบมันไม่ขาดจากกัน
ในเมื่อฟิล์มก็ต้องให้ในเมื่อลูกจันทร์เขาเปิดล่างใช่ไหมลูกจันทร์เขาจะใส่ข้างบนก็เยอะนิดนึงแล้วก็แต่ก็ใส่กระโปรงสั้นเปิดล่าง อืม พี่ฟิล์มก็เปิดบนอย่างเงี้ย เปิดบน เปิดตรงพุงอะไรอย่างเงี้ยแหวกตรงนี้อย่างนี้ก็ให้มันต่างกันอย่างของหยกเนี่ยแหวกนี้ไปละชอนก็แบบแหวกตรงไหนให้เน้นขาเคลียวอะไรอย่างเงี้ยของไว้ก็เน้นแขนอะไรอย่างงี้ อืม คนหนึ่งถามตอนที่เรียกบอกว่าอีรอยสักของน้องกันเนี่ยของไว้อะมีความหมายไหมครับไอ้ตรงที่เป็นสี่ ทำไมต้อง3 แถบ สี่แถบ 4 แถบ 4 แถบ 4 แถบ เอ็ม จริงๆ ตอบ แล้ว สิ อันนี้มาจากพี่เอ็มค่ะ ทางม้าลายหรือเปล่าคะ เล่นๆนะวันที่คนแบบมาถามว่ารอยสักอะไรผมก็แบบหรือว่าคนจะถามกลับไปว่า คุณว่า4 ตัวอักษรเนี่ยมันแทนคำอะไรได้บ้าง อย่างเช่นคำว่าเซลล์แล้วก็ลบไปซะเพราะว่าไม่มีเซลล์อีกแล้วเลิฟแล้วก็โดนกลบไปซะเพราะฉันไม่มีเลิฟอีกแล้วอย่างเงี้ยครับ4 ตัวอักษรคุณอยากตีความว่าอะไรก็ลองดูครับ โอเค มีความหมายล้ำลึกโอ้โห โอ้ยอะไรกันคะเนี่ยไม่เห็นบอกใช่ไหมฉันไม่เห็นรู้เลยค่ะ โอ้ย เออ น้องหนูเล็กรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเมื่อกี้นี้เกิดอะไรขึ้นน้องหนูเล็กรู้ป่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ หนู อ๋ ต้ อ องรู้ รู้ค่ะ แล้วมั้ยรู้แล้ว รู้ค่ะ เพราะว่าหนูเป็นชิปเปอร์หนูรู้อยู่แล้วสายตาหนูเป็นสีตา สวยป่ะต่อ ไม่ไรค่ะ อ่ะต่อคิดไปถึงว่า เซลล์ละเลิฟละไรดีกนะไม่ใช่ อุ้ยแรง อย่าเล่นด้วยตัว F พอ นะไม่เอาเราเลิกคิด น่ากลัวมาก แต่เรายังไม่ไปพ้นเรื่องเกี่ยวกับความ แฟ รั ส ก ที่แปลว่าความเร็วไงแฟส no ไง fact ความจริงปิดความจริง fact อ๋อ fact fact ยังไม่เลิกอีก เดี๋ยวก็ทำจนได้ทำโอเคงั้นขอไปถึงนี่นิดหนึ่งเรื่องเนี้ยเป็นที่กล่าวขานมาก คู่รองนี่ตีคู่หลักเลยนะ คู่รองแบบว่าแรงฮอตมาก มาแรงกันทุกโค้ง กล่าวขานกันทั่วบ้านทั่วเมืองแบบเคมีคู่นี้ดึงขึ้นมายังไงมันถึงได้แบบแอลได้จินได้ฟินได้พอเจอกันทีไรปุ๊บแบบมาแล้วคู่รองอย่างเงี้ยเมนชันอะไรอย่างเงี้ยดึงยังไงคะ นั่งตบกันในกองไงฉันเสียม ฉันเสียม เสียม ชอบคำตอบ เสียมกันทุกคนเสียมกันเก่งค่ะ เนี่ยเธอแพ้แล้วเธอรู้ไหมว่าเขาเล่นแบบนี้เลิศมากแล้ว ได้พี่เดี๋ยวผมจะทำแบบนี้โอ้โห ใครก็จะขิงใส่กัน ขายขิงเนาะรับบทนางเสียมด้วยผู้กำกับด้วย หมดนางเสียมไงก็เสียมให้แบบว่าก็จริงๆก็แบบเห็นไหมมันเห็นอีนั่นถ่ายฉากแบบนี้ไปแล้วมันก็แข่งบ้างซึ่งสู้ฉันไม่ยอมอะไรอย่างนี้เฟิร์สอะไรมันก็ไม่ยอมไงเพราะเราก็จะไปบอกว่าเนี่ยออฟกันเขาเล่นฉากนี้ไปแล้วเนี่ยเธอสวยมากดีมากอะไรอย่างเงี้ยไปก็แบบจริงกับพี่ผมเป็นนั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปบอกออฟกันว่าเนี่ยเธอแพ้เลยนะฉากเนี้ยฉากวาดรูปชนะเลิศมากหล่อนอะไรดูกุ๊กกิ๊กไม่ได้ดูมีความลึกซึ้งอะไรเลยค่ะอะไรอย่างงี้ไม่ลึกซึ้งอะไรอย่างงี้ถามไม่ได้ของแท้ ไม่หรอกแต่ว่าจริงๆคู่แดนหยกเนี้ยตั้งแต่สคริปต์แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นคู่ที่เราเหมือนคิดด้วยความสัมพันธ์ขึ้นมาด้วยแล้วมันเราอยากให้มันดูลึกลับเนี่ยฮะมันก็ดูเป็นอีบ้าๆดีแบบไปเจอกันในบ้านไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็ดูแบบนะคะในนี้ก็ตามเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นศิลปินแบบแบงซี่ลึกลับอะไรอย่างเงี้ยเรื่องมันก็ดูมีความลึกลับน่าค้นหาอยู่แล้วก็ตัวหยกก็จะเป็นแบบอินเนอร์แบบว่าแฟนตาซีของแบบกระเทยมากแบบว่าฉันจะตามผู้ชายแบบบุกก็ไปที่สอนซึ่งก็จะไปอะไรอย่างเงี้ยไงแต่เรารู้แล้วแหละว่าทำออกมาแล้วพอเขียนบทออกมาแล้วมันจะกลมออกมามันไม่ได้ดูเป็นแบบเรื่องแฟนซีไงมันก็ดูเหมือนคนนี้เขาก็เป็นคนที่แบบมีคาแรคเตอร์ที่แบบตามหาความรักอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะชอบทั้งผลงานแล้วเพราะว่าเป็นอาร์ติสต์ทั้งคู่เนาะเพราะว่าดึงดูดเข้าหากันโดยเนเจอร์อะไรเงี้ยแล้วมันก็ยากที่คนจะแบบมาเห็นตรงกันแบบนี้แล้วก็มีทั้งแบบความปิ๊งปังตั้งแต่ครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนถ่ายคือเล่นรับบทนางเล่นให้ดู อุ้ย
เล่น แต่ว่าจริงๆอ่ะตังเฟิร์สเขาจะทำการบ้านมาแล้วประมาณหนึงเขาก็จะแบบเข้าใจว่าเล่นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าของเราคือเราจะเติมในส่วนของความจัดจ้านเนี่ยอย่างเงี้ย เราคือผงชูรสนี้เหรอครับ แล้วก็ยื่นหน้าเด็กแล้วก็คำนี้เน้นหน่อยแบบเช็คประวัติเลยเหรอไม่มีคนอะไรแบบนี้หรอกนะให้มันเป็นเล็กมันต้องแบบนี้เราไหมโอ้ยเช็คประวัติเลยเหรอคะอย่างเงี้ยทำแล้วมันก็อีกแบบหนึ่งไงแต่ว่าเดี๋ยวเฟิร์นมันก็แบบเล่นไปของมันใช่ไหมคุณตำรวจคะอย่างเงี้ยใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย ตำรวจคะออกไปจากสอนอไม่ได้นะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเล่น นี่แล้วเฟิร์สอะไรอย่างงี้เฟิร์สก็จะครับแต่ว่าโอเคเขาก็จะเตรียมมาแล้วแหละว่าอินเนอร์ฟีลิ่งเขาเตรียมมาเล่นแบบว่ามีความสุขรู้สึกว่าอยากชวนแฟนออกไปกินอาหารกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เตรียมมาแต่ก็จะเติมจัดจ้านลงไป อืม ดี แล้ววันนี้เราก็ได้ไขความลับของต้นฉบับผู้ล่า มันชอบ ได้ทั้งลายสักด้วยแล้วก็แบบว่าคือต้นฉบับของแต่อู้ตายแล้ว เพราะว่าด็อกเตอร์คอมเมนต์แรงมาก เพราะว่ามองเฟิร์สเป็นไฮยีน่า ความจริงมันเป็นไฮยีน่าตามธรรมชาติคือนักล่าที่ตื้อจนชนะ จริง เพราะมันไม่ได้ จริง มันไม่ได้วิ่งเก่ง แล้วรู้ยังว่าไฮยีน่าตัวแรกคือมาจากไหน แรง ส มา วัส ก ดีคุณแม่ไฮยีน่า ไม่ต้องมาถึงพวกนี้ค่ะเพราะคนเขียนค่ะ อ๋อ คนเขียน ใช่ เออ เรารู้สึกชอบเรารู้สึกชอบคู่นี้มาตั้งแต่เขียนแล้วอะค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนแบบสองคนเหมือนสัตว์สองตัวที่แบบปล่อยฟีโรโมนเข้าหากัน แล้วก็แบบว่าฉันอยากได้เธอแต่ว่ามันเป็นเหมือนสูตรเหมือนกันนะคะ ที่แบบว่าส่วนใหญ่แล้วพวกละครที่แบบว่าโหสองคนนี้มันจะรักกันได้ยังไงอะอะไรอย่างเงี้ยคนมันก็จะแบบลุ้นไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยอะไรแบบมันเป็นเอาใจช่วยเดี๋ยวคนละขั้วเลยแบบ มันจะมีกึ่งกลางที่มันเข้าหากันแล้วก็มันจะมีอีกอย่างที่มันคนละขั้วกันเลยความรักแบบปลายทางมันจะขมไม่นะหรืออะไรไม่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าตัวหยกมันมีความเป็นอาร์ติสต์ศิลปะแล้วก็ใช้อารมณ์นำค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเวลาเขียนน่ะเราก็จะรู้สึกแฮปปี้มากเพราะว่าฉันอยากเป็นแบบนี้ฉันเลยเป็น หนูเล็กก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมจะชอบมากเพราะว่ามันมีลูกเล่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวละครตัวนี้จริงๆ แล้วคุณเอมล่ะครับคุณเอมล่ะครับ คุณเอมมีความเป็นนักล่าแบบนี้ไหม ตัวของฟลุกได้ดีกว่า ผมออกแนวว่าผมจะชอบคิดคำที่แบบที่เรียกว่าอะไรอ่ะก็แอลเลยมั้งครับอะไรเงี้ยแบบออกแนวแบบกวนประสาทอะไรประมาณนั้น เช่นแบบผมนึกก่อนเขาพูดว่าอะไรนะจำไม่ได้แล้วอ่ะเหมือนมันเยอะไปหมดเลยประชาชนจะอันนั้นมันก็ไม่ได้อย่างนั้นมากเลยนะครับใช่ประมาณนั้นหรือแบบคุณมาเช็คประวัติผมเหรออะไรเงี้ยครับอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบจริงๆมันโยงมาจากเรื่องว่าเราอยากเล่าว่าจริงๆระบบเวลาเขาสอบเขาเลือกสอนอกันแบบนี้นะแล้วค่อยมาเล่าว่ามาเช็คเรื่องฉันทำไมอะไรเงี้ยสนใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับชงเพื่อมาทางนี้อะไรเงี้ยครับอีสอบได้คะแนนน้อยเหรอนี่เธอคิดใช่ไหมใช่ได้คะแนนน้อยเลยสอนอเล็กแต่ว่าอยู่กรุงเทพนี่คะแนนเยอะแล้วนะถ้าอยู่กรุงเทพแสดงว่าคะแนนเยอะแล้วนะความจริงเขาคะแนนเยอะค่ะความจริงเขาไม่ได้คะแนนน้อยแต่ว่าเขาก็ถูกแบบว่าตามบทที่เขาถูกดองออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงคำถามถึงเวลาที่จะต้องตอบคำถามผมแล้วครับที่ถามไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนี่เขาไม่ต้องตอบแล้วมันก็อยากเล่นเป็นหยกอยู่แล้วแหละไม่ต้องเลยคุณอุชิชัดมากเพราะว่าถือว่าคุณแบบว่าเล่นด้วยเป็นแม่ของหยกจริงๆไม่ใช่แค่แบบว่าตอบเฉยๆแอคให้ดูเราด้วยแอคให้ดูเราด้วยแอคให้ดูเราด้วยมันสนุกไงเพราะว่าอย่างของไวท์คาแรคเตอร์มันก็จะมีความกักเพราะว่าเขาเปิดเผยไม่ได้อะไรอย่างนู้นนี้นั่นใช่ไหมแต่ว่าของหยกก็คือแบบเอาไปเลยฆ่าอะไรอย่างเงี้ยก็นี่จะเป็นในเรื่องล่านะคุณนุชชีต้องเป็นพี่ตรงเหน่งอ่ะพี่นักล่าว่ะมาทุสอนเธอเยี่ยมมากใครก่อนดีจะน้องหนูเล็กก่อนหรือว่าจะคุณเอ็มก่อนพี่เอ็มก็ได้ค่ะพี่เอ็มครับพี่เอ็มผมเลือกผมคงเป็นแบ็คแล้วกันครับผมรู้สึกว่าเขามีความสุดในบางอย่าง
ที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะทำในชีวิตจริงไม่ได้ แล้วเราก็เลยใส่ไปในเขา อะไรเงี้ยมันเลย คาแรคเตอร์เขาก็เป็นแบบ ใช่เราจะเป็นแบบเข้าแบ็ค ใช่ จะไม่สุดเข้าแบ็คขนาดนั้น แล้วเราก็แบบรู้สึกว่าถ้าเราเลือกได้เราคงอยากเป็นแบบเขาอะไรเงี้ยครับเป็นแบ็คเนาะไม่ยูจีนเนาะแน่ๆเนาะ ไม่แบ็คเอา น้องหนูเล็กแซวไปว่ารู้เลยว่าอยากเป็นยูจีนเนี่ยมาแซวกัน เย็นค่ะ แรง น้องหนูเล็กครับ เอาจริงๆอยากเล่นชอบคาแรคเตอร์ชอนชอบความแหลกสลายมันเอาจริงๆมันก็ดูโหดนะที่เราจะพูดว่าเราชอบความแหลกสลายของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรารู้สึกว่าคนแบบนี้ที่มันจะมีปูมหลังขนาดเนี้ยข้างในมันจะสลายขนาดไหนแล้วสิ่งที่เขาแสดงออกมามันจะต้องแบบลึกมากขนาดไหนคือมันไม่ใช่แค่เอาเธอด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมันมีอินเนอร์ข้างในบางทีแบบบางคนที่มันแหลกสลายมากๆมันไม่ใช่แบบว่าตะโกนโวยวายเตะของหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบคนที่มันแบบทุกข์มากๆมันพูดออกมานิดเดียวแล้วมันแบบไปมันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็ชอบตัวละครตัวชอนด้วยอะค่ะเป็นความขมที่มีเสน่ห์ใช่ พูดประมาณนี้จริงบิทเทอร์สวีทเนาะบิทเทอร์สวีทดีสวยงามครับงดงามแล้วขอถามเรื่องประเด็นนี้อีกอันหนึ่งได้ไหมครับ เรื่องคุณแม่ใส่เข้ามาในนี้เพราะอะไรยังไงครับต้องการหรือแบบไหนๆก็มีประเด็นเหล่านี้แล้วขอใส่มาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราที่ใส่แม่ตัวละครแม่มาให้กับหยกด้วยเรารู้สึกว่าการดิ้นรนของเรื่องนี้นะคะมันค่อนข้างที่จะเป็นคนชายขอบประมาณหนึ่งไม่ว่าจะตัวละครตัวไหนก็ตามเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะสปีกให้เขาในหลายๆแง่มุมว่าไม่ว่าจะเป็นในด้านไหนความมีคุณค่าทุกคนมีคุณค่าทุกคนเท่ากันทุกคนจะต้องได้คุณภาพชีวิตเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าตัวละครหยกเนี่ยที่เขาพยายามต่อสู้มาโดยตลอดที่แบบเขาเกิดจากในที่ไม่ได้สนับสนุนเขามากนักเอาจริงๆแม้กระทั่งการเรียนศิลปะเนี่ยอย่างในสมัยก่อนคนที่จะแบบวาดภาพได้คนที่จะเรียนอะไรอย่างนี้ได้ก็จะต้องมีเงินประมาณนึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วค่าอุปกรณ์นู่นนี่นั่นมันก็แพงอะไรเงี้ยทีนี้เนี่ยเราจะนำเสนอมุมมองที่หยกที่เขามีความฝันที่เขาอยากวาดรูปหรือแม้กระทั่งคนอื่นๆก็ตามไม่ว่าจะคนชายขอบแค่ไหนที่เรารู้สึกว่าความฝันเขาว่ามันสามารถไปถึงไหนอะไรที่มันดึงลังเขาไว้ในสังคมนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าตัวละครตัวเนี้ยความฝันของเขากับสิ่งที่เขาเป็นอยู่มันคอนทราสต์กันเราก็อยากจะสปีกทุกอย่างออกมาอธิบายเข้าใจป่ะหนูแบบพูดใช่ค่ะประมาณนี้เป็นตัวละครที่สวยเจ็บปวดมากนะมันเป็นใบ้แล้วก็คือคนเป็นใบ้ที่ตอนที่ดูในเรื่องตั้งคำถามว่าปกติแล้วคนที่เขาพูดไม่ได้เนี่ยเขาถึงแม้ว่าเขาพูดไม่ได้ก็ตามเขาใช้ภาษามือเนี่ยเขาจะพยายามขยับปากแล้วเรื่องเนี้ยคือเป็นการตั้งใจหรือเปล่าที่เล่นแม้กระทั่งขยับปากก็ไม่ขยับปากใช้แต่ภาษามือใช้แต่ภาษาท่าทางเดี๋ยวนี้คือความตั้งใจหรือเปล่าจริงๆก็เป็นที่นักแสดงเขาเล่นออกมาเองมั้งจริงๆหนูก็ไม่แน่ใจว่าเพราะจริงๆมันก็อาจจะต้องมีการพยายามพูดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าจริงๆเราตอนแรกเราก็มีจะแคสที่เป็นคนที่เป็นแบบผู้พิการทางการได้ยินอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมาแต่ว่าอายุเขาไม่ได้เพราะว่าแคสไปแล้วทีมแคสมาก็มีคนสมัครมาแค่คนเดียวซึ่งก็อายุน้อยไปที่จะเป็นแม่หยกอะไรเงี้ยก็แล้วก็มีผู้ชายสมัครมาด้วยแล้วก็ฉันเขียนไปว่าสมัครแม่หยกนะ แต่เราเข้าใจว่าจริงๆถ้าเกิดวงการบันเทิงเราพัฒนากว่านี้มันอาจจะมีนักแสดงที่เป็นแบบที่เป็นคนที่เป็นผู้พิการทางการได้ยินหรือผู้พิการทางสายตาอะไรอย่างเงี้ยเข้ามารับบทเหล่านี้ได้จริงๆอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาพัฒนาอีกเนาะไม่เหมือนถ้าต่างประเทศเขาอาจจะเริ่มมีแล้วไงเช่นว่าอย่าง Eternal เนี่ยเขาก็ใช้คนที่พิการทางการได้ยินมาเล่นจริงๆอย่างเงี้ยแต่ของไทยมันก็จะมีความยากตรงนั้นเพราะว่าไปแคสก็อาจจะไม่ได้มีช้อยส์ให้เลือกเยอะอย่างนักแสดงที่มาเล่นเนี่ยเขาก็เป็นคนอาจารย์สอนภาษามืออย่างเงี้ยคอมเมนต์อันดับหนึ่งรู้สึกว่าการที่กำกับออกมาอย่างเงี้ยมันดูแบบกดทับสองซ้อนเลยอะแสดงได้แค่ท่าทางอะปากขยับไม่ได้ทั้งไปเสียงมันไม่มีอยู่แล้วอะกลับไปที่น้องเอ็มครับเมื่อสักครู่กับตัวในเรื่องมากๆและยิ่งพอเติมตัวอักษรจีนเข้าไปคำว่าแม่มัน
มันบอกไปถึงแบบคนคนนี้เวลาเขารักใครสักคนเขาจะพุ่งแบบนักพูล่าแบบนี้แหละ เพราะเขามีแม่เป็นแบบนี้แบบมันเลยกลมไปหมดคาแรคเตอร์ตัวเนี้ยมันส่งกันไปหมดเลย กับพื้นฐานที่บ้านวิชาที่เรียนกับคนที่พุ่งเข้าใส่เพื่อแสดงความรักเนี่ยป๊อปคิดว่าเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์มากๆเลย ก็เลยแบบว่าทุกท่านฝากถาม น้องเอ็ม ย้อนกลับไปที่น้องเอ็มครับ ผมว่ามันคล้ายๆว่าใน4คนเนี่ยครับแต่ละตัวจะมีคาแรคเตอร์สะท้อนปัญหาที่ทำให้เขามารวมกลุ่มกันไม่เหมือนกันถูกไหมครับทางชอนก็จะเป็นเรื่องปมที่ตัวเองมีทางแบล็กเนี่ยที่ทุกคนรู้ว่าเป็นแม่เป็นผู้พิพากษาเนี่ยเขาไม่มีปมเลยนะครับถ้าว่ากันตามจริงแล้วถูกป่ะครับเขาเป็นคนที่ฉันแค่ใช้ชีวิตไปฉันก็ไม่มีปัญหาอะไรมันก็เหมือนแบบแทนค่าของฝั่งหนึ่งที่ไม่มีปัญหาเลยกับอีกฝั่งหนึ่งที่มีปัญหามากๆเลยกับอีกอันนึงเรารู้สึกว่าเราเวลาเราดูหนังต่างประเทศอย่างเช่นของอเมริกาเนี่ยครับเราจะรู้อย่างเช่นว่าพอเขามาจากนิวยอร์กทางฝั่งแบบที่เขาจนหรือต่ำเงี้ยเราก็จะเห็นเลยว่าคนนี้มาจากไหนเราพยายามจะเลฟิเซนต์ออกมาว่าเอ้ยถ้าเป็นกรุงเทพแล้วคนที่อาจจะแบบเหลื่อมล้ำเขาจะต้องอยู่ตรงไหนคนตรงนี้ถ้าสมมุติว่าคนนี้เราวาดภาพเขาว่าอยู่เขตนี้ของกรุงเทพเขาจะต้องใช้ชีวิตแบบไหนมีภาพแบบไหนออกมาเขาสู้อะไรมาขนาดไหนเราเห็นเขาออกมาเราเห็นแค่นิดเดียวเท่านั้นเลยครับแต่เหมือนพี่นุชชี่แล้วก็ทุกคนในบทเนี่ยก็พาเข้าไปหลังบ้านว่าคนที่เขาออกมาต่อสู้เนี่ยมันไม่ได้แค่แบบออกมาด้วยไม่มีเหตุผลอะไรเงี้ยครับบางอย่างมันมีเหตุผลลึกกว่านั้นมากแล้วเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องมาบอกเราด้วยซ้ำเขาแค่เชื่อว่าทุกคนอยากให้ประเทศมันดีขึ้นหรือละทำทุกอย่างให้ดีขึ้นไงครับถ้าเราไม่ได้ไปรู้จักเขาเราอาจจะไม่รู้เลยว่าอะไรทำให้เขาออกมาทำสิ่งนี้ต่างๆก็ไม่นั่นแหละครับประมาณนั้นแบล็กมา แบล็กมา ดูแขนเสื้อหน่อยสิคะมีสีแถบไหม 5 แถบจ้ะ5 แถบ5 แถบเข้าไปเลยสุดท้ายเนาะใช่เราเข้าสู่ช่วงสุดท้ายกันเถิดเพราะว่าเราใช้เวลานานมากชอบนะครับคุยนานมากเนี่ยชอบแต่ว่าเกรงใจมันได้ความรู้ไปด้วยอ่ะแล้วก็แบบว่าได้แบบว่าได้เป็นรีวิวกับสิ่งที่แบบว่ามันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วมันกลายมาเป็นแบบว่าความรู้สึกมันเลยแบบพอมันรู้ตัวแบ็กกราวด์ขึ้นมันรู้เบื้องลึกเบื้องหลังอะไรเงี้ยมันก็เลยยิ่งแบบผูกพันกับตัวละครเข้าไปอีกเนาะเรื่องมันก็ยิ่งสนุกเข้าไปอีกอะไรเงี้ยไปเรื่องสุดท้ายของเราเลยจริงๆเมื่อกี้ก็เกริ่นกันตอนที่เปิดเรื่องแล้วแหละว่าเรื่องนี้เป็นช่องไหนเป็นแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยครับว่าตอนนี้เรื่องที่คุณนุชชี่ทำหรือว่าน้องหนูเล็กเขียนบทน้องเอ็มเขียนบทมาเองเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมาพูดถึงเรื่องเป็นว่าพูดง่ายๆว่าเป็นวายการเมืองอะเป็นวายการเมืองเป็นวายที่พูดถึงสังคมเป็นวายที่ขับเคลื่อนสังคมที่น่าจะพูดได้ว่าเป็นเรื่องแรกแล้วก็เรื่องเดียวในปัจจุบันของประเทศไทยในตอนนี้ที่พูดในเรื่องอย่างนี้แล้วพูดถึงสิ่งที่มันเป็นคอนเทมโพรารีด้วยถามว่าเรื่องที่เราทำตอนนี้ครับสิ่งที่เราอยากจะพูดเนี่ยเราพูดได้หมดหรือยังมีอะไรที่อยากจะพูดต่ออีกไหมแล้วเป็นไปได้ไหมที่ว่าเรื่องนี้จะต่อไปถึงซีซั่น2หรือไหนๆก็ถามแล้วหรือทำเป็นหนังด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบว่าnot me the movie ไปอะไรอย่างเงี้ยให้พี่เล็กก่อนแล้วกันครับขอคิดก่อน พี่เล็กเลยตอนนี้เป็นพี่เล็กเลยดีมากเอ็มทำเหมือนพวกพี่เลยคือมีอะไรปุ๊บก็โยนพี่ป๊อปก่อนต้องเราเป็นสตรีนิยมให้นิยมให้สตรีพูดก่อนให้สตรีตายก่อนเสมอขอโทษคำถามได้ไหมคะ ได้ไหมมีอะไรที่พูดไม่ได้พี่พูดไม่ได้แล้วอยากจะพูดหรือยังไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็น่าจะรู้จักคำว่าfreedom of speech อยู่แล้วถูกต้องใช่ไหมคะในขณะที่เราอยากจะสื่อสารในเรื่องปัญหาต่างๆในสังคมไปในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเวทน้ำหนักในแต่ละคนแต่ละบุคคลว่าเราจะสามารถแบบว่า speak ได้แค่ไหนหรือว่าการเอาเหตุผลของอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมาพูดคุยกันว่าทุกคนแต่ละคนมันมีแบบ individual แตกต่างกันทุกคนมีความเชื่อแตกต่างกันทุกคนมีไอเดียที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เราจะนำเสนอของความdiversity หลากหลายคือหลากหลายแม้กระทั่งบุคคลหลากหลายแม้กระทั่งเรื่องความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่
สมหวังผิดหวังเสียใจดีใจรักกันคนแปลกหน้าคือเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันจะรวมความหลากหลายไม่ว่าจะด้วยอัตลักษณ์เพศสภาพความหลากหลายของบุคคลความหลากหลายของอะไรก็ตามที่เพราะว่าทุกคนมันมีอัตลักษณ์ที่แตกต่างกันอยู่แล้วอันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะพูดเพราะฉะนั้นไอเดียแต่ละคนในความคิดก็จะไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นที่เราบอกว่าที่คำถามที่ว่ามีอะไรอยากจะพูดอีกไหมหนูรู้สึกว่าการพูดอย่างเงี้ยมันไม่มีวันจบการที่เราจะถกเถียงกันอะทุกอย่างมันจะต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้าอุ๊ยตายแล้วพระลงโทษแล้วจะต้อง หนูเลย ขอโทษค่ะเรารู้สึกว่าการพูดคุยหรืออะไรอย่างการพูดคุยการถกเถียงกันทุกอย่างมันจะต้องขับเคลื่อนไปเรื่อยๆอีก10 ปี20 ปีมันก็ต้องมีการถกเถียงสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าถามว่ามีอะไรที่อยากจะพูดอีกไหมมีไปหมดเลยค่ะมันมีอีกเยอะแยะซึ่งตอนนี้ความคิดเราเป็นแบบนี้อีก2 ปีอีก3 ปีเราก็อาจจะมีความคิดในอีกรูปแบบหนึ่งที่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็จะเอามาถกเถียงกันเพื่อให้สังคมพัฒนาถ้าเราเดินตามกันไปในแพทเทิร์นเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรายังไงเราก็รู้สึกเลยว่ามันไม่มีทางที่มันจะขับเคลื่อนอะไรไปได้การขับเคลื่อนมันก็คือต้องเป็นการเดินไปข้างหน้าถูกต้องใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถามคำถามพูดยาวมากเพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าอยากมีอะไรจะพูดไหมมันสามารถมีได้อีกเยอะเลยที่เราจะต้องพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่จบแน่นอนค่ะน้องเอ็มนะครับผมเคยคุยกับเพื่อนแล้วกันครับว่าถ้าเรายังไม่สามารถพูดถึงปัญหาที่ใหญ่มากๆได้เนี่ยเราจะมองปัญหาที่เล็กข้ามไปหมดเพราะเราได้ใช้การตอบปัญหาที่ใหญ่เนี่ยมากลบปัญหาเล็กไปแล้วอย่างเช่นว่าตั้งคำถามง่ายๆครับเวลาเราขับรถไปบนถนนในกรุงเทพอยู่ดีมียามคนนึงครับเดินออกมาจากตึกพร้อมธงสีแดงมาหยุดรถเราถามว่าเขาใช้อำนาจอะไรหยุดรถเราไม่เคยมีใครแบบมาบอกได้เลยนะครับแม้กระทั่งเราไปถามพี่ยามเองก็ตามหรือคนที่กำลังขับรถออกมาเขาตอบไม่ได้เพราะว่าลึกๆแล้วเนี่ยมันเหมือนเคยชินกับการที่เราไม่ต้องตอบคำถามบางอย่างซึ่งปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเมื่อมันไม่ถูกตอบปัญหาเล็กๆคนก็ไม่สนใจครับอันนี้ก็ดูเป็นแบกอะน่ากลัวมาก แล้วคุณแม่น้องหยกเหรอครับคุณแม่น้องหยกมีอะไรที่ยังไม่ได้พูดและอยากจะพูดอีกไหมครับจริงๆนี่ก็แค่ถือว่าได้พูดมากเยอะขนาดนี้เนี่ยทางก็ต้องขอชื่นชมทาง GMM TV ที่เขาให้เราทำนะแล้วมันก็คือตอนทำไปนี่ก็มันก็มีแบกรับความเสี่ยงนะเพราะว่าอย่างที่บ้านเราก็รู้ว่าบางทีละครบางเรื่องแตะเรื่องเซนซิทีฟมากเนี่ยก็ถูกระงับการออกอากาศไปเลยซึ่งจะเกิดความเสียหายกับผู้ผลิตเยอะมากเนี่ยค่ะแต่ว่าทาง GMM ก็ให้เราได้พูดออกมาซึ่งเราก็พยายามนำเสนอประเด็นที่คิดว่ามันได้อยู่ตามที่คิดว่าเราคุยกับเขาไว้แบบนี้อย่างเงี้ยจริงๆมันก็มีเรื่องหลายเรื่องที่เราอาจจะยังไม่สามารถทำได้ในเรื่องนี้มันอาจจะยังไม่มี freedom of speech มากได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงๆถ้าเกิดมันเป็นเรื่อง fictional ทำไมจะทำไม่ได้ใช่ไหมจริงๆบ้านเราถ้าเกิดถ้ามีคนคิดจะทำเรื่องแบบนี้มันก็น่าจะสามารถทำได้หรือเปล่าถ้ามันมี back story หรือมันมีสิ่งที่เราจะพูดได้อย่างชัดเจนหรือมีการวิพากษ์วิจารณ์หรือมีการดิสคัสเกิดขึ้นในตัวซีรีส์นะฮะรวมทั้งเรื่องของแบบตอนแรกเนี่ยในตัวนักธุรกิจของทวีเนี่ยจริงๆคือตัวเองนุชชี่เองมองว่าปัญหาเนี้ยบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้แค่ปัญหาเรื่องทุนนิยมอย่างเดียวไงมันพูดถึงเรื่องของอำนาจนิยมด้วยแต่ว่าตอนแรกเนี่ยทวีเนี่ยเราเขียนคำพูดไปแบบชัดเจนมากเลยว่าเนี่ยมันเป็นนักธุรกิจที่สนับสนุนพรรคการเมืองที่สนับสนุนเผด็จการหรือว่ามันคือเราพูดถึงอำนาจนิยมในสังคมซึ่งเราก็เอาวิพากษ์มันก็เป็นการที่รัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็เป็นแฟกต์ที่เกิดขึ้นในสังคมซึ่งมันเป็นประวัติศาสตร์ซึ่งเราควรจะพูดได้แต่ว่าพอไปถึงแล้วมันจะมีความเสี่ยงขึ้นแล้วไงว่าถ้าพูดออกไปแล้วมันจะพูดได้ขนาดนั้นเราจะไม่มีปัญหาหรือเปล่าแล้วก็ถ้าเกิดทางเราไม่พร้อมยอมรับความเสี่ยงกันก็เลยไม่ได้พูดตรงนั้นออกไปมันก็แต่ว่าถามว่าคนดูเรฟเฟอร์ถึงไหมมันก็โอเคเพราะว่าบริบทพอคนเอามาตีความหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะเข้าใจไปในเชิงนั้นได้นะครับ
หรือว่าการที่เราไม่เล่าชัดแบบนั้นอาจจะเป็นในแง่ดีว่ามันก็คิดไปได้หลายแง่มุมมากกว่าที่จะ straightforward ไปว่าเราจะพูดเป็นเรื่องนี้เลยแต่มันก็ในยังไงอย่างเรื่องนัดมีเนี่ยมันก็ตั้งใจที่จะทำให้แตะให้มันคาบลูกคาบดอกอยู่ไงแล้วก็ต้องหาความที่มันแบบคาบลูกคาบดอกเนี่ยแบบที่ทางผู้ผลิตเขาไม่ใช่เข็ดหลาบว่าจะไปทำมันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรื่องอื่นก็คือไม่ต้องทำอีกเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ต้องหาที่มันรู้สึกว่าโอเคคุณพูดเรื่องสังคมเรื่อง political การเมืองวิพากษ์วิจารณ์สังคมวิพากษ์วิจารณ์ระบบยุติธรรมเนี่ยทำได้ด้วยการให้ข้อมูล2 ด้านอย่างนี้ค่ะที่เราก็เสนอไปก็จะมีข้อมูล2 ด้านที่คัดงานการให้คนคิดไปต่างๆนานาหรือว่าเป็นการถกเถียงเชิงวิชาการมันก็สามารถทำได้ในระดับนี้แล้วต่อไปถ้าเกิดผู้ผลิตคนอื่นๆเขาอยากจะทำประเด็นเหล่านี้บ้างก็อาจจะพูดได้ลึกขึ้นชัดเจนขึ้นลึกซึ้งขึ้นเจาะเป็นเรื่องๆไปมากขึ้นมันก็เป็นการเปิดทางให้กับซีรีส์อื่นๆที่จะเอาประเด็นนี้มาบอกเล่าใช่ไหมคะนั่นแหละแต่ว่าอันนี้ก็คือพอดีคำถามมาว่าเรื่องไหนที่พูดไม่ได้บ้างนิชิก็ตอบแบบตรงๆว่าเรื่องนี้ไม่ได้เรื่องนี้ไม่ได้จากประสบการณ์ที่ทำนะคะแต่ไม่รู้ว่าทางนี้จะตัดออกอากาศได้หรือเปล่า ไม่เป็นไรแต่จริงๆเราไม่ควรกลัวจริงๆเราไม่ควรเราพูดเรื่องเราอันนี้ผมว่าน่าจะออกมาได้นะเพราะมันก็พูดความจริงในสิ่งที่เราคิดว่าเราถ้าเราจะเขียนอย่างเงี้ยมันก็เป็นประวัติศาสตร์มันเนาะแล้วก็พูดเรฟเฟอร์แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ให้ข้อมูล2 ด้านเพราะว่าจริงๆในบทมันก็ให้ข้อมูล2 ด้านอยู่ดีเนาะหรือว่าต่อให้ถ้าเกิดสมมติว่าบทจะ direct ไปในทางว่านี่ไปเผาสารไปอะไรเงี้ยมันก็ต้องมี consequence ที่ตามมามีอะไรที่แบบนู่นนี่นั่นให้คน discuss ในสังคมขึ้นมาได้อะไรเงี้ยนั่นแหละค่ะสำหรับส่วนตัวนะคิดว่าแตะแค่เนี้ยแตะแบบเนี้ยอย่างที่ทำอยู่เนี่ยกำลังดีแล้วมิมขอพอดีแล้วมันเกิดความคิดต่อถ้าเกิดไปใส่ตรงๆปุ๊บอะมันจะเบี่ยงแล้วมันจะรู้สึกว่าสำหรับคนที่เขาอาจจะไม่เห็นด้วยจะรู้สึกถูกยัดเยียดความคิดใส่เขาอันนี้มันกลางมากเลยอยากไปคิดต่อเองว่าอะไรดีไม่ดีสำหรับใครถ้ามองคนไกลคนนอกกันนะรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นหนังมันแบบส่งเสริมไปในแนวใดแนวหนึ่งเนี่ยพูดถึงแนวใดแนวหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ต่างกับสมัยก่อนที่เราบอกเป็นพpropagandaกันด้าก็คือเป็นโฆษณาชวนเชื่อของลัทธิใดลัทธิหนึ่งแต่ว่าเรื่องหนังตรงนี้ที่ตัวชอบว่าน็อตมีนะมันมีความเป็นแบบว่าคนดูแล้วไปคิดเอาเองแล้วก็ไปดีเบตแม้กระทั่งตัวละครเองเนี่ยมันก็มีความซับซ้อนมีการความคิดที่เปลี่ยนได้เสมออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมตัวละครชอนที่มันเปลี่ยนไปนะในหลังจากที่ได้ไปเจอกับไว้กับอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นแนวเดียวให้เราแบบบังคับให้เราต้องคิดตามอย่างเดียวมันแปลว่าคิดเล่นเห็นต่างกันได้อย่างเสรีกับบทตรงนี้ครับก็อย่างที่บอกว่าเราก็ไม่แน่ใจว่ายังไงเนี่ยแต่ว่าก็โอเคคือเรื่องนี้ถ้าพูดเรื่องนี้ไม่ได้ก็มันก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งแต่ก็มันก็อาจจะ achieve ได้เหมือนกันหรือว่าอาจจะแบบยังตอบไม่ได้นะว่ายังไงดีหรือไม่ดีกว่ากันมันก็ต้องเห็นภาพสร้างออกมาก่อนว่าแบบไหนอย่างเงี้ยครับชอบจังเลยครับชอบแนวคิดแบบนี้จังเลยมีเรื่องที่อยากพูดอีกเยอะและเรื่องที่พูดไม่ได้แล้วก็อาจจะต้องพูดไม่ได้ต่อไปหรือยังไงก็ตามแต่มีซีรีส์2มีซีซั่น2มีซีซั่น2ไหมมีโอกาสจะได้ดูเป็น The Movie ไหมอันนี้ก็ไม่รู้เลยค่ะเพราะว่ามันก็จะเป็นการตัดสินใจของทาง GMMTV เนาะว่าเขาจะให้ทำเป็นหนังไหมแต่ว่าก็มีคำถามนี้มาเยอะเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราก็คิดว่าการเล่าซีรีส์กับเล่าหนังมันต่างกันเนี่ยทีนี้อย่างเรื่องน็อตมีเนี่ยถ้าจะเอาไปตัดเป็นหนังนี่มันจะได้ยังไงวะเรื่องมันก็อีลุงตุงนางหลายอย่างไปหมดเลยอาจจะต้องถ่ายใหม่เพียบเลยหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหมือนเราดูหนังทุกอาทิตย์เลยเนาะดูหนังอาร์ตทุกอาทิตย์เลยเพราะดูมาแบบว่าคุณภาพหนังทุกอาทิตย์เลยดีมันดีตรงนี้น้องหนูเล็กกับน้องเอ็มคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคนเขียนบทเนี่ยdevelopไปเป็นซีซั่น2ได้อีกไหมครับสามารถไปได้อีกไหมถ้าถามมาตรงๆเนี่ยมันการจะไป2ไม่2เกี่ยวกับตอนจบครับซึ่งคำตอบก็ต้องตอบว่าผมไม่สามารถคอนเฟิร์มหรือปฏิเสธอะไรได้อีกเช่นกันครับมันพูดเราเริ่มเป็นนักการเมืองแล้วนะเริ่มเป็นนักการเมืองแล้วนะมากเลยตอบเนี่ยผมแค่ชอบประโยคนี้ผมรู้สึกว่าแบบเขาชอบพูดกันเวลาเขาไม่แบบเลี่ยงคำถามแล้วมันจะแบบไม่สปอยด้วยเหมือนเวลาใครมาถามหนังผมว่าตอนจบเป็นยังไงแล้วแบบผมดูแล้วผมก็จะตอบอย่างนี้พอถ้าบอกว่าดูเป็นดิบางทีมันก็แบบใช่แน่ๆเนี่ยออกปะถ้าเราบอกว่าเราไม่คอนเฟิร์มหรือปฏิเสธคุณก็ไม่มีทางรู้ว่าเราเอาอันไหนกันแน่อะไรเงี้ยเองรู้ตอนจบแล้วจะสนุกได้ไงแบ็คมาจากพี่ชอนมาจากพี่ช
พี่ชอนว่าไงคิดว่ามีแนวโน้มไหมของพี่ชอนเองอะ เอ่อตอบเหมือนกันได้ไหมคะ ได้ลอกอนุญาตให้ลอกกันบ้านจากน้องหนูเล็ก มันขึ้นอยู่กับหนึ่งมันขึ้นอยู่กับผู้ชมที่เขาจะเห็นไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนจบของเราก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันจะไปยังไงต่อได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเป็นผู้ชมที่เป็นคนตัดสินใจค่ะ ไหนๆก็แตะ นี่ตอบอะไรอ้ำเองเนาะ เอ้าก็มันเดี๋ยวสปอยแล้วมันจะพูดได้ยังไงเล่า อันนะ พี่จะบอกว่ามีคำถามแบบว่าคำถามให้อยากให้สปอยเยอะมากเลย ซึ่งท็อปก็ได้ตัดทิ้งไปแล้วตอนนี้มีคำถามตอนจบมากันแบบรัวๆถามแบบถ้าตอบต้องสปอยสิทำไมอ่ะฉันไม่ถามให้คุณปรับให้เป็นแบบนี้แล้วกันถามแบบตอนจบมาแบบรัวมากแล้วก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกัน คิดว่าแบบนี้น่าจะสปอยไม่เรียกว่าไม่สปอยหรือสปอยได้น้อยที่สุดคือ ขอแบบ3 คำตอนจบเนี่ยให้นิยามมันว่า3 คำเนี่ยแล้วให้เขาคิดต่อเองคุณวิทยามตอบว่าหยกลูกแม่นะ3 คำไม่ได้ ตอบ3 คำได้ค่ะมันก็จะมี1เรื่องมีความแรง ก็มีความหวาน มีความซึ้งแรงหวาน ซึ้งเอาละที่มาแล้ว แรงด้วย1หวานด้วย1ซึ้งด้วย1เอาละน้ำตาแตกมาละคนเขียนบทบ้างเดี๋ยวเราได้9 คำปุ๊บเรารู้ตอนจบละ น้องเล็กว่างั้นหนูขอเลือกลอกกันบ้าน หนูเหรอคะหนูแล้วเหรอ หนูเลยครับมีคนถามหนูเล็กหนูอะไรครับ keep going แล้วกันค่ะ Keep going นี่คือจอห์นนี่วอลเกอร์ใช่อันนี้คือจอห์นนี่วอลเกอร์คือ keep walking อันนี้ keep going ยังไงดีครับของ label นะน้องเล็กนะ ของเอ็มล่ะคะครับอะไรผมนึกออกคำหนึ่งว่าพาราดอนภาพขับยาวมากพาราดอนภาพเสรีภาพแล้วก็นั่นเหรอเสมอภาพเสรีภาพพาราดอนภาพโอเคนั่นแหละครับ3 คำครับผมต้องพูด3 คำผมต้องพูดใหม่ใช่ป่ะอันนี้3 คำของเอ็มต้อง3 พยางค์ดีกว่ามั้งฝรั่งเศสเดี๋ยว3 พยางค์เลยเนี่ยได้3 คำแล้วได้3 คำไปคิดต่อกันเองคำถามทั้งหมดตอนจบมาปรับมาให้ได้ดีที่สุดเท่านี้แล้วสุดท้ายแล้วครับอยากให้ทั้ง3 คนฝากจังเลยอยากฝากอะไรกับคนดูอยากฝากอะไรกับแฟนคลับอยากฝากอะไรกับใครก็ได้กับเรื่องผลงานนี้ครับ Not Me ผมดูรีแอคของเกือบทุกช่องครบหมดเกือบทุกอันเลยผมกล้าพูดเลยว่าใน6ตอนแรกผมดูทั้งไทยทั้งอังกฤษทุกอันที่อยู่ใน YouTube เลยแล้วก็ Twitter นี่คือแบบจริงๆดูเยอะมากแต่ผมไม่ค่อยไปคอมเมนต์อะไรผมเป็นแบบดูเฉยๆมากกว่าแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกคือขอบคุณคนดูมากคือรู้สึกว่าแบบบางอันเราเขียนไปเราไม่รู้ว่าคำพูดนี้ออกไปแล้วมันจะถูกใจพวกคุณหรือเปล่าหรือว่าแบบพอเราได้ดูรีแอคหรือว่า Twitter ต่างๆมันก็รู้สึกว่ามันเป็นรางวัลมากกว่าที่เราจะต้องขึ้นไปรับบนเวทีอีกอะไรเงี้ยคำตอบแบล็กมากจริงคุณรุชี่คำตอบแบล็กมากเขาเป็นแบบก็ต้องบอกว่าให้อันนี้มาสอนกันนะครับสอนไปแล้วไงสอนตบหน้าไปแล้วไงไม่มีสอนตบหน้าด้วยตบหน้าแบ็คตบหน้าไว้ไปแล้วไงครั้งแค่นั้นก็พอแล้วมีความแบ็คมากตาหนูแล้วค่ะไม่มาเร็วเลยเรารู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนกันนะคะที่สนับสนุนในเรื่องนี้หรือสนับสนุนในแนวคิดที่หลากหลายต้องใช้คำนี้ดีกว่าพอมันมีการได้ถกเถียงกันโดยที่มันขับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยไม่ว่าจะเป็นคนที่ดูแล้วก็สนับสนุนเราหรือว่าอะไรก็ตามได้บอกต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าอันเนี้ยมันได้ในภาพใหญ่ของสังคมมากๆเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้จะสามารถขับเคลื่อนอะไรไปได้ให้แนวคิดมันไม่ได้เชิงให้แนวคิดอะค่ะเรารู้สึกว่าเหมือนเรา
ให้คำบางอย่างอะไรออกไปแล้วก็ทุกคนเนี่ยได้ไปถกเถียงกันได้ไปพูดคุยกันได้เป็นกินข้าวบนโต๊ะอาหารแล้วได้การคุยกันไม่ใช่การปิดบังซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นอันนี้มันคือการแบบเรื่องเนี้ยมันได้ทำให้คนได้สปีกแล้วอะค่ะพออันเนี้ยหนูรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือรางวัลของเรามากๆนี่คือสิ่งที่เราอยากเห็นสิ่งที่เราอยากให้เป็นที่ให้มันเกิดขึ้นในสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอยากจะฝากว่าก็ดูกันจนถึงตอนจบด้วยนะคะ เพราะว่าทุกคนแบบว่าภูมิใจกันมากๆกับเรื่องนี้ด้วยไม่ว่าจะทีมงานแบบทุกฝ่ายเลยมันค่อนข้างที่จะแบบหนักหนาเหมือนกันนักแสดงด้วยนักแสดงก็คือไม่เคยทำอะไรหลายๆอย่างในนี้เลยแล้วก็มาทำแบบในเรื่องนี้มันก็เลยมีความทรหดอดทนหนักหนาความพยายามทุกคนแบบเยี่ยมยอดมากๆอะค่ะคือถึงแม้จะไม่ได้สนับสนุนในแนวคิดบางอย่างของเราแต่ว่าแค่ดูความพยายามความทุ่มเทของนักแสดงเอาจริงแค่นี้มันก็แบบก็คุ้มค่ามากๆแล้วที่เขาพยายามมันออกมาอะไรอย่างเงี้ยจริงครับน้องเอ็มเมื่อกี้ที่บอกว่าดูทุกอันคือต้องบอกว่าไม่ได้ดูทุกวินาทีนะครับเดี๋ยวจะแบบขยันดูคงไม่ได้ดูทุกวินาทีขอ disclaimer ไว้ก่อนครับเนาะพุ่มกลับเราแล้วล่ะคราวนี้ฉันเป็นคนฝากแล้วจะดูแย่สุดแน่เลยไม่ล่ะเอาแหละไม่หรอกเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นเวลาเราทำงานกำกับเนี่ยค่ะมันก็งานมันอาจจะดูมีความน่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี้ยเป็นคนที่คือในฐานะศิลปินเนี่ยเวลาเราทำอะไรเนี่ยเราจะชอบแบบแย้งไงไอ้พวกนี้สิฉันเขียนแบบว่าแย้งแย้งเป็นแบบแนวคิดอีกแบบหนึ่งเลยค่ะจริงเราอาจจะเห็นด้วยกับอีกกับพวกนี้นะแต่เราจะเขียนแย้งให้ต้องเขียนแย้งให้ดูน่าฟังด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าหนังที่เราทำออกมาเนี่ยแต่หลายอย่างมันก็จะมีอิเลเมนต์แบบนี้ค่ะก็เลยรู้สึกขอบคุณคนดูมากซึ่งก็ที่เขาดูแล้วเขาก็เหมือนค้นหาคำตอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ generate conversation บทสนทนาอะไรต่างๆหรือว่าการคิดวิเคราะห์ทฤษฎีอะไรออกมาเยอะแยะมากมายเพราะว่ามันก็คงให้รสชาติแบบนี้ออกมาซึ่งก็รู้สึกดีใจที่ว่าผลตอบรับมันก็ได้มากกว่าที่คิดไว้ค่ะนิวให้เลยครับถ้าบอกว่าละครไทยมีแต่ว่าตบตีแย่งผัวบทไม่ได้เรื่องไร้สาระแล้วก็ไม่ขับเคลื่อนสังคมก็ลองมาเปิดเรื่องนี้ดูสักนิดนึงสำหรับคนดูเนาะแต่คนดูโหวันนี้ต้องแบบว่าต้องถือว่าพวกเราโชคดีมากๆเนาะแล้วก็ที่แบบว่าเวลาได้ตรงกับไม่ว่าจะเป็นคุณนุชชี่น้องหนูเล็กแล้วก็คุณเอ็มด้วยแล้วก็แบบว่าทั้ง3คนก็สละเวลามาคุยกับพวกเราด้วยอันนี้ต้องขอบคุณมากๆแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งสาแก่ใจเธอหรือยังจ๊ะชาวปากฮีชาแนลเชิญมาคุยให้แล้วเชิญมาพูดให้แล้วนะจ๊ะแล้วก็เชื่อว่าทุกคำถามเนี่ยคืออันเนี้ยลองไปดูกันดีๆแล้วเนี่ยคือทุกคนตอบคำถามไม่ว่าจะเป็นพูดเรื่องเดียวเรื่องหนึ่งเรื่องใดอะไรเงี้ยครับมันตอบแบบหลายๆคำถามมากเลยน่าจะครบรอบครอบคลุมมากทีเดียวนะครับกับคำถามที่มีอยู่คำถามใช่ไหมครับจริงครับมัน30 กว่าคำถามแล้วมันถามไม่หมดไงแต่ลองไปดูดิครับคือเนื้อความที่คุยกันเนี่ยมันครบรอบมากเลยมันครอบคลุมแล้วก็รวมถึงแบบไปต่อยอดเรื่องอื่นใดๆมากเพิ่มขึ้นมากนะครับอันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงถึงการบอกว่าcreate งานสร้างสรรค์ผลงานนี้เกิดขึ้นเริ่มตั้งแต่บทเริ่มแล้วก็ไปที่การกำกับแล้วก็ทีมงานทุกคนนักแสดงแบบอย่างที่บอกครับช่างไฟแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพสวยๆที่ได้จากพี่ศิลป์ช่างภาพ อะไรอย่างเงี้ยมันแบบว่ามันคือการรวมตัวจริงๆเลยนะฮะพี่เฉาแล้วพี่สิงห์พี่เฉาแล้วพี่สิงห์ด้วยอย่างเงี้ยพี่เฉา DOP ใช่ไหมครับแล้วพี่สิงห์อย่างเงี้ยโหอันนี้คือสุดยอดจริงนะครับแล้วก็อย่างที่ดร.บอกอันนี้น่าจะเป็น1เรื่องที่พวกเราสามารถภาคภูมิใจได้เนาะว่าถ้าสมมติว่าพูดถึงเรื่องแบบว่าซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมาดูกันจ้ามันไม่ใช่แค่เรื่องนี้เกินไปกว่าซีรีส์วายด้วยพูดถึงแบบซีรีส์ไทยสักเรื่องนึงอ่ะ general มีเพื่อนต่างชาติมาถามเฮ้ยซีรีส์ไทยเป็นยังไงเราก็ดูเรื่องนี้ดิแบบเรารู้สึกว่าประกวดได้อ่ะใช่มันประกวดได้จริงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นประกวดจากรางวัลใดๆนะครับแต่ว่ามันประกวดจากหัวใจของพวกเรานี่แหละที่ตัดสินใจได้เลยว่าแบบว่าซีรีส์มันไปได้ไกลแล้วมันไปได้ถึงขนาดนี้แล้วจริงๆอะไรเงี้ย
อันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนที่ไม่ว่าจะดูรอบพรีเมียร์ด้วยกันกับพวกเราตอนนี้ที่สัมภาษณ์กันตอนนี้หรือว่าจะมาดูย้อนหลังก็แล้วแต่นะครับฝากน็อตมีด้วยนะแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนครับฝากทั้ง3ท่านนี้ด้วยนะครับทั้ง3ท่านนี้ไปไหนก็อย่าลืมฝากคิดถึงปากทีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณนุชชี่นะครับขอบคุณคุณหนูเล็กนะครับน้องนุชชี่นะครับแล้วก็น้องเอ็มนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณอะไรกันมากมายขนาดนี้นะแต่ว่าแบบชอบมากอ่ะชอบแบบพอมาคุยแบบนี้แล้วมันแบบมันได้กำลังใจเนาะมันได้ความรู้เนาะแล้วมันได้แบบเรื่องราวที่ลึกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผลงานของทั้ง3ท่านเนาะเอาละครับวันนี้พวกเราคงต้องลากันไปแล้วแหละนะครับแล้วเจอกันกับคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นเรื่องราวแบบไหนยังไงขออนุญาตลาไปพร้อมแขกรับเชิญเลยจ้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ค่ะ